สวัสดีครับวันนี้วันสุดท้ายที่น้องเขาจะมาไลฟ์ด้วยแล้วนะครับดังนั้นถ้ามีอะไรถามก็ถามถามเลยนะครับวันนี้เราอาจจะเดี๋ยวไทยเดี๋ยวอังกฤษสลับกันไปทำให้งงๆเล่นนี่แต่ก่อนอื่นเราเอานี่ไปก่อนปล่อยลูกโป่ง ส ติ นุ ด ก ใจ เริ่มติ ติ ด ด ใจ ใจไม่เคยเล่นมาก่อนไม่เคยเล่นมาก่อนแสดงว่าไม่เคยรู้นะเพราะว่าไม่งั้นในFaceTime ก็เล่นได้รู้สึกใน LINE ถ้า LINE Call ก็เล่นได้เหมือนกันLINE วิดีโอก็เล่นได้เหมือนกัน ไม่รู้เลย นี่ก็เพิ่งมารู้ตอนทำยูทูบนี่แหละถ้าไม่ทำนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นกับอย่างอื่นได้ด้วยสัญลักษณ์เดียวกันเลยใช้กับใน LINE เนี่ยตอนนั้นแบบวิดีโอคอลหาแม่ก็ปล่อยลูกโป่งใส่แม่ อันนี้ก็เจ๋งดีนี่ถามน้องก่อนเลยเที่ยวที่ไหนในบอสตันแล้วมี Harvard กับมีเนยชอบมีไหนมากกว่ามีไม่รู้ต้องถามแล้ว หนูไม่เคยแบบเรียกว่าอะไรดูหมีเนยจริงๆจังๆเลยแค่เคยเห็นใน TikTok แล้วก็เดินผ่านที่ Amsphere แต่ว่าก็ยังไม่เคยเห็นหมี Harvard เหมือนกันเพราะยังไม่ได้ไป เดี๋ยวต้องให้ไปดูร้านค้าใน Harvard เขาจะมีขายหมี่ที่ใส่เสื้ออืมถ้าไปตรง Cambridge มันจะมีร้านเก่าแก่อันหนึ่งมีร้านหนังสือของ Harvard แล้วก็มีพวกของใช้อะลองดูนะมันจะมีหมี่ใส่เสื้อ Harvard แต่ถ้าที่นี่ก็จะมีตรงห้องสมุด Countway Library แต่มันเป็นร้านเล็กๆเดี๋ยวจะพาไปชี้ว่ามันอยู่ตรงไหนให้น้องเขาแบบไปนั่งเดินดูเองเลยเผื่อว่าเขาจะอยากจะเอาหมีกลับบ้าน ถ้ากระเป๋ายังมีที่นะเพราะมันหมีมันพองเนี่ยก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ Castle Island ไม่รู้ยังไม่ได้ดูมันคืออะไรเนี่ยมันคือ Is it a series or something? Probably series. I don't know what it is because I don't typically watch series. I wait until the series came out and finished already, and then I'll start watching because I don't want to keep watching one by one and have to wait for a week for the next one. Yeah, but I love that. Like the moment you're waiting, because like you imagine and you like think about it all the time. You think about it all the time. Yeah, that's quite interesting. When's the next one gonna come out? Yeah, and I would be thinking about like story, thinking about like next chapter or next episode. That's quite interesting, and you'll see if it's like match your like imaging or not. Well, we'll see. If it match your imagination many times while other people's imagination is not correct for the series, maybe you can be a film director or something. That's probably good for you. Yeah. All right. เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เราจะมีคำถามอะไรบ้าง Wish you a nice time there. Oh, nice time there. ขอบคุณค่ะ เขาก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้จนถึงวันพุธอยู่เวรด้วยกันแหละคราวนี้แหละจะพาไปดูโน่นดูนี่ ให้เจอกับปัญหาจริงๆว่าเราทำอะไรกันบ้างแต่ส่วนใหญ่แบบถ้ายังไม่เคยเจอคนไข้มาก่อนหรือว่าไม่เคยดูแลคนไข้ด้วยตัวเองมาก่อนมันจะงงมันอาจจะแบบดูเยอะอย่างวันก่อนเปิดชาร์ตคนไข้ให้ดูเป็นไง มันยาวมากแล้วก็แบบlab แต่ว่ามันระบบที่นี่มันจะเจ๋งอย่างหนึ่งคือแบบ lab result หรือว่าแบบผล lab ต่างๆรวมถึง X-ray CT scan ทุกอย่างมันอยู่ในระบบหมดเลยก็คือไม่ต้องแบบหาชาร์ตไม่ต้องหาอะไรก็คือแบบทุกอย่างอยู่ในระบบอยากเปิดดูของคนไข้ตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้ดูในมือถือก็ได้นั่งกินข้าวอยู่ก็เปิดดูมันเลยทำให้แบบสบายแบบเราส่งอะไรไว้อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ผลมันออกมาเมื่อไหร่แต่เราก็เปิดดูได้เรื่อยๆไม่ต้องมานั่งเฝ้าอยู่กับที่ถ้าเมืองไทยก็ต้องนั่งอยู่ตรงนั้นเนาะแต่ว่าเมื่อวานที่เปิดวันก่อนที่เปิดให้ดูเป็นชาร์ตคนไข้ยาวๆถามน้องเลยว่าปัญหามันเยอะขนาดไหนเราเขียนเป็นหลายข้อมากเลยแล้วทีนี้พอมันมีปัญหาเยอะๆมันถ้าเรามือใหม่เราอาจจะงงจะเริ่มยังไงดีไม่รู้จะเริ่มอะไรก่อนอะไรหลังอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการจัดความสำคัญของปัญหาเหมือนกับทุกอย่างถ้าเราไม่จัดความสำคัญของปัญหาเราก็เข้าไปแล้วก็งงอาจจะไม่ถูกได้เนาะมันเหมือนต้อง prioritize แบบอะไรต้องโดน tackle ก่อน อะไรที่แบบปล่อยไว้ก่อนก็ได้อะไรใช่เดี๋ยวจะหาว่าเป็นแบบ life coach เนอะ มาถึงก็ต้องแบบมีการจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่เราทำในแต่ละวันแต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือบางคนเนี่ยแบบมาหาหมอเดี๋ยวน้องก็จะเจอคือมีคนนึงมาถึงปุ๊บสมมุติเขาปวดหัวมา
เดี๋ยวเขาจะบอกอย่างอื่นเต็มไปหมดเลยเนี่ยหลังก็ปวดเท้าก็ปวดวันก่อนหมอไปตรวจฉี่แล้วแบบทำไมฟองมันเยอะทำไมแบบโน่นนี่นั่นคือปัญหาเต็มไปหมดเลยสรุปออกไปทะเลเลยหลังจากที่เราคุยกันเรื่องแค่ปวดหัวอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันเลยทำให้แบบถ้าอยู่ที่ประเทศไทยหมอมีเวลาจำกัดแล้วถ้าเราไปพูดอย่างอื่นออกทะเลไปเรื่อยๆเนี่ยเราไม่ดึงคนไข้กลับเข้ามาสุดท้ายแล้วมันจะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเฮ้ยมันหมดเวลาเราต้องเปลี่ยนคนแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเราตรวจไม่ทันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบลำบากได้เนาะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าที่นี่ต่างกันเยอะมากคือที่นี่จะเป็น time slot ว่าแบบOPD จะเป็น time slot ของคนนี้มันครึ่งชั่วโมงแบบต่อคนไข้1คนแต่ที่เมืองไทยเหมือนแบบ5นาทีมันมีน้อยกว่านั้นอีกต่อ1คนซึ่งแบบมันเร็วมากๆแล้วมันเหมือนแบบรู้สึกว่ามันได้คนละฟีลได้คนละบรรยากาศเลยที่นี่มันจะเป็นฟีลเหมือนแบบเรามาคุยกับแคชอัพกับเขามันเหมือนแบบมานัดแคชอัพกันมากกว่านัดตรวจให้คนละเหมือนเพื่อนคุยแล้วบางทีเราคุยได้ทุกอย่างที่เขาเป็นเราก็โอเคเข้าใจแล้วอะไรเงี้ยแต่เมืองไทยมันต้องเร็วเพราะว่าคนไข้มันก็เยอะอะไรเงี้ยมันจะต่างกันนะอย่างที่นี่อยู่ๆเดินเข้าไปหาหมอไม่ได้ต้องนัดก่อนถ้านัดเสร็จปุ๊บมันก็จะได้มี time slot หมอก็จะได้ไปหาได้ถูกแต่ถามว่าป่วยแล้วเข้าไปหาหมอได้เลยป่ะมีเหมือนกันมีเป็น urgent care กับ emergency care ซึ่งแพงบอกไว้เลยแพงกว่าใครไม่มีประกันก็เตรียมตัวอาจจะหมดตูดได้เพราะอย่างเช่นเคยมีเพื่อนเนี่ยไม่มีประกันแล้วโดนไรบาดที่นิ้วไม่รู้ต้องไปห้องฉุกเฉินให้เขาเย็บก็รอ2ชั่วโมงหมดค่าใช้จ่ายไป$500เย็บไป 2-3 เข็มเองก็นิดเดียวเองเมืองไทยก็คงจะแบบไม่กี่ร้อยนี่ก็แบบ$500อะไรเงี้ยก็คูณไปเลยน่า 17,000 บาทแถมรอ2ชั่วโมงด้วยเนี่ยโอ้คุ้มเลยรอนานนะครับนั่นแหละมันก็จะแตกต่างกันส่วนไทยพอคนหาหมอได้ง่ายๆมันก็เต็มโรงพยาบาลทุกคนก็ไปหาหมอหมดนิดๆหน่อยๆก็ไปแล้วก็ตรวจกันไม่ทันมันก็มีเวลางั้นน่ะซึ่งมันจะยากสำหรับหมอใหม่นะเพราะว่าบางทีเราไม่รู้เราต้องหาเวลาไปนั่งคิดค้นก่อนแล้วทีนี้แต่มันมีให้เรา5นาทีเองถ้าเราไม่ตรวจให้มันเสร็จใน5นาทีแล้วที่เหลือนี่คือจะไปไหนใช่ไหมกองอยู่ข้างนอกใช่มันจะกลายว่าถ้าสมมุติว่าอาจารย์หมอคนนั้นตรวจไม่ทันที่หนูเคยไป shadow ที่ธรรมศาสตร์อะค่ะถ้าเขาตรวจช้าเขานั่นแหละจะเป็นคนที่ได้กินข้าวช้าแล้วรอถึงแบบบ่ายโมงกว่าคือถ้าเรายิ่งช้ามันเหมือนแบบเราต้องมานั่งเวทว่าแบบเราอยากรักษาคนไข้ดีๆหรือเราจะไปกินข้าวมันเป็นอย่างนั้นซึ่งแบบมันรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะยากเพราะบางทีอาจารย์หมอเขาบอกว่าแบบขอเบรก5นาทีแล้วก็ไปแงบๆหาอะไรกินแป๊บนึงแล้วก็ตรวจคนไข้ต่อเพราะมันใช้เอเนอร์จีเยอะมากๆในการที่ตรวจคนไข้แต่แบบ8 โมงถึงเที่ยงมันแบบใช่แล้วมันคือเข้าต่อๆกัน continuously ไปเรื่อยๆเลยยิ่งถ้าตรวจโรคยากๆมันยิ่งมีโอกาสพลาดสูงถ้าประสบการณ์น้อยอย่างเงี้ยคือบางทีแบบเล็กๆน้อยๆเรารู้แล้วมันไม่ปกติแต่เราไม่รู้มันคืออะไรเพราะว่าประสบการณ์เรายังไม่ถึงใช่ไหมพอไม่รู้ว่าคืออะไรมีเวลาน้อยแต่มันต้องจัดการอะไรไปสักอย่างมันก็เลยกลายเป็นว่าก็ปวดตรงนั้นมาเอายาแก้ปวดไปแล้วกันแต่จริงๆมันต้องรักษาแบบอื่นก็เลยมีหลายครั้งที่แบบไปหาหมอแล้วก็ได้ยาเดิมมาไม่เห็นหายสักทีอย่างเงี้ยนั่นแหละเจอบ่อยCastle Island ตรง Fort Independence ติดทะเลอันนี้ไม่เคยรู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยนี่ขนาดอาจารย์อยู่ Boston มาแบบหลายปีแล้วแล้วหนูก็ไม่รู้อะไรเลยนี่เคยแนะนำบอกว่าถ้าไปมันจะมีเรือที่ออกจากท่าเรือตรงเนี้ยไปดูบอสตันจากในทะเลมองเข้ามาแล้วมันจะมีทริปไปดูปลาวาฬถ้าใครมาบอสตันนะแนะนำอย่าไปทริปดูปลาวาฬเพราะว่ามันอาจจะเห็นแค่หางปลาวาฬทั้งที่ออกไปหลายชั่วโมงแล้วมันกลับมามันก็จะเมาเรือเพราะมันเป็นเรือลำเล็กแล้วถ้าไปหน้าหนาวเนี่ยก็ยิ่งแล้วใหญ่ทั้งเมาทั้งหนาวทั้งไม่เห็นปลาวาฬเห็นหางมันเล็กๆน้อยๆโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเท่านั้นเองไม่ค่อยคุ้มค่ากันแต่ถ้าไปดูอย่างอื่นก็โอเคอยู่นะน้องไปดูที่ไหนมาบ้างแล้วมีแผนจะไปที่ไหนอีกหรือเปล่าคือหนูเคยดูก่อนที่จะเข้าหมอเคยไปดูที่จังหวัดฉะเชิงเทราดูทั้งแบบโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัดแล้วก็เคยมาดูที่ธรรมศาสตร์แบบจริงๆจังๆเพราะว่าช่วงแบบบางทีปิดเทอมว่างหรือว่าอย่างก่อนที่จะมาอเมริกาอาจารย์เขาก็จะส่งไปอยู่ธรรมศาสตร์แป๊บหนึ่งก่อนให้อยู่แบบคุ้นชินกับบรรยากาศโรงพยาบาลแล้วก็รู้ว่าแบบ OPD คืออะไร IPD คืออะไรการทำพวกแบบ EGD หรือว่า endoscopy คือการส่องกล้องการทำ colonoscopy คือการส่องลำไส้แบบให้ได้รู้การทำหัตถการหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็น่าสนุกดี มันจะได้ตื่นเต้นถ้าเกิดว่าเรามาทำเสียเองนะ แต่ว่าถ้าเราแบบเป็นคนติดตามเขาเราก็อาจจะ มันก็ไม่มีอะไร อะไรเงี้ย แต่ถ้าที่เนี่ยมันมีความแตกต่างของนักเรียนที่เป็นเด็ก Harvard กับหมอทั่วๆไปเยอะมากพอสมควรเลย คือเด็กนักเรียนที่เนี่ยมันเรียนเอง หือ? เรียนเองเป็นส่วนใหญ่เลย คือเขาสมมุติว่าพรุ่งนี้เลกเชอร์เรื่องอะไร มันอ่านมาก่อนเรียบร้อยแล้ว เป็นนักเรียนแบบดีเด่นเลย อ่านมาก่อนแล้วแค่นั้นไม่พอแบบค้นข้อมูลมาเพิ่มจากที่มันควรจะต้องรู้ อะไรเงี้ย อย่างตอนนั้นเคยเล่าเรื่องมี Fellow คนหนึ่งที่มาวนปลูกถ่ายปอดด้วย โดยทั่วไปเราก็แบบ ก็รู้แค่เคสพวกเนี้ยพอแล้ว ไม่ต้องรู้เคสนั้นก็ได้ แต่มันไม่เอา มันจะรู้ให้หมดทุกเคส แล้วมันก็แบบไปอ่านมาเพิ่ม แล้วก็ขอเวลาเรา เฮ้ย ตอนบ่ายๆเราว่าง เงี้ย มันบอกว่า เดี๋ยวขอพรีเซนต์ให้ฟังได้ไหมว่า เนี่ยถ้าเป็นเคสเนี้ยมันจะทำยังไง แล้วมีข้อมูลอะไรสนับสนุนบ้าง ซึ่งคนไทยไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อน อย่างดีก็แค่ ดูว่าเราทำอะไร อะไรเงี้ย แต่คนนี้มาถึงแบบไม่เราอยากจะรู้เพิ่มเติม ซึ่งจบไปจริงๆมันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ ถ้าเราอยากรู้มันก็จะเรียนรู้เร็ว มันจะไม่เหมือนกับเราไม่ใช่คนในทีมอะ ทำแบบนี้มันจะเหมือนคนในทีม เหมือนว่าเราตัดสินใจด้วยตัวเอง ส่วนใหญ่ที่ทำนะก็จะบอกว่าFellow เนี่ยอ่านเคสอะไรดูเคสอะไรให้เขียนคำตอบตัวเองไว้ก่อนเลย ไม่ต้องสนใจว่าเราคิดยังไง เขียนว่าตัวเองจะทำยังไง เสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอดูเสร็จเนี่ยแล้วมาเทียบกันว่าเหมือนเปล่า ถ้าไม่เหมือนทำไมไม่เหมือน ก็ค่อย ทำไม มา เขาคิด discuss อะไรกันแน่ อะไรเงี้ย ส่วนเราอะคิดอะไรกันแน่ จะได้มาคุยกัน เนาะ เขาบอกว่าน้องสวยขึ้น ตั้งแต่อยู่ที่นี่แสดงว่าแฮปปี ไม่หนูว่าวันแรกมันยัง Jet lag มันยังแบบ ง่วงนอน ไม่ไหวอยู่ เพราะว่าจริงๆวันแรกที่หนู on service ที่นี่คือวันศุกร์ แล้วหนูเพิ่งแลนด์ตอนวันพฤหัสตอนช่วงบ่ายๆเย็นๆ คือกว่าหนูจะถึงที่ accommodation เก็บทุกอย่างเสร็จก็ประมาณ 18:00 น. 19:00 แล้ว คือยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ก็ 18:00 น. 19:00 แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันถัดไปก็มาหาอาจารย์ที่โรงพยาบาลเลยตอนแบบ 6:00 น. เช้า แล้วก็ได้นอนไปประมาณ 2 ชั่วโมง เราก็ต้องแบบบังคับให้แบบน้องไม่ต้องนอนนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะปรับตัวไม่ได้สักที ใช่ ก็เลยแบบพยายามนอนให้น้อยที่สุด นอนแบบแป๊บเดียว 2 ชั่วโมงแล้วลุกขึ้นมาเลย เดี๋ยวกลับไทยก็เป็นเหมือนเดิม กลับไปวันแรก ง่วงจังเลยบ่าย 2 แล้ว มันคือตี 1 อะไรเงี้ย ตี 1 ตี 2 ของที่นี่ อะไรเงี้ย ก็จะง่วงนอน มันก็อาจจะแบบใครเจอน้องวันนั้นก็อาจจะไม่สวยแป๊บหนึ่ง ต้องรอไว้อาทิตย์หนึ่งค่อยสวยขึ้น ยังง่วงนอนอยู่ อะไรเงี้ย ประทับใจอะไรมากที่สุดในการมาอเมริกาครั้งนี้? ประทับใจอะไรมากที่สุด หนูรู้สึกว่าเป็นเรื่องของคนแล้วกัน หนูรู้สึกว่าคนที่เนี่ย nice มากๆ ด้วยเนเชอร์ของการใช้ภาษาอังกฤษที่ยูสามารถชวนคุยแต่ละคนได้แบบเล็ก ๆ น้อย ๆ บางทีหนูเจอคนในบัสเขาก็คุยกับหนู อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่น่ารักมาก ซึ่งถ้าเมืองไทยอะมันจะรู้สึกแปลก จู่ๆเราเดินเข้าไปทักใครก็ไม่รู้ น่า แล้ ก ว ลัว ก็ นะ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้าง มันจะแปลกมากๆ ถ้าอยู่ในเมืองไทย อยู่เมืองไทยจะดูน่ากลัวขึ้นมาทันใช่ ที มันจะดูน่ากลัวมาก ใครๆ even มา if มาคุยกับเรา like a short conversation ก็ยังดูน่ากลัว จู่ๆแบบมีคนเดินเข้ามาคุยด้วย อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เนี่ยทำให้บรรยากาศเป็นกันเอง แล้วก็เมื่อวานหนูไปนั่งที่Boston Common ก็นั่งเล่นกินขนมไปเรื่อยๆ จู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งวิ่งมาหา แล้วก็ยกเท้าขึ้นมาบนเก้าอี้หนู แล้วก็ชี้ให้ดูรองเท้าว่าแบบรองเท้าเขาสวยไหม อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบพ่อแม่เขาก็อยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็ขำ แล้วชีก็ถือแบบผ้าเช็ดตัวขึ้นมา เพราะชีไปเล่นน้ำ ถือแบบเหมือนหนักมาก หนูก็เลยช่วยเขาถือ อะไรอย่างเงี้ย น่ารักมาก หนูรู้สึกว่าแบบบรรยากาศผู้คนมันน่ารักค่ะ นั่นแหละ ถ้าใครไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนก็มาเที่ยวอเมริกา มันจะมีถ้าเราไปแถว Seattle ตรงนั้นจะดี เพราะว่าตอนนั้นไปก็คือไปวิ่งแล้วเจอคนระหว่างทาง ใครก็ไม่รู้จักเลย เขาบอกว่า ยูมาใหม่เหรอ? ไม่เคยเห็นหน้าเลย อ๋อ ใช่ ๆ มาเพิ่งมาเนี่ยไม่นาน เคยไปวิ่ง trail ตรงนั้นหรือเปล่า? มันสวยนะ อะไรเงี้ย เราก็ trail ตรงไหน? ไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไปดู เฮ้ย เขาเหมือนแบบทำอะไรอยู่หน้าบ้านเขาก็ไม่รู้ แล้วก็แบบวิ่งพาเราไปดูเลย ไกลด้วยนะ ไม่ได้แบบใกล้ ๆ แบบวิ่งไปชี้เลยว่า นี่ตรงเนี้ยสวย ให้ไปวิ่งตรงนั้น ดูใจดี วันต่อมาก็มาเจอเขาบอกว่า โอ้ จะไปวิ่งด้วยกันไหม? อะไรเงี้ย ใครก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ใชจัก ่ แบบเป็นป้ารู้สึก แก่คนหนึ่งแบบไปด้วยกันไหม? เราก็ โอ้ ก็ไปก็ได้ รู้สึกว่าสนุกดทุกอย่างี ที่นี่มันแบบน่ารักมาก บรรยากาศหลาย ๆ อย่าง อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าวันแรกที่หนูนั่งรถไฟกลับจากที่นี่ไป หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องกลับยังไง เพราะว่ามันไม่มีตู้ Ticket คือตอนแรกอะหนูขึ้นมาจากสถานีที่หนูมา มันจะต้องมีตู้ให้ซื้อตั๋วใช่ไหมคะ ก็ซื้อตั๋วแล้วก็มา แต่พอขากลับอะมันเป็นสถานีเปิด มันเป็นแบบแค่ราง 2 ฝั่ง แล้วหนูก็แบบแล้วยังไงต่อ หนูต้องทำอะไร ซื้อบัตรที่ไหน มันไม่เห็นมีตู้เลย อะไรอย่างเงี้ย ก็แค่เดินเข้าไปถามนักเรียนคนหนึ่ง เข
เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรยูตามไอมาแล้วเขาก็พาขึ้นข้างหลังไม่ต้องจ่ายตังค์ ไม่ต้องจ่ายตังค์นี่ฮามาก เขาแบบไม่เป็นไรยูจะลงสถานีนี้ใช่ไหมโอเคงั้นยูตามไอมาแล้วเขาก็พาไปข้างหลัง ใช่ๆมันจะมีบางสถานีคือแบบไม่ต้องจ่ายตังค์ก็ได้ที่นี่ถ้าไม่มีใครรู้อย่างตรงใกล้ๆอะพาร์ตเมนต์ของพี่มันจะมีแบบตอนแรกขึ้นไปอะมันมีพนักงานตรวจตั๋วอยู่ข้างหน้าเขาบอกว่าเราจะจ่ายตังค์มันบอกไม่ต้องขึ้นไปเลย อืม แปลกดีบอกเขาไม่จ่ายกันทั้งนั้นแหละขึ้นไปเถอะ อ้อเหรอดีเขาก็จะช่วยเหลือกันมาเขาเห็นเราหน้าตาประหลาดอย่างเงี้ยอืมอะไรตอนบ่ายออกกำลังตามคลิป Afterburn ของผมตอนเย็นไปกินขาหมูหมั่นโถ อันนี้น่าจะสนุกเคยรู้จัก Afterburn Effect ไหมไม่เคยเหมือนกับปกติเวลาเราออกกำลังกายอยู่อะมันจะต้องเบิร์นตอนนั้นเผาผลาญตอนนั้นใช่แต่มันจะมีการออกกำลังกายบางอย่างซึ่งแบบเราเลิกไปแล้วอะมันยังเผาผลาญแคลอรีต่อซึ่งส่วนใหญ่จะต้องเป็นอะไรที่มันใช้กล้ามเนื้อเยอะๆในช่วงที่มันกำลัง recover มันจะใช้พลังงานเยอะเหมือนเนี่ยเดี๋ยวกลับไปได้เรียนเรื่องโรคติดเชื้อมันจะมีแอนติไบโอติกตัวบางตัวมีคำหนึ่งว่าเรียกว่า post antibiotic effect คือปกติตอนเราให้ยามันก็ทำงานแต่ไอ้ยาพวกเนี้ยให้ยามันหมดไปจากร่างกายแล้วแต่มันยังทำงานต่อแล้วมันดันเป็นยากลุ่มที่เราใช้บ่อยซะด้วยดังนั้นเดี๋ยวคงจะต้องได้ยินเช่นยาพวกนี้มันจะไปยุ่งกับเรียกว่าไรโบโซมส่วนใหญ่จะเป็นพวกไรโบโซมหรือว่าโปรตีนอะไรแล้วแต่ที่เราไปยุ่งกับมันเพราะว่าถ้ามันสร้างโปรตีนไม่ได้หรืออะไรเงี้ยมันก็เชื้อมันก็ทำอะไรไม่ได้ไปอีกสักพักหนึ่งตัวหนึ่งที่เราใช้กันบ่อยๆก็เรียกว่ากลุ่มฟลูโรควินโนโลนแต่ก่อนมันชื่อควินโนโลนแต่ตอนหลังเราเติมฟลูอไรด์เข้าไปก็เป็นฟลูโรควินโนโลนมันจะออกฤทธิ์ยาวขึ้นเด็กเดี๋ยวนี้น่าจะต้องรู้แบบบางคนเป็นอะไรกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็จะได้กินซิโปรฟลอกซาซินท้องเสียนอร์ฟลอกซาซินใช่ไหมหรือว่าแบบบางคนปอดอักเสบกินบางคนอาจจะเคยได้ยินยาชื่อคราวิดนะเดี๋ยวก็เคยได้ยินเองมันชื่อ levofloxacin พวกนี้คือกินแล้วมันจะมีแบบ post antibiotic effect คือกินหมดวันไหนมันก็มีฤทธิ์ต่อไปอีกแป๊บหนึ่งนี่แหละโยงเข้าวิชาการได้ไงก็ไม่รู้ ไม่หนูว่าตอนนั้นที่อาจารย์พูดถึงpost ที่เรื่องของออกกำลังกายอะค่ะรู้สึกว่าหนูว่าจะเป็นหนึ่งในคนที่เคยทำแบบนั้นเพราะว่าหลังจากเล่นบาสแบบ3 ชั่วโมงอะหนูขับรถกลับบ้านอะรู้สึกมันยังร้อนแบบทั้งตัวร้อนเป็นชั่วโมงอะแล้วหนูก็ต้นอาบน้ำมันถึงจะเริ่มรู้สึกดีขึ้นแต่นั้นคือร้อนแบบร้อนเป็นชั่วโมงแล้วหนูก็แบบเลิกเล่นเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังร้อนมันต้องเคยทำมาบ้างเลยเนาะร้อนๆถาม2คนเลยถ้าคนไข้ที่ผมดูแลเขาจะเป็นอดีตอาจารย์หมอซึ่งเก่งมากมีชื่อเสียงแล้วดันเห็นคัดค้านกับวินิจฉัยของเราจะทำยังไงดีถามน้องก่อนดีกว่าหนูว่าอันนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากแต่ว่าหนูว่าก็คงต้องกลับมาคิดก่อนว่าถ้าเขาทักมาแบบว่ารู้สึกกับการรักษาของเราเราก็ต้องมา question กับตัวเองว่าเรายัง question อยู่หรือเปล่าว่าเรารักษาถูกไหมถ้าเราคิดว่ามันถูกแล้วเราอาจจะต้องเอา evidence อาจจะต้องเอา thought process ของเราให้เขาดูว่าเราคิดอะไรทำไมเราถึงวินิจฉัยออกมาแบบนี้เผื่อว่าบางทียิ่งถ้าเขาเป็นอาจารย์หมออดีตอาจารย์หมออะไรเงี้ยเขาอาจจะยังมีความรู้เก่าๆของเขาอยู่แต่มันอาจจะไม่ได้ตรงกับการรักษาในปัจจุบันแล้วก็ได้ใช่ก็อาจจะต้องแบบแชร์คอมเมนต์กันแล้วก็นั่งคุยกันน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่านั่นก็เห็นด้วยนะมี2อย่างแรกในสายที่ผมทำงานเนี้ยโชคดีไม่มีใครสามารถคัดค้านได้เพราะข้าพเจ้ารู้มากที่สุด เคยปลูกถ่ายคนไข้ที่เป็นหมอเหมือนกันแต่แบบหมอให้ตายยังไงมันก็ไม่ใช่หมอทางด้านการปลูกถ่ายปอดอยู่แล้วอะคนที่มามี internal medicine เป็น nephrologist เป็น neurologist อะไรเงี้ยซึ่งแบบไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้านนี้เลยดังนั้นคนที่เชี่ยวชาญสุดก็เรานี่แหละมันไม่มีทางแบบต่อต้านอะไรเราได้เราก็บอกอย่างงี้ก็จะทำตามแต่บางคนเราก็ต้องอธิบายเขามากหน่อยทีนี้ถ้าเกิดสมมุติกรณีที่เราเจออย่างงั้นขึ้นมาจริงๆเช่นแบบว่าเขาคัดค้านในสิ่งที่เราแนะนำนอกเหนือจากการที่เราอธิบายเขาไปแล้วเนี่ยอย่างที่2คือมันจะมีคนบางคนที่ยังไงก็ไม่เชื่ออยู่ดีเราก็ต้องเจอกันตรงกลางถึงแม้มันจะไม่ใช่การรักษาที่ดีที่สุดก็ตามแต่มันเป็นการรักษาที่ดีที่สุดในสถานการณ์นั้นในมุมมองของคนไข้และก็ของเราคือเจอตรงกลางอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งอย่างเช่นบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่กินยาได้ไหมอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าคือเรารู้ว่าถ้าไม่กินยามันต้องแย่แน่นอนใช่ไหมแต่แบบงั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวเราลองดูสักเดือนหนึ่งก่อนอา
เดี๋ยวลองไปทำตามที่คุณว่าก่อนว่าเดือนหนึ่งเนี่ยมันดีขึ้นเปล่าถ้าเดือนหนึ่งมันดีขึ้นนะก็ทำต่อไปเราไม่ต้องใช้ยาก็ได้แต่ถ้าเดือนหนึ่งแล้วมันไม่ดีเนี่ยน่าจะต้องใช้ยาแล้วนะหรือบางทีเราก็ถามเขาไปเลยว่าที่ไม่อยากใช้ยาตอนเนี้ยทำไมถึงไม่อยากใช้ยากลัวอะไรกันแน่แล้วในความคิดของคุณเนี่ยเมื่อไหร่ที่ต้องใช้ยาถ้าเขาบอกว่าเมื่อไหร่เมื่อนั้นเราก็บอกว่าโอเคถ้ามี1 2 3 4แปลว่าน่าจะต้องใช้ยางั้นเรามารอกันสักเดือนหนึ่งไหมถ้าเดือนหนึ่งแล้วมี1 2 3อย่างที่คุณว่ามานะงั้นเราใช้ยาตอนนั้นโอเคเปล่าอย่างงี้คือมันเราใช้คำตอบของเขาเองอะเราไม่ได้แบบใส่อะไรเข้าไปอะเขาส่วนใหญ่เขาจะโอเคถ้าเราแบบนั้นเพราะว่าเราให้เขาได้ตัดสินใจอะไรบ้างในการรักษาเนาะDBT รอไป6 ชั่วโมง6 ชั่วโมงนานนะเนี่ยออกซิเจนเหลือไม่ถึง80แล้วไม่รู้ตอนรอตัดริบบิ้นก็น่าจะโชคร้ายรอนานตกเย็นเป็นไข้ต่ำๆตลอดต้องไปหาเหตุผลก่อนว่าทำไมเป็นอะครับไม่งั้นบอกไม่ได้ว่ามันเป็นไรนะบางทีหนูก็เคยเป็นช่วงม.6 อะเป็นอะไรไม่รู้ไปหาหมอก็บอกว่าไม่รู้เป็นอะไรมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะใช่คือไข้มันขึ้นแบบ37กว่า37กว่าทั้งวันทุกวันแล้วมันจะรู้สึกเหมือนตัวเองป่วยตลอดเวลาแล้วตอนแรกหนูก็คิดว่าแบบหรือหนูติดเชื้ออะไรหรือเปล่าทำไมมันถึงแบบหนูไปโรงเรียนแล้วแบบ37.6แล้วตอนแรกจะไม่ได้เข้าโรงเรียนเพราะว่าเขาให้37.5ถึงจะเข้าโรงเรียนได้แล้ววันนั้นไปติด37.6รอแป๊บหนึ่งติด37.4เขาเลยให้หนูเข้าไปแต่คือมันแบบมันอยู่แบบ borderline แบบ borderline มากๆแล้วที่จะแบบเข้าโรงเรียนไม่ได้เพราะตอนนั้นช่วงนั้นโควิดยังระบาดอยู่หนูก็เลยไปเช็กที่โรงพยาบาลว่าแบบทำไมถึงเป็นอย่างนั้นสรุปไม่เจอเชื้ออะไรเลยเขาบอกว่าไม่รู้เป็นอะไรหนูก็อ้าวคือบางทีมันอาจจะมีเชื้อหรืออาจจะไม่มีเชื้อก็ได้เนาะเพราะว่าเชื้อเราไม่ได้ตรวจได้ทุกอย่างในโลกนี้มันจะมีเชื้อบางตัวที่แบบไม่มีทางเจออยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาการมันก็อาจจะมีไข้ต่ำๆแค่นั้นไม่มีอาการอย่างอื่นแล้วมันก็หายของมันไปเองด้วยนั่นเจอส่วนถ้าเป็นผู้หญิงบางทีเนี่ยมันจะมีแบบช่วงไข่ตกเงี้ยแบบอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นแล้วบางคนก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างงั้นมันเป็นอย่างงั้นของมันเองด้วยฮอร์โมนอะไรก็ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราจะไปให้มันลงมาได้ยังไงบอกกินน้ำแข็งเข้าไปแล้วกัน แบบนั้นมันก็มีแต่ถ้าเกิดว่าโดยทั่วไปถ้าเรามีไข้ต่ำๆอะมันต่ำแค่ไหนใช่ไหมคือไข้จริงๆคือ38นะถ้าแบบเรา37.6 37.7แล้วแบบรู้สึกแค่ร้อนๆอย่างเดียวไม่มีการอะไรอย่างอื่นเลยนะกินข้าวได้นอนหลับสบายไม่ป่วยอะไรอย่างอื่นอันเนี้ยรอดูไปก่อนแต่ถ้าแบบเรามีโรคประจำตัวอะไรสักอย่างก็ได้แล้วมันมีแบบนั้นอันนี้ควรไปตรวจให้แน่ใจว่าไม่มีโรคอันตรายหรือถ้าแบบเรามีอาการอื่นเช่นเรามีไข้กลางคืนน้ำหนักลดเหงื่อออกเยอะอย่างเงี้ยไปตรวจหาวัณโรคหามะเร็งอะไรพวกนี้เลยนะหมอเมืองไทยทำงานหนักมากเราเป็นคนไข้ต้องพยายามดูแลตัวเองดีๆไม่เพื่อภาระให้หมอใช่หนูรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่แบบคนไทยอาจจะยังไม่ได้ทำเท่าไรเท่าที่ควรเป็นฟีลแบบปล่อยตัวเองไปก่อนไม่เป็นไรเป็นอะไรก็ค่อยไปหาหมออันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบตอนที่ลงชุมชนแล้วเห็นภาพแบบนั้นแล้วก็เข้าใจอะไรมากขึ้นว่าเขาไม่ได้ดูแลตัวเองเลยแบบ at all อยากกินอะไรก็กินอยากทำอะไรก็ทำแล้วป่วยก็ค่อยมาหาหมอแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ป่วยหนักทุกทีใช่ป่วยหนักแล้วก็เออรักษาลำบากบางทีหายก็ไม่หายแบบอย่างที่อยากจะให้เป็นด้วยเนาะอืมบอกน้องใช้ Canvas หรือ PowerPoint ในการพรีเซนต์งานหนูใช้ Canva ตลอดเลย รู้สึกว่า PowerPoint มันไม่ค่อยสวย for some reason แต่รู้สึกว่า PowerPoint มันมีรูปน้อยกว่าใช้คำนี้แล้วกัน เพราะว่าเวลาหนูทำ PBL หรือว่า Case Presentation อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะต้องใช้ภาพประกอบให้มันเข้าใจได้ง่ายที่สุด ทีนี้ใน Canva มันจะมีรูปให้เลือกเยอะมากๆ โดยที่ไม่ต้องไปหาจากอินเทอร์เน็ต แค่เซิร์ชเข้าไปสมมุติเราเซิร์ชไปว่าเอ่อ heart lungs อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันขึ้นรูปเป็น anatomy ให้เลยก็แค่เอามันมาแปะแล้วก็เขียนอธิบายตามที่ยูเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็ Canva แชร์กับเพื่อนได้ง่ายมากๆส่งลิงก์แล้วก็แก้กันได้เลยโยกหน้าได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมีเทมเพลตที่สวยเยอะมากแล้วก็ธรรมศาสตร์แจก Canva Pro ทีนี้มัน access ได้ทุกอย่างเลยสบายใช่แจกได้ด้วยใช่แบบแจกในอีเมลหมายถึงว่าแบบอีเมลธรรมศาสตร์จะสามารถใช้ Canva Pro ได้ทีนี้นักเรียนทุกคนก็เลยใช้ Canva Pro กันหมดจบไปก็ต้องแบบซื้อเองแล้วเนี่ย ใช่ไม่อยากจบ ไม่อยากจบ
ขออีเมลอาจารย์แทนนะ เราขอกลับไป ขอ เผื่อ ยื แบบ มหน่อยค่ะ ยืมอีเมลอาจารย์ นี่ยังไม่เคยใช้ Canva เลย เดี๋ยวไว้ลองเล่นดู ปกติใช้แต่ PowerPoint แหละ ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเท่าไร เอ่อ อันนี้คืออะไร เพิ่มกล้ามเนื้อตรงสันจมูก มันเป็นยัง จ ไง มู เนกี่ย? ไม่ใช่กล้ามเนื้อหรือเปล่า? มันจะเพิ่มให้ กระดูก มันเป็น มัน ก คือก ระดู ระดูกอ่อน เพิ่มไม่ได้ครับ cartilage มันน่าจะไม่เพิ่มอะไรไม่ได้ อันนั้นอาจจะต้องแบบไปเสริมจมูก เอากระดูกอ่อน ซี่โครงหรือหูมาแปะไว้แทน อะไรเงี้ย เลือดจางกิน FBC กี่สัปดาห์เลือดถึงเพิ่ม? ต้องเป็นการขาดธาตุเหล็กเท่านั้น ถ้าไม่ใช่การขาดธาตุเหล็กกินเท่าไรมันก็ไม่เพิ่มครับ แต่ถ้าเป็นการขาดธาตุเหล็กอะแค่เดือนเดียวมันควรจะเพิ่มเยอะแล้วครับ นะ แค่ผ่านไปอาทิตย์เดียวมันก็จะมีความแตกต่างของค่าเลือดแล้ว ผ่านไปเดือนหนึ่งก็เห็นแล้วแหละว่ามันขึ้น แต่มันต้องกินไปโน่น 6 เดือนกว่ามันจะเรียบร้อยนะ โรงพยาบาลรัฐคน แน่นแล้ว คนแน่น เอา ต้ จ องเลื ริ อก งๆ หนูรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับเมืองไทย ที่โรงพยาบาลเอกชนผุดเป็นดอกเห็ดเลย แล้วคนก็ยังไปรักษาด้วยนะ หมายถึงว่า ต่อให้มันแพงก็ตามอะ คนก็ยังไปหาโรงพยาบาลเอกชน สะดวก อยู่ ก ดี ว่า ใช่ มันสะดวก มันไม่เสียเวลาเหมือนโรงพยาบาลรัฐที่ต้องมานั่งรอตั้งแต่ เท่าไร ตี 3 ตี 4 อะไรเงี้ย เอารองเท้าแตะไปจอง มันยังมีอยู่จริง ๆ นะที่เอารองเท้าแตะไปจองนะ ที่ธรรมศาสตร์ก็ยังมีอยู่ แบบว่าที่ต้องมานั่งอยู่บนเตียง แบบเตียงเข็นคนไข้อะค่ะ แล้วก็นั่งอยู่แบบริมทางเดิน ก็ยังมีแบบนั้นอยู่ ซึ่งหนูก็รู้สึกว่าแบบมันควรจะเจริญได้แล้ว จริ I ง mean แต่ว่านั่นแหละค่ะ มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ที่คนไข้มันล้นมากๆ ที่โรงพยาบาลรัฐ แล้วก็หนูรู้สึกว่าด้วยส่วนหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของสิทธิสวัสดิการ อันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีผลที่โรงพยาบาลรัฐคนแน่นมากๆ เพราะมันจะมีเรื่องของสิทธิ์30 บาท สิทธิ์บัตรทอง สิทธิ์ข้าราชการ คือมันมีสิทธิ์เยอะมากๆ ที่แบบว่าเขาสามารถเบิกจ่ายได้ และต้องเข้าโรงพยาบาลรัฐในเขตเท่านั้น ทีเนี้ยคนที่อยู่ตรงปทุมธานีอะก็แห่เข้าธรรมศาสตร์กันหมด ทีนี้มันก็ล้น ใช่ หนูเลยรู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องของ policy ด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องของว่าแบบคนไข้มีเงินหรือไม่มีเงินในการจ่าย พูดอย่างเงี้ยน้องเขาสนใจ policy นะครับ เดี๋ยวเขาจบไปเขาอาจจะไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็ได้นะ ถึงตอนนั้นเราอาจจะต้องแบบ มีอะไรปรึกษาน้องแล้ว เวลานั้นอาจจะแบบสุดยอดมาก แต่จริงๆ เรื่องการแพทย์มันมีหลายชั้นมาก อย่างตั้งแต่ชั้นความเชี่ยวชาญในการรักษา แล้วก็บางทีการที่แต่ละคนเนี่ยมันทำการรักษาไม่เหมือนกัน ก็เลยต้องมีไกด์ไลน์ออกมาเพื่อให้ทำอะไรที่มันคล้ายๆกันหน่อย แต่มีแค่นั้นก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะทำ ก็ต้องมีคนควบคุมให้ทำไกด์ไลน์ตามนั้น จะได้มีคนมาทำตาม แต่ระดับใหญ่ไปกว่านั้นอีกก็คือระดับคนที่กำหนดนโยบายหรือ policies พวกเนี้ย ถ้าไม่มีการกำหนดที่มันชัดเจนอะ ไอ้คนข้างล่างก็จะมีแต่ปัญหาเต็มไปหมด ทำไมยาตัวนี้จ่ายไม่ได้ ทำไมสิทธิ์ตรงนี้ไปที่นั่นไม่ได้ ฉุกเฉินอันนี้ไม่ได้ แล้วแบบเบิกได้เท่าไรเลย ก็คือแบบจะวุ่นวายไปหมด แต่ทีนี้คนกำหนดนโยบายอะ ถ้าไม่เคยเป็นหมอแบบรักษาคนไข้จริง ๆ ในสายนั้นมาก่อนอะ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าจะกำหนดอะไรออกมาที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริง คนเขาก็ไม่ชอบกัน อะไรเงี้ย ก็เลยดี ปล่อยให้เจอแบบเคสจริง ๆ จังๆ แล้วเดี๋ยวในอนาคตอาจจะกำหนดนโยบาย เพราะหนูรู้สึกว่าแบบตอนที่ไป observe แล้วก็จนถึงตอนนี้เลย รู้สึกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ระบบสาธารณสุขไทยดูแบบเละเทะประมาณหนึ่งขณะนี้ มันเป็นเพราะนโยบาย มันไม่ได้เป็นเพราะว่าหมอไม่เก่ง ว่าหมอเก่ง แล้วก็มัน ทำให้หมอที่เก่งไม่อยากอยู่ในระบบแล้ว เพราะว่าไม่ไหวแล้ว ซึ่งมันเป็นการแบบมันกลายเป็นว่าต่อให้เราจะผลิตแพทย์เพิ่มขึ้นแบบปีละเกือบ 1,000 คนอะค่ะ หมอมันก็ leak out ออกจากระบบอยู่ดี ไม่ได้ช่วยอะไร ถ้าไม่แก้ที่ตัวระบบ นี่ เป็นอย่างงี้มาตั้งแต่ก่อนเราเกิดอีก คือคนเข้าไป แต่สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีติดอยู่คำหนึ่ง คือต้องทำเพื่อประชาชน ต้องเสียสละ แล้วสมัยก่อนคืออุดมการณ์ โอเครู้แหละงานหนักเงินน้อย แต่มันต้องอุดมการณ์อะ แต่เดี๋ยวนี้มันใช้ไม่ได้แล้วคำว่าอุดมการณ์ คือไม่มีใครทำตามแล้ว พูดไปเถอะอุดมการณ์ ข้าพเจ้าลาออกก่อนเลย ทีนี้คนที่พูดอะส่วนใหญ่ก็จะแบบบังเอิญเขามักจะเป็นคนที่ตำแหน่งสูงในโรงพยาบาลต่างๆ ก็แน่นอนสิตัวเองตำแหน่งสูงมันปริมาณงานมันก็ไม่เยอะใช่ไหม เงินเดือนก็ดี work life balance ก็สบาย แต่คนที่ต้องมาแบกรับภาระคือน้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย แล้วอย่างงั้นจะไปอุดมการณ์ได้ไง ถ้าอุดมการณ์เดี๋ยวเราต้องแบบทุกคนต้องมาตรวจเหมือนกันหมด ใช่ไหม ผอ. ก็ต้องลงมาตรวจ แล้วเงินเดือนก็ต้องได้เหมือนกัน ที่สำคัญคือ
คนไหนทำมากก็ต้องได้มากไม่ใช่แบบเฮ้ยเราไม่ทำแล้วมันได้เยอะอะไรใช่ มันก็ไม่แฟร์ที่สำคัญบางโรงพยาบาลน่ะกว่าจะได้ตังค์มันช้านะ 2-3 เดือนยังไม่ได้เลยอย่างงี้ก็แบบโอ้โฮขี้โกงไปแล้วแบบเหมือนสมมุติว่าทุกคนไปทำงานแล้วเงินเดือนออกแล้วมันไม่ออกเงี้ยรอ3 เดือนเงินเดือนถึงออกโอ้โฮเราคงจะแบบอยู่ไม่ไหวแล้วใช่แล้วจะเอาอืมอะไรกินข้าวจะเอาไปจะเอาอะทำอย่างไรกินอื่นใช่ ของก็แพงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็เรื่องตลกอีกอย่างหนึ่งก็คือเงินหมอ intern หรือว่าเงินหมอที่แบบเพิ่งจบใหม่แล้วไปใช้ทุนอะมันเป็นค่าเงินนี้มาตั้งแต่30ปีที่แล้ว ซึ่งมันตลกมากแบอืมบว่าเงินเดือนประมาณ 50,000 ถึง 70,000ในสมัยก่อนแบบ30-40 ปีที่แล้วคือถือว่าเยอะมาก แต่ตอนเนี้ย 50,000 ถึง 70,000อะมันแบบแทบจะพอดีกับการใช้แต่ละเดือนด้วยซ้ำ เขาบอกว่าแบบมันไม่มีการขึ้นเลยแม้กระทั่งค่าเงินมันขึ้นขนาดนี้แล้วอะค่ะอืมเพราะ30-40 ปีที่แล้วก๋วยเตี๋ยวยังชามละแบบ10 บาท ทุกวันนี่นี้ก๋วยเตี๋ยวเราชามละเกือบ100 เคยทันสมัยอยู่โรงเรียนก๋วยเตี๋ยวชามละ4บาทเคยทันด้วยแต่มันก็เป็นแค่ช่วงสั้นนะตอนนั้นจำได้ว่าชามเล็ก4บาทกลาง6บาทใหญ่นี่แบบ10บาทอืมแล้วสักพักมันก็เพิ่มขึ้นใช่ไปเรื่อยๆแล้วทุกวันนี้ซึ่งก๋วยเตี๋ยวชามละ100อะนะเกือบเออ100 นั่นสิสมัยก่อนเคยมีเหมือนกันไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบดังๆอะชามละ80แล้วแบบตกใจทำไมมันแพงขนาดนี้ตอนนี้80เนี่ยเด็กๆเออ แต่ว่าค่าเงินหมอ intern ไม่ขึ้นเลยตั้งแต่30 ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ มันก็เลยทำให้คนแบบไม่ค่อยอยากอยู่ในระบบเท่าไรเนาะเดี๋ยวรอดูเนี่ยพอเป็นระดับออก Policy แล้วคราวนี้เราอาจจะสบายเพิ่มขึ้นก็ได้ เหมือนกับเหมือนไอ้นี่เลยถ้าหมอคนไทยจบต่างประเทศกลับไปที่ไทยต้องสอบใหม่ใช่ค่ะแต่ถ้าคุณไปสิงคโปร์ไม่ต้องสอบนะเออไปสิงคโปร์ไปนิวซีแลนด์ไปออสเตรเลียคุณจบอเมริกาไม่ต้องสอบเลยนะไปแล้วทำได้เลย ใช่แค่แบบทำบัตรอะไรนิดหน่อยๆซึ่งแบบเฮ้ยเดี๋ยวเอ่อมันทำไมมันง่ายจังเลย เออมันก็เป็นการดึงดูดให้คนที่แบบมีความสามารถสูงอะกลับมาแล้ว work life balance มันก็ดีซะด้วยซ้ำไปแบบอย่างงั้นก็ไปทำไอ้พวกนั้นเลยก็น่าจะโอเคกว่าเนาะอืมแทนที่จะมานั่งสอบใหม่แล้วแบบ work life balance ก็ไม่ค่อยดีด้วยอีกต่างหากมันก็ใช่แบบเสียคนฟรีๆอย่างเงี้ยซึ่งสมัยก่อนเคยถามตอนเด็กๆเคยถามคนว่าเอ๊ะทำไมต้องมาสอบใหม่ด้วยเขาบอกว่า จะไปรู้ได้ยังไงว่ามันจะ up to standard อือฮึของประเทศเรา เนื่องจากประเทศเราเป็นประเทศเขตร้อนมันก็ต้องแบบมีโรคเขตร้อนเราจะแบบหมอจบมาจากไหนก็อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อ้าวแล้วอเมริกามันก็มี standard ของเขาเนี่ยเขาเป็นแบบระดับแบบคือเขาต้องเก่งในประเทศแล้วถึงไปต่างประเทศได้กลับมาแล้วคิดว่าจะห่วยกว่าเดิมไม่น่าเป็นไปได้นะ That's funny เออแต่ว่าหนูรู้สึกว่าแบบหนูพอเข้าใจได้ในเรื่องของโรคเขตร้อนเพราะอย่าง tuberculosis หลายๆเรื่องเนี่ยอืมมันก็อาจจะลึกกว่าในประเทศไทยถ้าเราเรียนแต่หนูกลับรู้สึกว่าทำไมยูไม่ให้เขาสอบ additional ล่ะสมมุติยูมี USMLE มาแล้วยูมาสอบ additional แบบไม่กี่โรคที่ยูต้องรู้แล้วยูต้องสอบให้ผ่านถึงยูจะ get license ของประเทศไทยทำไมยูต้องให้เขาไปสอบทั้งหมด like the whole thing ที่แบบคนเป็นหมอมาแล้ว20 ปีเขาก็อาจจะไม่ต้องกลับไปอ่านหนังสือแบบ biochemistry ตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยเอค่ะ อแล้วบางทีคือมันไม่จำเป็นต้องรักษาโรคพวกนั้นก็ได้นะสมมุติบางคนจบเป็นหมอหัวใจจากต่างประเทศมาต้องไปดูทำไมโรคฉี่หนู ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยใช่ไหมคือมันมีหมอโรคติดเชื้อเขาดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวข้าพเจ้าสวนหัวใจก็จะสวนหัวใจแล้วไปดูฉี่หนูทำไมอะไรเงี้ยมันก็แบบแปลกๆอยู่เนาะแต่เดี๋ยวก็ต้องดูว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันพูดกันมาตั้งแต่ก่อนเราเกิดอะแต่ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้น อาแลนด์มาร์กสำคัญในบอสตันไปมาหมดแล้วโอ้โฮเนี่ยสุดยอดมากอืมในเกม Fallout 4คือไปเล่นในเกม เกมแล้วเล่นเกเล่นมแล้วก็หาในเกมเออ คุณจุ๋มบอกว่าให้พาน้องไปเลี้ยงขนมอ๋อขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราขนมอะไรดีเอาเป็นชาไข่มุกมันมีร้านชาไข่มุกอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเราพาไปกินชาไข่มุกแล้วกันมีทาโกยากิอยู่ที่ชาไข่มุกด้วย PowerPoint โปรแกรมคนแก่แก่แล้วจริงๆเฮ้ยแต่สมัยผมทำ PowerPoint เนี่ยเราทำ PowerPoint ที่แบบแอดวานซ์นะคือเคยเห็นอ่า PowerPoint ที่มันดูเหมือนเป็นหนังไหมทำเป็นหนังเลยอะทำแล้ว อืมแต่ว่ามันยากมากเลยว่าต้องทำแอนิเมชันแต่ละจุดแบบกี่ชั้นทำเยอะไม่รู้อะใช่ในสไลด์หนึ่งก็เป็นชั่วโมงกว่าจะได้แอนิเมชันแบบนั้นแต่ก็ทำมาแล้วหรือบางทีเป็นแอนิเมชันที่แบบว่าเป็นตัวหนังสือซึ่งข้างหลังเป็นแบ็กกราวนด์อะไรก็ไม่รู้วิวอะไรอือฮึเงี้ยสะท้อนแบบนั้นก็ทำมาแล้วเหมือนกันแต่ว่ามันเสียเวลาทำเท่านั้นเองมันต้องใช้แบบฟีเจอร์แปลกๆซึ่งเดี๋ยวเนี้ยมันไม่ต้องทำแล้วใช้ฟีเจอร์อื่นก็แป๊บเดียวเสร็จเนาะอือฮึอืม ไทยอากาศเย็นสบายฝนตกอืมอืมดีครับ
จริงค่ะเมืองไทยร้อนมากก่อนหนูมา มันจะได้ล้างฝุ่นไปบ้างเนาะฝนตก ฝรั่งเดินสวนกันก็ทักกัน อืม ใช่ค่ะ ใช่ แต่ ๆ ถ้าเป็น แบ เมื บ องไทยมันจะแปลกมาก ๆ เลย หนูแบบจินตนาการภาพออกเลยมันจะแปลกแบบจู่ ๆ มีคนเดินเข้ามาทัก มันก็ เดี๋ยว นิดหนึ่ง อย่างถ้าเราวิ่งสวนลุมอยู่แล้วมันมีคนมาทักเรา อะไรใคร ใช่ไหม เราจะรู้สึกประหลาด ๆ แล้ว เออ หรือว่าแม้กระทั่งเราพูดกับคนขายของ หรือว่าพูดกับแคชเชียร์ พูดกับอะไรอย่างเงี้ย เมืองไทยก็แปลก จู่ ๆ ไปชวนเขาคุยก็แปลก ๆ อืม ที่นี่คุยเป็นเรื่องเป็นราวเล ใช ย ่ แต่ถ้าเราไปซื้อของเนี่ยเขาถามก่อน เป็นไงสบายดีหรือเปล่า เกี่ยวอะไรกับเราด้วย ใช่ไหม คือแบบถ้าเมืองไทยเราไปซื้อโดนัตแล้วเขาถาม เป็นยังไงวันนี้สบายดีหรือเปล่า คุณจะว่าไง มันคงตลกดีเนาะ อา เคยดื่ม Tap Water หรือเปล่า? อืม มันต้องเอามากรองก่อนเปล่า? ก็แล้วแต่เมือง เดี๋ยวนี้เขาก็จะพยายามกรองกันก่อน ก็มีตัวกรองอะ แต่ว่า บางที่ก็ดื่มได้เลย เช่น นิวยอร์ก เงี้ย น้ำอร่อยมากเลย ไม่เคยกิน ต้องไปลองดู เคยกิน Tap Water ที่สิงคโปร์ อืม มันก็เหมือนน้ำเปล่าปกติ ซึ่งรู้สึกมันเจ๋ง คือตอนนั้นแบบไปตอนเด็กมาก ๆ แบบประถมอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่เจ๋งมากสำหรับการไปสิงคโปร์ครั้งแรก เพราะไม่เคยรู้ว่าน้ำมันกินได้เลยจากก๊อก โดยที่ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเอาไปกรอง ไม่ต้องใส่ขวดก่อน อะไรอย่างเงี้ย ใช่ บางทีก็เป็นแบบนั้นเนาะ เมืองไทยคงไม่ได้ มีโฆษณาเมืองไทยว่ามันทำได้ แต่ใครจะไปรู้ว่าท่อมันกี่ปีแล้วเนี่ย คือน้ำมันอาจจะสะอาดจริง แต่มันผ่านท่อซึ่งแบบสนิม อะไรเงี้ย ใช่ไหม เราก็ไม่กล้า เปิดโอลิมปิกปารีส ธงชาติสีฝรั่งเศส นั่นสิ Celine Dion จะเป็นยังไงนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เคยเล่าเรื่อง Stiff Person Syndrome ของ Celine Dion ไปแล้ว รู้จักไหม? โรคนี้เจอได้ยากมากเลยนะจริง ๆ แล้วครั้งแรกที่ได้ยินเนี่ยคือสมัยเป็นนิสิตแพทย์ปี 4 แล้วมีอาจารย์พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า รู้จัก Stiff Person Syndrome ไหม? ตอนนั้นไม่รู้จักว่ามันคืออะไร แต่ก็เลยไปอ่านมา ก็เลยเข้าใจ มันมีแอนติบอดีตัวหนึ่ง เรียกว่า Anti GAD65 GAD65 ซึ่งแอนติบอดีตัวเนี้ยในเด็ก ถ้ามีแอนติบอดีตัวเนี้ยมันจะเป็นเบาหวาน เป็น Diabetes Type 1 คือมันไปทำลายเซลล์ตับอ่อนได้ แต่มันไม่ใช่มีแค่แอนติบอดีตัวนั้น ตัวนี้เท่านั้นที่ทำให้เป็นโรค Stiff Person Syndrome มันมีแอนติบอดีตัวอื่น เช่น Anti Ampifycin อย่างเงี้ย ก็เป็น พูดไปเดี๋ยวงง อาจจะงงได้ แต่เรื่องพวกนี้บอกว่า มันหาเรียนยากมากนะที่จะจำไอ้เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้ แต่ว่าที่จำได้อะ เพราะว่าเราชอบสร้างเครือข่ายแมงมุมในสมอง อย่างที่เคยเล่าไปว่า ถ้าเรามีเครือข่ายหลาย ๆ ทางอะ มันจะจำไอ้ของพวกที่คนอื่นเขาจำไม่ได้อะ ซึ่งเป็นประโยชน์มากเหมือนกันนะเวลาที่แบบ เรื่องนี้เราก็รู้ เรื่องนั้นเราก็รู้ อะไรเงี้ย ใช่ไหม บางคนแบบ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมเราจำได้ อะไรเงี้ย มันอยู่ในหนังสือแบบบางทีมีอยู่หน้าเดียวเล็ก ๆ อะไรเงี้ย บางทีเขาไม่สอนด้วยซ้ำไป ซึ่งบางคนต้องแบบใช้พลังงานในการอ่าน แต่ถ้าเราทำประจำ อย่างเงี้ย มันก็จะไม่ยากเท่าไร สาขาเศรษฐศาสตร์ โอ้ LaTeX LaTeX Streamer ไม่รู้จักว่ามันคืออะไร ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะ อ๋อ วันนี้ฝรั่งเศสมีข่าวรอบวางเพลิงที่สถานีรถไฟ อ๋อ ใช่ มีข่าวคนโดนทำร้ายด้วย ที่ฝรั่งเศสมีเยอะแยะเลย หนูเห็นอีกข่าวหนึ่งคือข่าวที่เขาแจก Galaxy Z Flip 6 ให้นักกีฬาทุกคน แจกโทรศัพท์ให้นักกีฬา ซึ่งเขาฉลาดมาก มันเป็นการโพรโมตโทรศัพท์ที่แบบนักกีฬาทุกคนถ่ายมันลง เพราะมันเจ๋งมากกับการแจกโทรศัพท์ทั้งเครื่องให้กับนักกีฬา มีเน็ตให้พร้อม มีตั๋วรถไฟ มีทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลย ใช้ได้หมดเลย ให้ทุกคน อันนี้ก็สมควรนะ เพราะว่ามันดูเหมือนจะเสียตังค์นะ แต่จริง ๆ มันได้ตังค์เพิ่มขึ้น เพราะว่าได้นักกีฬาดัง ๆ โพรโมตให้ตัวเองอีกต่อหนึ่งอะ คือเขาฉลาดมาก น่าทำ แต่เสียดายเราไม่ได้ขายโทรศัพท์นะ เดี๋ยวแจกโทรศัพท์ฟรีเครื่องหนึ่งเอาไปใช้ได้เลยเนาะ PowerPoint ฝรั่งเหมือนบอกรายการศึกษา จริง ๆ เนี่ย ไอ้คนใช้ PowerPoint ไม่เป็นอะ มันจะดูโบราณมากเลย มันจะดูเหมือนมีกระดาษใบหนึ่ง แล้วก็เขียนแค่นั้นน่ะ แบบ เฮ้ย ใครเขาก็ทำได้ ซึ่งแบบนั้นไม่ต้องใช้ PowerPoint ก็ได้ไหม ถ้าเราจะใช้ก็ต้องทำให้มันเท่ ๆ หน่อย อะไรเงี้ย แบบมีอะไรลูกเล่นนิด ๆ หน่อย ๆ หรือว่าอย่างน้อยก็ให้มันสวย ๆ ก็แล้วกันนะ ข้าวกล่องร้านเซเว่น กินทุกวันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า? สารอาหารครบก็ดี ส่วนเรื่องโซเดียมเห็นอาหารตามสั่ง
อ่าก็คงต้องไปดูว่ามันมีโซเดียมเท่าไรเดี๋ยวนี้มันกำหนดให้เขียนไว้ที่ฉลากข้างหลังแล้วเนี่ยว่าเฮ้ยมันเยอะมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้ากินทุกวันมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้ามันกินได้เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเขาจะทำมาให้เป็นภาชนะที่เข้าไมโครเวฟได้อยู่แล้วไม่ใช่แบบของที่เข้าไม่ได้เนาะนี่อนาคตของเรามาแล้วเป็น intern 1จะ2เดือนรู้สึกเบิร์นเอาต์มากงานล้นมือสตาฟปล่อยให้เราโซโลเมื่อไหร่สาธารณสุขจะดีขึ้นสักทีต้องรอน้องเขาขึ้นเป็นรัฐมนตรีก่อนหนูว่าน่าจะต้องมีคนก่อนหน้าหนูที่ทำแล้วแหละเพราะหนูว่ามันจะต้องมีแบบเจเนอเรชันก่อนหนูที่เขาทนไม่ไหวแล้ว โอ้มีเยอะแยะแต่ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย อืม นั่นคือปัญหาไอ้คนคิดจะทำอะมีตั้งแต่ก่อนรุ่นเราแล้วมีตั้งแต่รุ่นปู่แล้วบอกจะทำแต่ว่ามันก็ไม่ไปไหนสักทีเนาะก็เลยนั่นแหละมันอาจจะทำไม่สำเร็จด้วยเหตุผลน่าจะทางการเมืองมากที่สุดเลยเพราะทางอื่นน่ะคือคนมันรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรอย่างเงี้ยว่าจะแก้ตรงไหนคือไม่มีคนไม่รู้นะเพราะบางคนเห็นออกมาพูดบอกเฮ้ยเราไม่รู้ว่าต้องแก้ตรงไหน ก็ถามคนที่เขาอยู่ในหน้างานเขารู้อยู่แล้วว่าต้องอะไรต้องแก้แต่พอต้องแก้มันต้องมีงบต้องมีอะไรเงี้ยก็ดึงกันไปทั่วเลยก็เลยไม่สำเร็จสักทีเนาะตอนนั้นก็เป็นเหมือนกันตอน intern 1ก็เกือบเบิร์นเอาต์แต่ว่าก็ทำไปได้เรื่อยๆตอนนั้นก็คิดว่าแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงให้การรักษาของเรามันเร็วที่สุดเร็วที่สุดถูกต้องมากที่สุดผิดน้อยที่สุดก็ต้องเพิ่มขีดความสามารถของเราให้มันสูงขึ้นแล้ว learning curve มันจะชันมากเลยแบบแป๊บเดียวเก่งเลยอย่างเงี้ย ทั้งที่ก่อนหน้านั้นที่เราทำงานแล้วมีรุ่นพี่มาคอยดูอะมันก็เก่งแหละแต่มันไม่ได้แบบสุดๆเพราะว่ามันไม่เคยได้มีแรงกดดันว่าเฮ้ยเราต้องทำเองชีวิตเขาอยู่ในมือเราถ้าเราไม่ทำฟรีแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเคยได้คุยกับพี่ intern ตอนที่ไปดูที่โรงพยาบาลชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่าแบบมันเป็นความรับผิดชอบในหน้าที่เราเพราะว่าถ้าทำอะไรผิดอะเลขวอลเราแล้วนะไม่มีใครมาแบบคุมเขาใช้คำว่าไม่มีใครมาคุ้มกะลาหัวแกแล้วนะแกทำอะไรแกต้องรับผิดชอบทุกอย่างด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ เป็นฟีลนั้น ใช่เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบโอ้ลำบากแต่บางทีถ้าแบบมีเบอร์โทรศัพท์รุ่นพี่ในคณะหรืออาจารย์ในคณะอาจจะดีมากเพราะว่าเกิดมีอะไรที่แบบเราไม่รู้ว่าคืออะไรอะถ้าเราสนิทกับเขาแล้วเขาขอโทรไปถามหน่อยเดี๋ยวนี้แบบ LINE กลุ่มได้ไหมอะไรเงี้ย LINE กลุ่มอาจารย์ส่งอาจารย์อันนี้คืออะไรอะไรเงี้ยอันเนี้ยจะช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะเยอะเลยทีเดียวเนาะเพราะว่าบางทีต้องรู้ว่าบางทีเราจบออกไปอะรุ่นพี่ที่เขาคุมเราอะเขาก็ไม่ใช่หมอเฉพาะทางด้านนั้นบางทีแต่เขาแค่ทำมานานกว่าเขาอาจจะรู้แต่ถ้าแบบเรามีอาจารย์เฉพาะทางด้านเนี้ยเราถามเฮ้ยทำไงดีอะไรเงี้ยเพราะจริงๆทุกวันนี้ไม่แน่ใจว่าอาจารย์รู้หรือยังแต่ว่า มันมีการพัฒนาคล้ายๆตัว Line OA ของหมอกันเองที่แบบอันนี้สำหรับนักศึกษาแพทย์แต่หนูไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะสามารถเป็นของหมอได้หรือเปล่าสำหรับนักศึกษาแพทย์คือสามารถแบบถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องไหนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีคนมาตอบให้ใน LINE ใช่อันนี้คือเป็นแบบทั้งประเทศนักศึกษาแพทย์เปล่าทำกันเองใช่ค่ะนี่ดีแฮะคือเหมือนแบบใครรู้อะไรก็ไปตอบของไอ้คนที่โยนมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราต้องหาตัวต้องไปแอบอยู่ใน LINE นี้บ้างแบบเราอยากรู้อะไรได้ถามเขาอะไรถ้าสนุกสูงมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะแบบบางคำถามที่เราถามอะมันไม่สามารถถามในกูเกิลได้ด้วยซ้ำมันต้องไปอ่านแบบเยอะมากๆเพื่อจะได้ตอบคำถามแค่คำถามเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีอาจจะมีพี่แบบรุ่นพี่ที่แบบโตกว่าเรา3-4 ปีที่แบบเขารู้แล้วคำตอบคืออะไรเขาแค่พิมพ์ตอบเรานาทีเดียวก็เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยดีอย่างงี้นะเดี๋ยวเราต้องเอามั่งต้องไปแอบอยู่ใน LINE กลุ่มเผื่อเราจะไม่รู้อะไรไงน่าสนใจแต่ว่านี่แหละดีแหละแล้วLorazepamทานทุกวันเป็นอะไรไหมถ้าไม่ทานนอนไม่หลับเป็นครับมันมีผลต่อสมองจะมากจะน้อยแต่มันก็มีนั้นมันต้องพยายามเลิกตอนช่วงเลิกใหม่ๆเนี่ยมันไม่ง่ายมันเลิกแล้วจะนอนไม่หลับต้องค่อยๆลดลงมาโอ้ดูแป๊บเดียวคำถามแบบกระเด้งมาจากไหนก็ไม่รู้แบบมหาศาลมากเป็นสุขใสน่าจะติดพ่อที่เพิ่งเป็นงูสวัสด์ก็กินยาได้นะมันมียากินอยู่ไอ้เชื้อ2ตัวเนี้ยคือเชื้อตัวเดียวกันคือถ้าพูดถึงไหนๆก็พูดถึงเชื้อตัวนี้แล้วกันเชื้อในกลุ่มเนี้ยมันจะเป็นเชื้อที่เรียกว่า herpes virus ทั้งหมดในคนน่ะมีอยู่8ตัวเราก็จะเรียก herpes 1 2 3 4 5 6 7 8แต่ละตัวจะมีชื่อเรียกเฉพาะ
เช่น1กับ2เราจะเรียก herpes simplex virus 1กับ2อา ตัวที่3เนี่ยคือไอ้นี่แหละvaricella zoster ซึ่งมันเป็น herpes virus ชนิดที่3ตอนที่มันติดใหม่ๆมันจะเป็น chicken pox เป็นสุกใสแล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในร่างกายเราแบบตลอดชาติไม่ทางเอามันออกไปได้ อือฮึ แล้วเมื่อไหร่ที่เราภูมิต้านทานต่ำเช่น เราไม่สบายบางคนแบบอายุเยอะอะไรเงี้ยหรือกินยากดภูมิมันก็จะออกมาตรงเส้นประสาทก็ทำให้เราเป็นงูสวัสด์แล้วมันเจ็บ อืม หรือถ้าเกิดคนไหนเป็น HIV อย่างเงี้ยมันก็จะระบายออกมาทุกที่ได้เป็นทุกทางได้เงี้ยก็จะน่ากลัวแล้วพวกเนี้ยถ้าเป็นแล้วทีหนึ่งอะโอกาสเป็นอีกทีหนึ่งก็จะสูงขึ้นดังนั้นเนี่ยมันควรจะไปฉีดวัคซีนถ้าเราเป็นสุกใสแล้วเนี่ยไม่สามารถฉีดวัคซีนสุกใสได้แล้วนะต้องไปฉีดวัคซีนงูสวัสด์รอให้สุกใสหายดีซะก่อนแล้วค่อยไปว่ากันแต่มันจะมียาที่กินแล้วไปต้านสุกใสได้ที่เมืองไทยก็จะมีอะไซโคเวียแต่ว่ามันน่ารำคาญตรงที่มันต้องกิน5เวลาต่อวันไม่ใช่แค่เวลาเดียวมันจะมียาที่กินแค่3เวลาแต่มันแพงกว่ามากเลยก็คือ Valaciclovir แพงไม่รู้ว่าเท่าไรแต่แพงที่นี่ก็แพงเหมือนกันถ้าต้องกิน แต่เราก็เอาแล้วกันอยู่ต่างจังหวัดตอนนั้นก็จ่ายแต่ Acyclovir เพราะว่ามันถูกดีแต่ว่ามัน5เวลาก็ไปหาเอาเองแล้วกันว่าจะกินกันตอนไหน ตอนไหนคือกินก่อนนอนกินตอนไหนอย่างเงี้ยสอบ New-Track ทันตะธรรมศาสตร์ ได้แต่อย่างงั้นไม่อยากปวดหลัง อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน มันน่าจะปวดหลังปวดคอปวดทุกอย่างแล้วพอหมอฟันมันทำอย่างเงี้ยตลอดเวแต่เหมื ลา อนเขาบอกว่าเพื่อนที่เรียนหมอฟันบอกว่าถ้านั่งถูก posture จะไม่ปวดหลังหมายถึงว่ามันจะมีท่าที่เขาสอนให้เรานั่งแต่ถ้าเรานั่งผิดอะมันจะปวดหลังเพราะมันจะกลายเป็นอย่างงี้ แต่มันก็ลำบากเนาะเพราะว่าบางทีมันก็แบบแล้วแต่คนถ้าเกิดคนไหนสามารถทำท่าอย่างนั้นได้ตลอดเวลาจะไม่ปวดก็ได้แต่บางคนเขาชินไม่งั้นก็หาอะไรดามไว้ตรงหลังแล้วกัน ระหว่างสอบถ้าทาน KF คาเฟอีนมากๆจะมีผลต่อการคิดและการสอบบ้างไหมนี่ถามน้องเลยสอบบ่อยหนูว่ามันไม่ได้มีไม่แน่ใจเหมือนกันแต่หนูรู้สึกว่าข้อสอบแพทย์ส่วนใหญ่จะเป็นความจำแล้วก็มีวิเคราะห์ผสมแต่ว่าหลักๆคือมันต้องจำให้ได้ก่อนวิเคราะห์ไว้ทีหลังซึ่งหนูรู้สึกว่าแบบหลายๆครั้งการวิเคราะห์อะมันไม่ได้วิเคราะห์ลึกมากจนถึงขั้นแบบสมองช้าก็ยังทำไม่ได้คือหนูรู้สึกว่าหนูมีสอบบางรอบที่หนูไม่ได้นอนเลยก็มีแบบกินกาเฟอีนอ่านๆแล้วก็เข้าห้องสอบไปเลยแล้วนอนทีเดียว เพราะรู้สึกว่าถ้าเรานอนก่อนอะกลายว่าเหมือนสมองมันตื่นขึ้นมาแบบไม่ refresh อะแล้วมันรู้สึกว่ามันน่าจะแย่กว่าไม่นอน อ้าวแปลกดี ใช่คือหนูอะเป็นหนึ่งในคนที่ต้องนอนเยอะแบบ6-7-8ชั่วโมงบวกๆแต่ถ้าหนูนอนน้อยกว่านั้นน่ะหนูจะตื่นขึ้นมาเหมือนเป็นซอมบี้อะแล้วหนูก็เลย prefer ที่จะไม่นอนมากกว่านอนดังนั้นหนูรู้สึกว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าไอ้คำว่าสอบอะคือสอบแบบไหนจะมีเพื่อนที่อยู่วิศวะคือต้องนอน เพราะไม่งั้นคิดเลขไม่รู้เรื่องคิดอะไรไม่ออกสมองไม่แล่นทำไม่ทันแต่ถ้าเป็นหนูรู้สึกว่าถ้าเป็นสายความจำสายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องนอนได้for some reason มันไม่ต้องนอนได้แล้วก็รู้สึกว่าบางครั้งแค่2ชั่วโมงอะเราสามารถจำอะไรได้เพิ่มขึ้นอะเราทำข้อสอบได้เพิ่มขึ้นเลย นี่เจ๋งว่ะไม่เคยทำได้เลย คือของเรานี่คือสมัยก่อนยังไงก็ต้องนอนอยู่ดีอาจจะมีนอนดึกบ้างคือนอนด้วยความไม่อยากจะนอนบ้างเพราะว่ามันเหมือนจะอ่านไม่ทันแต่ว่าแบบมันอ่านไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาแล้วอะส่วนตัวนะเพราะว่าไอ้ที่อ่านน่ะมันก็ก่อนหน้านั้นส่วนไอ้ที่มายัดเอาตอนสุดท้ายมันอาจจะได้เพิ่มขึ้นนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองอันนี้แต่ส่วนใหญ่อันนี้แล้วแต่คนนะว่าใครจะถนัดวิธีไหนเราทำวิธีนั้นอย่างหนูอะนอนเต็มทุกวันแค่คืนสุดท้ายคืนเดียวเท่านั้นที่จะแบบเป็นแบบนี้ เรารู้สึกว่าบางทีหนูอะเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่ง Pharmaco แล้วในบล็อกมันจะมี Pharmaco อยู่นิดๆหน่อยๆซึ่งแบบถามว่าหนูเข้าใจยาไหมเข้าใจยาจำชื่อยาได้ไหมจำชื่อยาได้แต่บางทีหนูชอบจำสับสนเพราะว่ามันแบบชื่อมันก็คล้ายๆกันไปหมดเลยหน้าตาเหมือนกันแล้วหนูก็เลยแบบมานั่งเล่น Flashcard แบบคืนสุดท้ายเพื่อให้มันจำทุกอย่างเข้าไปเพราะว่าถ้าจำมาก่อนนั้นเนี่ยหนูก็ลืมอยู่ดีแล้วหนูก็สับสนเหมือนเดิมใช่หนูว่ามันแล้วแต่คนว่าแบบชอบวิธีไหนแล้วหนูเป็นคนที่ชอบแบบ recall สุดท้ายอะให้รู้สึกว่าตัวเองแบบมั่นใจแล้วเพราะว่าถ้าหนูไม่มั่นใจหนูไม่อยากนอนมันรู้สึกว่าแบบมันยังไม่มั่นใจมันจะ guilty ตลอดเวลานอนไปก็นอนไม่หลับตื่นขึ้นมาอ่านดีกว่า นอนไม่หลับด้วยนี่แปลกดีเดี๋ยวจะต้องไปใช้ Active Recall พวกนั้นอีกทีตอนเจอคนไข้เนี่ยเขาจะถามว่าใช้ยาอะไรดีโดสเท่าไรทำไมอะไรเงี้ย
ซึ่งคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันก็บอกแล้วทำไมก็เปิดหาเอาก็ได้อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่เอาเข้าจริงๆอะพอมันปริมาณงานล้นแล้วอะมันไม่มีเวลามานั่ง มันเปิดไม่ได้แล้วทุกอย่างมันไม่ทันไงแล้วพอใช้ไปบ่อยๆอ๋อรู้แล้วอันเนี้ยต้องใช้เท่านี้อะไรเงี้ยมันก็จะแบบเก่งไปเองเก่งเนาะถ้าใช้บ่อยๆมาวนกับผมในเวลาสั้นๆได้แง่คิดอะไรที่ดีมากแล้วตั้งใจเอาไปใช้ในการเรียนอนาคตเขาน่าจะมีแนวคิดของเขาอยู่แล้วเนาะคือหนูรู้สึกว่าตอนที่หนูมาถึงที่นี่อะหลายภาพหลายๆอย่างมันเป็นเหมือนที่หนูคิดเอาไว้อยู่แล้วเพราะว่าหนูพอจะรู้คร่าวๆว่า Healthcare System ที่อเมริกาเป็นยังไงแต่ว่าหนูไม่แน่ใจแล้วก็รู้สึกว่าในซีรีส์ก็ไม่น่าจะเหมือนชีวิตจริง 100% อยู่แล้วทีนี้ตัวหนูเองก็สนใจเรื่อง System มาระดับหนึ่งเพราะหนูรู้สึกว่านี่คือความต่างที่หนูอยากมาอเมริกาเพราะหนูรู้ว่ามันไม่เหมือนกันแล้วก็อยากรู้ว่าที่นี่เขาทำกันยังไงมันถึงดูโพรเฟสชันนัลกว่ามันถึงดูแบบงานไม่ล้นมือตลอดเวลาเท่าเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูรู้สึกว่าแบบมันได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแล้วก็หลายๆอย่างพออยู่กับอาจารย์เยอะๆจะรู้ว่าแบบเราไม่จำเป็นที่จะต้องเรียกว่าไงดีจำมันทุกอย่างด้วยแค่จำอะมันต้องใช้อาศัยความเข้าใจเพราะว่าถ้าสมมุติอยู่จะต้องอธิบายให้คนไข้ฟังดึงอะไรออกมามันจะต้องแบบดึงได้ทันทีแล้วก็รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆคือการ convey message หรือการแบบ communication กับคนไข้การคุยกับคนไข้ยังไงให้เขาเข้าใจภาษาหมอที่มีคำศัพท์มากมายให้ได้ง่ายที่สุดแล้วก็ให้เขาสามารถ express กับเราได้เต็มที่เพราะหนูรู้สึกว่าส่วนหนึ่งเลยการที่คนไข้สบายใจการที่คนไข้เปิดใจกับเรามันทำให้การรักษามันง่ายขึ้นใช่ๆนี่จะเห็นว่าแบบตอนเราเข้าไปคุยกับคนไข้อะเราจะไม่แบบมิสเตอร์อย่างงู้นอย่างงี้เราไปถึงเราเรียกมั Hi น friend ใช่ๆ Hi man how are you doing you know ก็บางทีก็พูดแบบนั้นเลยคือเหมือนแบบไปเจอเพื่อนอะ Hey what's up what's going on อะไรเงี้ยคือเราก็จะพูดเหมือนว่าเขาเป็นเพื่อนเราคือถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ยเขาก็จะเปิดใจกับเราเหมือนมีอะไรเขาจะเล่าให้เราฟังไม่ใช่แบบหมกเม็ดไว้หรือบางทีเขาไม่กล้าเล่าอะไรเงี้ยเขาก็จะได้กล้าสักทีเราจะได้อ๋อมันเป็นไอ้นี้ถ้าแบบบางทีเขาไม่บอกเราอย่างเงี้ยเราอ้าวเดาผิดทางอืมแล้วเราก็ต้องแก้แบบนี้ขอบตาดำแก้ไงเรายังเป็นแก้ไม่ได้เลย แก้ง่ายสุดค่ะ นอน concealer อันนั้นน่ะแต่ถ้าถ่ายรูปก็เอาแอปแล้วกันเนาะมันก็ไม่มีขอบตาดำแล้วอะง่ายดีอืมRosie ตื่นหรือยังตื่นนานแล้วครับตื่นตั้งแต่เช้าแล้วมาปลุกผมด้วยเขาต้องมาปลุกทุกเช้าเวลาที่เขาอยากจะกินข้าว อ๋อไม่มีใครให้ข้าวเขา ถ้าเราตื่นสายนิดหนึ่งมันก็จะมาเขี่ยแล้วแบบเฮ้ย6โมง7โมงเงี้ยมันก็จะมาเขี่ยมันหิวแล้วแล้วเราก็ต้องเอาอาหารให้มันกินอะไรเงี้ยแต่ถ้าวันไหนเราออกเช้าแบบตี4กว่าเราตื่นเราจะปลุกมันแต่มันจะแบบเก่งกว่าคนเยอะเลยคนตื่นมันจะงัวเงียหมาไม่นะตื่นเขี่ยปุ๊บตื่นปั๊บเลยแล้วก็แบบฮะเราจะทำอะไรเราจะเอาอาหารแล้วเหรอมันก็รีบวิ่งออกมากินแทนที่จะเหมือนคนนะบางทีแบบ ขอเฮ้ยง่วงนอนต่อ ขอนอนต่อแป๊บหนึ่งไม่อันนี้มันตื่นเลยทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นนะบางทีเรานอนดึกด้วยแบบหรือโดนปลุกกลางคืนเที่ยงคืนเราตื่นมามันก็ตื่นตามอะไรอย่างเงี้ยตื่นตามตอนเช้ามันก็ตื่นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะหมามันเจ๋งดีแต่ก็ว่าไม่ได้นะถ้ากลางวันมันจะนอนเท่าไรก็ได้เนาะตามสบายบริจาคเลือดปีละกี่ครั้งผมยังไม่เคยบริจาคเลยอ้าวจริงเหรอคะยังไม่เคยหนูแบบประมาณปีละ2-3แล้วแต่ความว่างแล้วแต่ความว่างใช่แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือถ้าบริจาคเลือดปุ๊บจะวูบคือถ้าหนูไปบริจาคเลือดแล้วหนูไปซ้อมบาสอะอ้าวเหมือนคนจะตายอะเหมือนแบบว่าอืมไม่ไหวเลยรู้สึกว่าแบแย่บกว่าปกติใช่จากวิ่งได้กลายเป็นวิ่งแล้วก็หอบแฮกๆๆๆๆหรือแบบบางทีไม่มีแรงแบบพอเล่นบาสซ้อมบาสเสร็จไม่มีแรงจะเขียนหนังสืออะมันแบบมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมซึ่งรู้สึกจะเพลียว่ามันเห็นค่อนข้างเอฟเฟกต์ค่อนข้างชัดซึ่งหนูจะต้องเลือกแบบเวลาในการบริจาคบางทีมันครบ4เดือนแล้วก็จริงอะหรือแบบครบ3เดือนแล้วตาม period ของมัน120วันเงี้ยค่ะแต่แบบหนูกำลังจะสอบอะหนูไม่สามารถตอนนี้ขอสอบให้เสร็จก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม ก็ดีมันก็ต้องเลือกเวลาเนาะไม่งั้นกลายเป็นว่าเราเองอะจะแย่ถ้าเราไม่เลือกเวลา เราอาจจะได้เป็นคนได้รับเลือดแทน ใช่ เออผมไม่โหลดรูปอะไรเลย เอามือวาดเองเป็นตับๆเป็นปอดได้เลย เวลาทำคลิปอ๋อก็ขี้เกียจโหลดรูป คือตอนแรกอะที่ไม่โหลดไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะว่าเรากลัวมีลิขสิทธิ์อ๋อ เราก็ไม่โหลด แต่วาดเองอะไม่มีลิขสิทธิ์เราวาดอะไรก็ได้
ฮะให้รีวิวผมให้ฟังสลับกันรีวิวอันนี้ประหลาดแล้ว ไม่รู้จะรีวิวอาจารย์ว่าอะไรดี แต่รู้สึกว่าอาจารย์เหมือนในวิดีโอที่หนูดูมาตลอดประมาณ3-4 ปี 2-3 ปีที่ผ่านมา เหมือนในวิดีโอเลย เป็นคนที่แบบรู้สึกว่าอาจารย์เป็นคนที่ convey message ได้ดีมาก ไม่ว่าจะกับหนูกับคนไข้หรือกับเพื่อนร่วมงานกันเอง อาจารย์เป็นคนที่แบบพูดจาฉะฉานแล้วเรียงให้มันเป็น sequence แบบฟังง่ายเข้าใจง่ายแก้จำง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราเคยอยู่ในมุมมองของคนไข้มาก่อนไงแล้วเรารู้ว่าเขาไม่รู้อะไร แล้วถ้าบางทีเราพูดแล้วมันไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเขากลับบ้านไปเขาก็จะแบบงงๆหรือบางทีเขาก็จะเฮ้ยเมื่อกี้ลืมถามอันนั้นอันนี้นี่นาอะไรเงี้ยเรามีหน้าที่แบบคิดว่าถ้าเราเป็นเขาอะเราควรจะต้องถามอะไรบ้างแล้วเราพูดมันเสียก่อนเลย อืมมันจะได้ไม่แบบภาระเขาที่ต้องมานั่งคิดว่าเราจะถามเฮ้ยควรจะต้องถามอะไรอย่างเงี้ยอ่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าสมัยก่อนตอนที่เราอ่านหนังสือหรืออะไรพวกนี้ด้วยมั้งเรารู้วิธีว่าต้องอ่านแบบไหนแล้วก็เคยเป็นคนที่ติวคนที่เขาสอบตกกัน อืมอาประจำคือแบบสมัยที่เรียนแพทย์อยู่ที่จุฬามันจะมีรุ่นน้องบางคนที่เขาสอบตกหรือสอบแล้วคะแนนมันน้อยเงี้ยหรือแบบเขาอยากจะให้เราติวบล็อกอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะหรือแม้กระทั่งขึ้นมาคลินิกแล้ววิชานี้เขาจะออกข้อสอบประมาณไหนก็จะถามเราก็จะรู้ว่าอ๋อไอ้เด็กเนี่ยมันจะไม่รู้เรื่องพวกนี้หรอกถ้าเราบอกเรื่องนี้1 2 3 4เนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าใจเองเราก็เลยแบบเฮ้ยติดมาจนปัจจุบันอืมแล้วก็ส่วนหนึ่งคือพอเราทำบ่อยๆมันเดาข้อสอบได้ อืมเดาได้เลยว่าจะออกแบบนี้แล้วอาจารย์ก็จะถามอะไรบ้างพอรุ่นน้องมาถามเราก็บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นพี่เนี่ยนะเราก็จะออกแบบนี้ประมาณนี้แล้วก็เวลาตอบก็ทำตามนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบส่วนใหญ่มันจะตรงเพราะว่าดวงดีอืมดวงดีเราแบบดวงเรื่องข้อสอบเนี่ยประจำคืออ่านหนังสือไม่จบนะปกติแล้วแต่ไอ้ตรงที่ไม่อ่านอะมักจะไม่ออก อืมแต่ไอ้ที่อ่านเนี่ยออกก็เลยถือว่าโชคดีรีวิวน้องเหรอน้องนี่แบบตอนแรกเราก็แบบไม่รู้น้องคือใครไม่รู้เลยจริงๆไม่รู้แล้วก็ตอนแรกน้องเขาส่งไอ้ซีวีที่น้องเขาเขียนมาแล้วก็มันมันคือก็มีตัวย่ออะไรเยอะแยะแล้วมันก็คงเป็นอะไรของประเทศไทยที่แบบตามตามภาควิชาตามอะไรเงี้ยเขาก็จะมีตัวย่อของเขาตามโรงบาลเนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้จักก็น้องก็ทำอย่างงั้นมีอันหนึ่งที่แบบรู้คือ IFMSA อันเนี้ยเราเคยทำมาก่อนเราก็เลยเข้าใจว่ามันคืออะไรแต่พอมาดูในไลน์ทำไมมีน้องเขามีคนแบบมี FC มาติดตามด้วยเราก็เลยแบบเฮ้ยขอไปดูซิว่าน้องเขาคือใครเนี่ยอืมแล้วก็ดูไปโอ้โฮมันแบบระดับเทพนี่หว่าคนนี้มันแบบเป็นคนดังตั้งแต่สมัยก่อนอะไรเงี้ยซึ่งพอดูไปเรื่อยๆเนี่ยสามารถ relate ได้เลยนะว่าในสมัยก่อนตอนช่วงที่เรากำลังสอบ Entrance อะไรแต่ละอย่างเนี่ยคือคนเขาอยากรู้อะไรกันบ้างอะว่าแนวคิดแล้วก็แบบการใช้ชีวิตแต่ละในช่วงวัยอะมันเป็นแบบไหนอะดูแล้วแบบว่ะถ้าสมัยก่อนเรามีคนมาทำแบบนี้ให้ดูบ้างนะมันน่าจะดีนะ คือแต่ก่อนต้องแบบงมเอาเองว่าเราจะทำอะไรกับชีวิตดีจะอ่านหนังสือเรื่องไหนเล่มไหนดีนี่แบบมาบอกเลยว่าไอ้เล่มนี้ดีไอ้เล่มนั้นดีอะไรเงี้ยหรืออันนี้ต้องทำยังไงบ้างแล้วชีวิตประจำวันแบบต้องถ้าทำแบบนี้แล้วมันเป็นยังไงได้เห็นแบบแง่มุมก็เลยรู้สึกแบบเจ๋งดีส่วนเวลาน้องมาที่นี่ก็เอ่อความคิดดูเป็นผู้ใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะเพราะว่าปกติเด็กๆก็จะแบบความคิดก็จะง้องแง้ง นะหรือว่าถ้ามาถึงโดยทั่วไปถ้าแบบเป็นเด็กที่แบบไม่ได้คิดจะมาเอาอะไรกับการที่มา rotate แบบเนี้ยเขาก็จะไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไรเขาจะแบบผ่านๆแล้วก็เฮ้ยไปเที่ยวไปหาของกินอะไรงี้มากกว่าแต่น้องเขาดูแบบจดจริงจังเลยพูดอะไรมันก็เขียนๆแล้วแบบเนาะหรือแบบบางทีเราพูดเกี่ยวกับเรื่องคนไข้เนี่ยตัวเราเองยังคิดไม่ออกเลยมันจะจดอะไรวะมันมีอะไรให้จดเนี่ยไม่รู้แต่แบบน้องก็เขียนได้เป็นฉากๆนะแบบเฮ้ยน่าทึ่งดีนะเป็นเราคงไม่รู้จะเขียนอะไรแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบก็หวังว่าเขาจะได้อะไรพวกนี้กลับไปในอนาคตหวังว่าเฮ้ยที่เราให้ความรู้มันน่าจะพอเป็นประโยชน์ได้บ้างเราก็แบบได้เรียนรู้จากเขาด้วยว่าอ๋อไอ้เด็กรุ่นใหม่มันทำกันแบบนี้มันมีอะไรที่แบบแนวคิดแบบนี้แล้วเราก็ได้เอามาใช้เพราะว่าคือเคยคิดเหมือนกันคนแก่ที่มันตามเด็กไม่ทันอะเพราะว่ามันยังคิดว่ามันแก่แล้วไม่คิดจะพัฒนาอะไรที่เหมือนแบบเด็กๆเขาทำอะอุ๊ย iPad ยากไม่ใช้อันนี้สมควรแก่แล้วแบบนั้นแต่ถ้าแบบเฮ้ย iPad มันยากนะแต่มันน่าลองอะไรเงี้ยจะได้ดูตามยุคตามสมัยบ้างอืม
แต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวถ้ากลับไทยไปแล้วน้องเขาว่างก็คิดแบบเฮ้ยบางทีเดี๋ยวเอามาไลฟ์เป็นบางวันแล้วต้องดูก่อนว่าน้องเขาจะสอบหรือเปล่าถ้าสอบเดี๋ยวไม่ได้แน่นอนเพราะเราไม่กลัวอะไรเงี้ยแต่ก็ลองดูเพราะนี่จริงๆที่ทำช่องนี้ขึ้นมาก็กะว่าแบบก่อนจะไลฟ์เนี่ยเล่าให้น้องฟังแล้วว่าเราอยากจะให้ความรู้อะไรที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็คนเอาไปแชร์ต่อได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องดูช่องเรานะแต่ดูเสร็จปุ๊บแล้วแบบไปคิดต่อก่อนเฮ้ยความรู้มันโอเคหรือเปล่าถ้าโอเคเชื่อถือได้หรือถ้ายังเชื่อถือไม่ได้ไปค้นเองก่อนเพราะฉะนั้นทุกคลิปที่มันเป็นความรู้อะถึงแปะลิงก์หลายๆลิงก์แบบงานวิจัยใครอ่านเป็นเอาไปอ่านเลยใช่ไหมถ้าเกิดคนอ่านไม่เป็นเราย่อยมาให้แล้วแต่ถ้าเกิดคนไหนที่แบบยังสงสัยในความรู้ที่เราให้อะมันจะได้มีที่มาที่ไปดูเองเลยงานวิจัยเขียนยังไงแล้วส่วนแบบบางทีแบบเฮ้ยงานวิจัยจะอ่านเป็นหรือเปล่าก็มีคลิปบางอันที่แบบเอางานวิจัยมาอ่านให้ฟังเพราะว่าการสอนอ่านงานวิจัยอะมันสอนกันไม่ได้อะไม่รู้จะสอนยังไงอะเพราะว่าแต่ละงานมันก็ไม่เหมือนกันก็เลยแบบว่าเอางี้มาอ่านให้ฟังให้ดูเลยว่ามันต้องดูอะไรตรงงานแล้วงานแต่ละงานมันจะมีทริกในการอ่านที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วก็เลยยังไงก็ต้องทำให้ดูบ่อยๆใช่ไหมแล้วน้องรุ่นเนี้ยก็คงจะต้องได้อ่านงานวิจัยเยอะแน่นอนแล้วทีนี้เวลาไปอ่านอะมันต้องดูอะไรบ้างอะไรเงี้ยจะได้แบบเฮ้ยรู้ใช่คือหนูรู้สึกว่าพอมันมีทริกในการอ่านทำให้เราอ่านเร็วขึ้นมเราไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบว่าอ่านมันไล่ตั้งแต่ introduction ใช่เปล่าคือถ้า scheme abstract อะแล้วรู้ว่ามันแมตช์กับสิ่งที่เราต้องการจะรู้หรือเปล่าถ้ามันไม่แมตช์อะก็แค่ข้ามไปอ่านอันอื่นมันก็ง่ายขึ้นเยอะเพราะถ้าแบบเมื่อก่อนถ้าเป็นหนูเมื่อก่อนก็คงแบบนั่งอ่านมันจบเปเปอร์อะแล้วก็ค่อยดูว่าแบบมันแมตช์หรือเปล่าแล้วอ่านเสร็จปุ๊บก็อาจจะงงเหมือนเดิมนะมันหมายความว่าอะไรเนี่ยใช่ไหมก็เลยมีความรู้หลากหลายอย่างที่แบบสอนในเนี้ยแหละแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถหาความเห็นของคนในหลายๆวงการในหลายๆระดับชั้นได้มันน่าจะดีเราก็จะได้อยากรู้ว่าเฮ้ยคนที่อยู่ชั้นเนี้ยมันอยากรู้อะไรกันแน่ใช่ไหมหรือแบบเฮ้ยเรามีปัญหาอะไรในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์หรือว่าแม้แต่กระทั่งแบบเรียนหมอมันอยากรู้อะไรนี่ยังได้ไอเดียบอกว่า น้องเขาบอกว่าให้เราทำเหมือนคล้ายๆกับของเว็บ Osmosis แบบที่มันสรุปอะไรง่ายๆนี่ก็เคยคิดเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเอาฟิล์มเอกซเรย์ปอดอะมาอ่านให้ดูเลยว่ามันควรจะต้องรู้อะไรบ้างแล้วหมอเขาดูอะไรกันแน่ในฟิล์มที่มันดำๆขาวๆนะทำไมบางโรคมันถึงเอกซเรย์ปอดแล้วมันปกติอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยเนี่ยเราเหนื่อยไปเอกซเรย์ปอดปกติแต่มันก็ยังเป็นโรคปอดได้อยู่ดีนะจริงๆแล้วอะไรเงี้ยก็จะกะว่าจะเอาอันนั้นมาชี้ให้ดูหรือว่า อ่านคลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบง่ายๆเบื้องต้นเราก็อาจจะเอามาชี้ให้ดูแต่ว่าถ้าอ่านยากๆลึกๆเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมาเรียนเองเออเหมือนอย่างตอนก่อนไลฟ์นี่ก็คือเปิดไอ้ EKG ให้น้องดูนิดหนึ่งว่าเฮ้ยเขาอ่านกันยังไงอะไรเงี้ยอืมนี่ก็งงว่าแบบเฮ้ยอะไรอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ก็ดีนะเพราะว่าน้องเขามีความรู้จักกับโรคหนึ่งชื่อ Wolff Parkinson White เพราะว่าเพื่อนเป็นใช่ไหม เราก็ชี้Wolff Parkinson White มันเป็นยังไงมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยสำหรับคนที่ไม่เคยรู้อืมๆก็ต่างคนต่างรีวิวไปแล้วเนาะดีๆรุ่นพี่ได้สอบ TU GET หรือเปล่าอันไม่ได้อันใช้ IELTS แทน TU GET ค่ะแต่ว่าบางคนถ้าจะเลือกสอบ TU GET ก็ได้ถ้าอย่างของธรรมศาสตร์มันใช้ได้3ตัวที่เป็น English Proficiency ก็จะเป็น IELTS TOEFL แล้วก็ TU GET แล้วแต่คนสะดวกเลือกสอบไอ้ตัวย่อพวกเนี้ยคือไม่รู้จักเลยนะ TU GET อะไรมันมี CU TEP หรืออะไรซึ่งคืออะไรก็ไม่รู้ CU TEP กับ TU GET เหมือนกันเป็น อ้าว English Proficiency แต่ว่ามันแค่ของคนละมหาลัย อ๋อซึ่งทริกในการสอบอะมันมีอยู่ว่าอย่างหนูเนี่ยที่เลือกสอบ IELTS เพราะหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่ทำ writing กับ speaking พอได้แต่ถ้าบางคนที่เขียนไม่ได้เลยพูดไม่ได้ด้วยไม่เอาเลยแนะนำให้ไปสอบ TU GET หรือ CU TEP เพราะมันสอบแค่ listening กับ reading แล้ว writing ของมันเป็นแค่แบบ error correct grammar ไม่ใช่ให้มาเขียนเป็น essay ใช่ซึ่งมันเป็นทริกอยู่ว่าแบบถ้าใครรู้สึกว่าไม่ comfortable กับการพูดไม่ comfortable กับการเขียนไปสอบอันอื่นจะง่ายกว่า แล้วตอนนี้ถ้าแบบเขียนไปแล้วเขาอ่านไม่ออกอะลายมือแบบห่วยอย่างเงี้ย มันมีสอบแบบคอมพิวเตอร์ค่ะพิมพ์เอาใช่พิมพ์เอาเลยโอเคคือสมัยก่อนอะตอนส่งงานอาจารย์ภาษาอังกฤษอะมันต้องเขียนไงแล้วเพื่อนบางคนเขียนแล้วอาจารย์อ่านไม่ออกอะโดนขีดค่าให้ไปแบบนี่โดนตัดคะแนนอะไรเงี้ยมีแต่เดี๋ยวนี้ก็ดีแล้วแหละสมัยก่อนก็คือกังวลเหมือนกันเพราะว่าสอบ USMLE มันจะมีสเต็ปหนึ่งสมัยก่อนที่ต้องเจอคนไข้จำลองแล้วพอเจอเสร็จอะมันให้ออกมาและให้เลือกเขียนกับพิมพ์
เลือกพิมพ์ก่อนเลย อืม เพราะว่ากะว่าเดี๋ยวถ้าลายมือเรามันไม่สวยเนี่ย อ่านไม่ออก เกิดแบบตื่นเต้นมือหงิกเลยเขียนแบบโอ๊ยเขียนไม่ทันเลยเลยต้องแบบหัดพิมพ์ แต่พิมพ์แล้วดีเลย สวยงามเลย ออกมาแบบดีใช้ได้ แต่เดี๋ยวนี้ดีแล้วแหละมันต้องโอเคtap water ในอเมริกาไม่กล้าดื่มผมก็ใช้ Brita เหมือนกันในการกรอง introvert จะเป็นหมอดีหรือเปล่าก็มันก็เป็นได้นะ ขึ้นอยู่กับ introvert มากน้อยแค่ไหนถ้า word มากเลยจริงๆก็เป็นหมอรังสีก็ได้นะไม่ต้องเจอคน นั่งอ่านฟิล์มก็สามารถทำได้เหมือนกันโรงพยาบาลก็ดีตรงที่ใช้ประกันสังคมเบิกยาได้ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับมันมีคนเข้ามาดูเรื่อยๆเนาะ policy ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศในการจัดการใช่ใช่อันนี้ก็ถามเรื่อง policy มาเป็นชุดๆนะเนาะ มันเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติที่ทำคนเดียวไม่ได้ต้องมีทีมแล้วยิ่งถ้าสมมุติว่าเรามีเน็ตเวิร์กกับเพื่อนดีๆเยอะๆเราเห็นเหมือนกันมันจะช่วยกันได้เยอะเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจบมาผ่านไปสักประมาณ5 ปี10 ปีมันก็จะใหญ่พร้อมกันหมดทุกคนมันก็จะกระจายออกแต่ละที่แล้วเราก็สามารถเอามารวมตัวกันทำได้แล้วยิ่งถ้าทำแบบ IFMSA หรือทำอะไรอย่างอื่นอีกนะมีมีตติ้งอย่างอื่นที่ทำอยู่เรื่อยๆป่ะก็ IFMSA เป็นหลักซะส่วนใหญ่เพราะไม่มีเวลาแล้ว มันเอาเวลาไปหมดแล้วคือทำแบบนี้มันจะได้ทำงานกับนักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยอื่นด้วยตั้งแต่รุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ยแล้วพอถ้าเกิดทำจนรู้จักกันมากๆในสุดท้ายมันก็อาจจะมาทำงานร่วมกันในระดับ policy ซึ่งมันต้องช่วยกันแล้วพอถึงตอนนั้นก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยทำงานร่วมกันมาก่อนไอ้น้องคนนี้มันแบบมันคิดดีนะเราเอามันมาทำงานร่วมกันได้อะไรเงี้ยมันก็จะออกมาเป็น policy ที่ดีแต่ถ้าเราแบบตัวคนเดียวเราไม่รู้จักใครเลยหรือไปทำงานร่วมกับคนอื่นซึ่งเราไม่เคยทำงานกับเขามาก่อนเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยก็จะขัดแข้งขัดขากันได้ แต่ว่าตอนที่หนูเคยแบบไปดูระบบบริหารโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยค่ะเขาก็พูดกับหนูเลยนะว่าสิ่งที่อยากทำที่พูดมาทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้หรอกพูดดักหนูตั้งแต่วันนั้นเลยแล้วมันก็เป็นจุดหนึ่งที่หนูทำให้รู้สึกว่าแบบหรือหนูจะไม่เป็นหมอแล้วดีถ้าเราต้องเข้ามาอยู่ใน healthcare system ที่เราไม่โอเคเราแก้มันไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องเริ่มจากอย่างนี้ก่อนแหละแก้ไม่ได้แต่ถ้าเรามีความต้องการจะแก้มันก็ต้องแก้ได้อยู่ดีใช่มันไม่มีอะไรทำไม่ได้นะถ้าเราแบบ มุ่งมั่นขนาดของแท้อย่างเงี้ยยิ่งรุ่นแบบเด็กๆเนี้ยทำงานเยอะๆมาก่อนยิ่งกิจกรรมเยอะๆนี่ยังมีโอกาสทำได้ดีเลยแหละมีอะไรเกล็ดเลือด1.8 ล้านเป็น JAK2 mutation รักษาด้วยฮะมันคืออะไร Cardiac นี่คือไม่รู้ว่าชื่อจริงมันชื่ออะไรต้องบอกชื่อจริงของยา2ตัวนี้มาครับถึงจะสามารถตอบได้ว่ามันยังไงดีทำตามที่ออกกำลังกายดื่มน้ำพักผ่อนเกล็ดเลือดถึง900น่าจะ900,000 900นี่มันจะต่ำเกินไปคือปกติเกล็ดเลือดคนเราเนี่ยมันก็ประมาณ100,000 ถึง 400,000เนี่ยกำลังจะโอเคมันอาจจะบวกลบนิดๆหน่อยๆได้นะบางคนบอก150,000 100,000อาจจะเริ่มต่ำไปแล้วนะครับแต่ถ้ามันสูงอย่างนั้นแล้วมันมี JAK2 mutation เนี่ยก็คือมันมีความผิดปกติทางพันธุกรรมบางอย่างที่ทำให้เกล็ดเลือดสูงอันนี้ก็มันก็ต้องถ้าแบบนี้จะต้องกินแอสไพรินเพื่อไม่ให้มันมีการอุดตันของพวกนี้แล้วก็ถ้ามี JAK2 mutation มันสามารถกินยาต้าน JAK2 ได้เลยมันจะมียาตัวหนึ่งเลยชื่อ Jakafi เนี่ยสามารถที่จะต้าน JAK2 mutation ได้แต่ว่าพวกนี้ต้องระวังบางคนมันกลายไปเป็นมะเร็งบางอย่างด้วยเราก็ต้องแบบตรวจติดตามเป็นระยะเด็ก4 เดือนกินนมแม่ใส่ขวดที่แช่ตู้เย็นนานๆเวลาอุ่นใช้น้ำร้อนจากไมโครเวฟมาแช่ขวดที่มีน้ำนมเด็กไม่ยอมดูดนมเย็นเด็กเขาไม่ชอบนมเย็นอยู่แล้ว ไม่ทราบว่าคลื่นรังสีทางไมโครเวฟไม่มีผลอะไรครับสามารถใช้ได้แต่จริงๆมันใช้เป็นตู้อบของขวดเด็กดีกว่าเนาะพวกนั้นนะถ้าสมัยก่อนก็ใช้ต้มเอามันก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับแต่ต้องแน่ใจก่อนว่าขวดพวกนั้นเข้าไมโครเวฟได้นะไม่งั้นมันก็ละลายออกมาต้องระวังวัดความดันในท่านอนและความดันสูงมากกว่าท่านั่งอย่างนี้แล้วปกติมันต้องวัดความดันในท่านั่งอยู่แล้วหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่มันมีเหตุผลบางอย่างเหมือนกันที่ต้องวัดในท่านอน
คือถ้าวัดในท่านอนอะแล้วมันสูงมากๆอันนี้ก็ไม่ปกตินะมันมันต้องสูงกว่าท่านั่งเป็นธรรมดาอยู่แล้วคือท่านอนอะสูงที่สุดนั่งอะกลางๆยืนอะมันควรจะต่ำสุดแต่มันไม่ควรจะแตกต่างกันมากเพราะถ้ามันแตกต่างกันมากบางคนลุกขึ้นมาก็หน้ามืดไปเลยก็มีโรคแบบนั้นเหมือนกันเรียกว่า orthostatic hypotension มีสาเหตุหลากหลายเยอะแยะไปหมดแต่โดยทั่วไปเนี่ยถ้าวัดมาตรฐานคือต้องนั่งวัดแขนข้างซ้ายในระดับที่มันอยู่ตรงกับหัวใจแล้วก็ไอ้ที่ตัววัดอะมันต้องอยู่ประมาณ2ใน3ของความยาวแขนด้านบนไม่ใช่แบบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มหรือว่าเล็กจิ๋วเดียวถ้ามันเล็กเกินไปเนี่ยความดันจะสูงเวอร์ถ้ามันใหญ่เกินไปความดันก็จะต่ำเกินไปก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสมแค่นั้นเองเนาะแต่ถ้าสูงมากๆจริงอันนี้มีเหตุผลเหมือนกันต้องไปหาเหตุว่าเฮ้ยทำไมมันสูงขนาดนั้นนะครับสวัสดิการคนป่วยเมืองไทยฝึก Nurse Practitioner มาเยอะๆช่วยหมอได้มากขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเอาจริงหนูสมมุติทุกวันนี้พี่พยาบาลเจาะเลือดเก่งกว่าหนูอีกแน่นอนเขาแบบทำทุกวันอะเราเจาะเลือดไม่ได้แล้วตอนนี้ถ้าเรียกเราไปก็ใส่สาย Central Line เข้าไปหลอดเลือดดำใหญ่หลังอย่างเดียวแล้วถามอย่างอื่นไม่น่าจะเจาะได้แล้วถ้าพยาบาลเจาะไม่ได้เราก็ไม่ได้เจาะนะบางคนคนไข้บางคนจะบอกว่าอยากให้หมอเจาะมากกว่าพยาบาลแต่อาจารย์ว่าอยากจะโดนเจาะบ่อยนั่นเองแต่อาจารย์หมอก็จะบอกว่าให้พยาบาลเจาะเถอะหมอไม่ได้เจาะมานานแล้วให้ผมเจาะได้นะแต่เจาะ10ทีมันอาจจะเข้าสักทีนึงแต่ถ้าพยาบาลอาจจะเข้าตั้งแต่ทีแรกเลยก็ได้นะเป็นอย่างนั้นโรงพยาบาลจุฬาเอารองเท้ามาวางเรียงกันเป็นยาวๆใช่เดี๋ยวนี้มันก็ยังมีอยู่แหละในบางโรงพยาบาลนะครับสมัยที่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดโรงพยาบาลตอนนั้นไป101ตึกเนี่ยมันควรจะรับคนไข้แบบตรงชั้นนั้นน่ะ40คนมีคนไข้แบบนอนอยู่ใต้เตียงด้วยเพราะเตียงมันไม่มีคนหนึ่งเตียงข้างบนคนหนึ่งใต้เตียงแต่เป็นคนไข้ทั้งคู่นะไม่เกี่ยวอะไรกันไม่ใช่แบบครอบครัวเดียวกันนะครับโหดขนาดนั้นแล้วก็มีเรียงตับออกมาข้างนอกซึ่งออกมาจนถึงทางเดินข้างนอกนอนอยู่ตรงพื้นกับเปลส่วนญาติคนไข้ที่มาเยี่ยมอะมันก็จะมีศาลาอยู่อันหนึ่งแล้วก็ไปหามุ้งกางนอนเอาเองสำหรับคนที่บ้านไกลก็มานอนอยู่ตรงนั้นหรือว่าแบบไปวอร์ดเด็กอย่างเงี้ยวอร์ดเด็กเขาก็มันจะมีเสาน้ำเกลือเด็กใช่ไหมแต่เสาไม่พอไปหาไม้ไผ่ตัดมาแล้วแขวนเกลือถูเองแม่ก็ต้องถืออย่างเงี้ยแม่ถือแล้วก็อุ้มลูกแล้วก็นอนพิงผนังอะไรสักอย่างไม่รู้ตอนนี้จะเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่านะแต่สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงคือแบบคนเยอะมากวิ่งเข้าออกฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวค่อยมาฟังเอาทีหลังก็ได้นี่น้องคนนี้ก็ตามไม่เจอกัปตันไอดอลมากเลยสอบติดแพทย์ประจำคณะนี่ตามมาจากสมัยโน้นเลยนะยังดีนานมาก3-4 ปีที่แล้วได้เดี๋ยวพอผ่านไปอีก30 ปีเขานี่ก็เป็นหมอเต็มตัวแล้วอาจจะใช้ทุนแล้วก็เตรียมสอบมาต่างประเทศน่าสนใจติดตามต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะติดตามว่าเฮ้ยน้องเขาเป็นยังไงต่อเพราะว่าแบบเฮ้ยคนดังขนาดนี้มาเราต้องติดตามต่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวในอนาคตเขาจะเป็นขนาดไหนน่าสนใจไก่จิกตาแล้วมองเห็นเป็นใยแมงมุมต้องทำอย่างไรบ้างต้องไปหาหมอตาก่อนไปทำไงให้ไก่มันจิกเนี่ยมันน่าจะเจ็บมากเลยครับขนาดแค่แบบขนตาเข้าไปหนูยังแบบร้องไห้ตลอดเวลายังเคืองเลยแต่พวกนี้ต้องไปให้หมอตาเขาตรวจก่อนแน่ๆอยู่แล้วว่ามันโดนอะไรหรือเปล่าเนาะโรดิวซิลินีออนร้องในพิธีเปิดโอลิมปิกเดี๋ยวเราต้องกลับไปย้อนดูเนาะคำว่า thank you เหมือนเป็นมารยาทพื้นฐานของฝรั่งใช่เล็กน้อยแค่ไหนก็ thank you ใช่เราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเจออะไรแค่ไหนเราก็สวัสดี thank you แต่ไม่แบบ thank you teacher นะอันนี้ไม่เคยนะไม่เคยไม่เคยจริงๆคือสมมุติว่าเราไปสอนเฟลโลอย่างเงี้ยมันไม่มีแบบจบคาบเฟลโลยืนขึ้นมา thank you teacher ไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ไม่รู้มันมีที่ไหนเขาทำกันบ้างนะอยากรู้เหมือนกันว่าวัฒนธรรมมันมาจากไหนอะเนาะคือถ้าไปอังกฤษมันก็ไม่น่ามีอยู่ดีนะมันไม่มีอยู่ดีแหละมีประเทศไทยนี่แหละไม่รู้ไปเอามาจากไหไหนคือเราคิดขึ้นมาเองมั้ยความรู้สึกหนูน่ะหนูรู้สึกว่ามันเริ่มจากว่าเขาพยายามจะ encourage ให้เด็กพูดแบบพูดภาษาอังกฤษเป็น nature
ด้วยการทักทายอาจารย์อันนั้นในความรู้สึกหนูแต่ว่ามันกลายเป็นแพทเทิร์นจนเกินไปแบบอาจจะเกินไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบพูดเหมือน signature sentence ที่ทุกคนต้องพูดก่อนเริ่มคลาสแล้วก็จบคลาสหมายถึงนั้นโดยที่มันไม่ได้อะไรนะหมายถึงว่ามันไม่ได้ปลูกฝังเข้าไปในหัวว่าแบบเราควรจะทักทายคนอื่นว่าอะไรไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ conversation แต่มันแค่เป็นเหมือนแบบประโยคที่แบบต้องพูดแค่นั้นพูดก็พูดตามไปนั้นแต่ไม่ได้เรียนรู้อะไรจากมันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไปได้สมัยก่อนมีอาจารย์ภาษาอังกฤษคนหนึ่งเขามักจะให้ท่องพวกสุภาษิตภาษาอังกฤษไม่รู้เคยเจอป่ะidioms พูดว่ามาให้มาท่องซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้มันคืออะไรคือคำศัพท์มันแบบเราไม่เคยใช้คำนี้มาก่อนแล้วมันแปลว่าอะไรเรารู้สึกว่าภาษาอังกฤษของระบบการศึกษาไทยหลายๆครั้งอะมันสอน idioms จริงมันสอนพวก slang สอนอะไรแต่ไม่รู้เพราะอะไรทั้งหมดเหล่านั้นที่สอนมันไม่เคยเอามาพูดในชีวิตจริงมันไม่เหมือน slang ที่ฝรั่งพูดไม่เหมือน slang ที่คนต่างชาติพูดเลยหรือแม้แต่ทั้ง idioms แม้กระทั่งแบบการเปรียบเทียบต่างๆอย่างเงี้ยไม่มีใครเขาเอามาใช้กันแสดงว่ามันอาจจะไปเปิดตำราผิดเล่ม สอนเรื่องผิดอย่างอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบเนี่ยอาจารย์ภาษาอังกฤษน่าจะแบบมีงบนะไปอยู่อเมริกาสักเดือนนึงไปดูซิเขาคุยอะไรกันอะไรเงี้ยจะได้แบบกลับมาแล้วใช้ภาษาพวกนั้นจริงๆเพราะถ้าเขาไม่เห็นฝรั่งเขาคุยอะไรกันมันก็สอนไม่ถูกต้องเนาะใช่ไหมรักษากับหมอที่ไปที่โรงพยาบาลแล้วไปคลินิกของอาจารย์หมอคนนั้นแต่ความคิดในการรักษาต่างกันคุณจะเชื่อใครดีเฮ้ยถ้าเป็นอาจารย์คนเดียวกันมันน่าจะแบบคิดเหมือนกันไหม แต่ถ้าเป็นหมอคนละคนคุณจะเชื่อคนไหนดีวิธีก็คือถามดูซิว่าหลักการในการคิดของเขาเนี่ยอะไรที่มันแบบดูแล้วมันเข้าท่ากว่ากันเชื่อในวิธีคิดของเขาเราไม่สามารถเชื่อได้ตัวบุคคลได้นะเราต้องเชื่อว่าเหตุผลตรรกะของเขาเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่านั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าหา2คนแล้วมันคิดไม่เหมือนกันบางทีต้องมีคนที่3 third opinion ให้เป็นคนตัดสินดูว่าเหมือนใครมากกว่าเนาะอยากเป็นนักกีฬาหนูว่าเลยนักกีฬามันดีกีฬาอะไรก็ดีทั้งนั้นนะเราต้องแบบเล่นเนาะถ้าเล่นกีฬามันช่วยหลายๆอย่างทั้งสภาพร่างกายจิตใจความถึกทนนะแล้วก็การจัดสรรเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าถ้าเกิดคนที่เรียนอย่างเดียวมันก็ได้แค่เรียนอย่างเดียวเนาะอาจจะเก่งแค่ตอนเรียนแต่ว่าอย่างอื่นทำไม่ได้แล้วโลกเรามันไม่ได้มีเฉพาะเรียนอย่างเดียวเหมือนอย่างที่1ในคลาสของพี่ก็คือออกกำลังกายนะวิ่งแหลกเลยตอนนี้ก็คือวิ่งเขาวิ่งเก่งมากไม่ใช่แบบวันๆเอาแต่เรียนอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วสมัยก่อนพอเราไปขอให้เขาทำกิจกรรมเขาก็ทำกับเราตอนนั้นแข่งวิจัยก็อยู่ทีมเดียวกันก็คือช่วยกันเราจะแบบคนนี้เขาเก่งเราก็ไปขอแปะอยู่กับเขาด้วยอะไรเงี้ยแล้วดีนะคือตอนมาเมืองนอกเขามาก่อนนะพี่มาทีหลังเพราะเรา5 ปีกว่าเราจะมาเขาก็แบบจะจบแล้วเนี่ยเรามาถึงตอนแรกแบบอยากจะไปเรียนที่เนี่ย Albert Einstein Medical Center ซึ่งมันเข้ายากมากตอนนั้นคือแบบคนที่เข้าก็มีแต่เหรียญทองกับที่2แค่เนี้ยซึ่งเราไม่ได้ทั้งคู่เลยเราก็ไม่สมัครดีกว่าว่ะสมัครไปก็คงไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็เอาวะไปเมืองนี้แล้วก็ไปนัดเจอเพื่อนคนนี้ที่อยู่ด้วยกันแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่สมัครไปล่ะดูโปรไฟล์ก็น่าจะโอเคเดี๋ยวเอาคะแนนไปเนี่ยเอาไปคุยกับหัวหน้าให้ซึ่งก็เป็นโปรแกรมไดเรกเตอร์เราก็แบบเอาวะส่งก็ส่งเสร็จปุ๊บก็เขาก็เรียกไปคุยก็เลยได้ก็เลยรู้สึกว่าเพื่อนนี่มันช่วยสุดยอดมากสามารถช่วยได้เยอะจริงๆลูกสาวเรียนป. 5 นานาชาติจบป. 6 เรียนนานาชาติเหมือนเดิมเทอมเกินละ 100,000 ไม่ไหวแนะนำว่าควรเตรียมตัวหรือสอบที่ไหนดีคือหนูว่าความยากมันจะอยู่ที่เด็กนานาชาติมาเข้าโรงเรียนไทยมันปรับตัวเยอะมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ภาษาในการสอนแต่มันคือเนเจอร์ทุกอย่างในโรงเรียนหนูรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้มันจะมีโครงการของ International School หลายๆที่เขาเปิดเป็นเหมือนทุนให้สอบถ้าเป็นไปได้ลองไปสอบดูเหมือนเคยเห็นของ King College เคยเห็นของ Harrow หรืออะไรประมาณนี้ค่ะแต่จำไม่ได้แล้วว่าตอนนี้มีอะไรที่ยังเปิดอยู่บ้างแต่ว่าแนะนำว่าให้ลองไปสอบดูถ้าได้ถ้าไม่ได้แนะนำให้ลองส่งเป็นพวก EP English Program หรืออะไรอย่างนี้เพราะว่ามันจะ
ง่ายกว่าให้น้องไปเรียนโปรแกรมไทยไปเลยหนูว่าไทยไปเลยอาจจะยากเกินไปการสลับมาไทยนี่คือโหดนะโหดมากแค่การเรียนอย่างเดียวก็ไม่เหมือนกันแล้วแล้วถ้าเรียนนานาชาติมาตลอดมาเรียนวิชาภาษาไทยคราวนี้น่าสนุกแน่นอนไม่รู้เลยมันพูดถึงอะไรกันแน่กลอนสุนทรภู่นี่คือแบบตอบไม่ได้แน่นอนหนูว่ามันน่าจะยากเกินไปใช่ก็ลองดูแล้วกันเนาะ LaTeX เป็น type setting ในการทำหนังสือ textbook ส่วนใหญ่อันนี้ไม่เคยใช้เหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะพันทิปรู้ทุกเรื่อง อันนี้พันทิปรู้ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องชาวบ้าน ไม่ใช่เรื่องของเราสมัยก่อนก็ต้องเข้าพันทิปบอร์ดแล้วไปนั่งดูว่าเขาเมาอะไรกันวัคซีนขนาดใหญ่ผลิตหลายบริษัทตัวยาของแต่ละที่เหมือนกันหรือเปล่าก็เหมือนกันนะฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรมันจะมีแค่แบบ quadrivalent กับ trivalent แล้วก็ high dose กับ low dose ถ้าอายุเยอะ65ปีhigh dose เท่านั้นเพราะว่าภูมิมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่มันต้องกระตุ้นเยอะๆหน่อยถ้าเด็กๆหน่อยก็ low dose ได้หรือภูมิต้านทานบกพร่องก็ต้อง high dose เท่านั้นแต่สำหรับผมจะเลือก quadrivalent เสมอ trivalent เอาทำไมมันป้องกันได้3ตัวเอาตัวที่มันป้องกันได้เยอะๆดีกว่าเนาะแบบฉีดทั้งทีก็ฉีดให้มัน cover ไปเลยใช่จะเอาทำไม3ตัวเอามันให้4ตัวเลยงานที่ทำอยู่มีกลุ่มไลน์ของหน่วยราชการที่เป็น competent authority อันนั้นก็ดีนะครับมันจะได้แบบเราขออะไรเขาจะได้ให้เราได้บ้างเนาะน้องเป็นนักกีฬาอะไรนี่ตั้งแต่ตอนมัธยมรวมถึงประถมปลายๆหนูเป็นนักกีฬาแฮนด์บอลมาก่อนแล้วพอมาเข้ามหาลัยมันไม่มีแฮนด์บอลให้เล่นแล้วก็เลยไปเล่นบาสเกตบอลแทนแต่น่าจะเล่นทุกอย่างดูแบบเนี้ยเล่นหมดเลยหนูฮอกกี้ก็เล่นได้วิ่งก็เล่นได้อันนี้เจ๋งดูนี่มันทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยหนูมันเป็นเพราะที่โรงเรียนเป็นคนส่งเสริมให้ทำซะมากกว่าคือโรงเรียนหนูแปลกมากปกติถ้าเป็นโรงเรียนไทยค่า PE หรือค่าพละมันจะแค่แบบชั่วโมงนึงแล้วก็แบบแค่เปลี่ยนชุดแป๊บเดียวก็หมดเวลาแล้วอันนี้คือแบบโรงเรียนไทยปกติโรงเรียนหนูอะพละ2ชั่วโมงเล่นมันเต็มเลยจนมันชินไปเองหนูเล่นไปหมดแล้วซอฟต์บอลเทเบิลเทนนิสแบดมินตันมันโดนสอนมาทุกอย่างแล้วคือสมัยนั้นไอ้พวกนี้ไม่ได้เล่นในโรงเรียนเราไปเล่นกันเองแบดก็เอาไม้แบดมาตีกับเพื่อนที่โรงเรียนแล้วก็ไม่ใช่ในคอร์ตแบดด้วยในที่แบบโล่งๆที่ลมแรงๆแล้วก็ตีแล้ววิ่งไล่ตามลูกเองลมมันวิ่งทางไหนอะไรเงี้ยแล้วก็สมัยก่อนก็ตะก้อบอลซึ่งครูเนี่ยไม่ได้สอนนะแต่พวกเราก็เล่นกันเองเล่นคือแบบหาเวลาว่างเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไอ้ที่สอนเนี่ยคืออาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่พวกฟันดาบอะไรเงี้ยไม่รู้ไปใช้อะไรมันก็ไม่ได้เอาไปแข่งอะไรจนกว่าเข้ามหาลัยโอเคมี fencing อะไรเงี้ยนะจะแบบได้เล่นหน่อยนอนเลอบ่อยกดไหลย้อนหรือเปล่าอาจจะใช่ครับขึ้นกินอะไรเข้าไปตอนก่อนนอนนะลองไปดูคลิปที่ทำไว้เรื่องกรดไหลย้อนมันอาจจะต้องทำอย่างนั้นต้องเปลี่ยนหัวใจกับปอดพร้อมกันเป็นไปได้ไหมได้ครับสามารถทำได้แต่ยากหน่อยเท่านั้นเองอเมริกามีหมอไปตรวจถึงบ้านหรือเปล่าเป็นบางสาขาไม่ได้ทุกสาขานะรับเลี้ยงจากเพื่อนร่วมงานตั้งแต่3รอบใช่วันก่อนก็เลี้ยงไปแล้วถ่ายรูปมาด้วย ถ่ายรูปไปเรียบร้อยเดี๋ยวจะมีอีก2รอบนะครับ80 ปี Severe Pulmonary Hypertension ตัวนี้อันตรายหรือเปล่ามันก็ไม่ได้อันตรายอะไรครับมันก็แค่ส่วนหัวใจส่วนหลอดเลือดเท่านั้นเองแต่ว่าการจะวินิจฉัยว่าเป็น Severe Pulmonary Hypertension ได้เนี่ยจะต้องสวนหัวใจก่อนถึงจะบอกได้นะไม่ใช่แบบเราทำ Echo แล้วบอกเป็น Severe เลยเนี่ยคงจะยังไม่ได้นะครับอาการแรงดันในปอดสูงหัวใจโตปอดรั่วมีปอดข้างเดียวผ่าตัดผนังหัวใจเมื่อ30 ปีที่แล้วอันนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนหัวใจกับปอดได้นะแต่เมืองไทยเนี่ยผมยังไม่เห็นที่ไหนทำนะครับที่จะเปลี่ยนหัวใจแล้วก็ปอดพร้อมกันดังนั้นเนี่ยต้องไปลองคุยกับอาจารย์ดีๆเพราะบางทีอย่างเงี้ยส่งไปเปลี่ยนต่างประเทศถ้าปลูกถ่ายหัวใจอย่างเดียวที่ประเทศไทยมันยังพอมีโอกาสบ้างแต่หัวใจกับปอดที่ไทยเลยเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่ายากเกินไปนิดนึง How to ขยันแบบนี่หนูว่าหนู classify ตัวเองเป็นคนขี้เกียจหนูไม่ได้ classify ตัวเองเป็นคนขยัน
แต่หนูรู้สึกว่าหลายๆครั้งเคยคุยกับเพื่อนแล้วก็เคยคุยกับรุ่นน้องอะไรเหมือนกันที่หนูดูขยันในสายตาคนอื่นเพราะหนูพยายามหนูขี้เกียจเนี่ยแหละแล้วหนูพยายามจะทำให้มันเสร็จเร็วที่สุดอันนี้ใช้ได้มันเลยทำให้หนูดูเป็นคนขยันในสายตาคนอื่นแต่จริงๆแล้วอะหนูแค่พยายามจะทำ task ของหนูให้มันเสร็จเร็วที่สุดแล้วหนูจะไปทำอย่างอื่นจริงอันนี้เห็นด้วยจริงๆเพราะว่าก็เป็นเหมือนกันจริงๆไม่ได้เป็นคนขยันเป็นคนขี้เกียจแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันได้ผลลัพธ์ออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดมันก็ต้องแบบนี่แหละเพราะมันวิถีของคนขี้เกียจคือต้องรีบทำเร็วๆแล้วไปทำอย่างอื่นใช่เปล่าไม่ใช่แบบขยันนี่คือต้องอยู่กับมันทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยเราไม่ขนาดนั้นใช่หนูรู้ตัวว่าแบบหนูไม่ใช่คนชอบอ่านหนังสือด้วยซ้ำหนูไม่สามารถแบบนั่งอ่านหนังสือเป็น10 ชั่วโมงได้แล้วปัจจุบันนี้นะหมายถึงว่าตั้งแต่เข้าโรงเรียนแพทย์มาไม่สามารถทำได้แล้วอันนี้ก็ไม่เคยอ่านแล้วตอนนี้ใช่มันทำไม่ได้แล้วมันได้อ่านแบบอ่านเล็กๆน้อยๆบางทีก็แบบดูคลิปยูทูบแต่แบบมันก็คือเป็นความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ต้องเรียนนั่นแหละแต่ดูเอาไม่อยากอ่านเพราะรู้สึกว่าฟังเร็วกว่าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกมันจะมีวิธีการที่จะแบบถ้าคิดแบบคนขี้เกียจอะมันจะหาวิธีการที่แบบทำให้มันเสร็จเร็วขึ้นได้ดีกว่าอย่าไป spend time กับมันเยอะเหนื่อยโอ้อันนี้เห็นด้วยมากเลยเพราะว่าถ้าเราต้องไปนั่งท่องนั่งจำอะไรอยู่เรื่อยๆมันนานอะเวลาชีวิตเรามันมีค่ามากกว่าการอ่านหนังสือมันควรต้องไปเนาะไปหาของกินไปเดินเที่ยวไปอะไรบ้างนั่นแหละให้กัปตันอันมาช่วยย้ายของหน่อย อย่าเลยทรมานน้องเขาตอนนี้ในห้องก็เนี่ยถามเขาเรากล่ เก็ อบ งเต็ม กล่องเนี่ยหนังสือข้างบนก็หายไปแล้วเราเก็บเมื่อวานแล้วเดี๋ยวพระนี่เก็บรอบสุดท้ายเพราะว่าไม่อยากจะให้ท่านไปอยู่ในกล่องนานต้องหาที่เก็บดีๆก่อนรอสอนอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์เดี๋ยวไว้ค่อยสอนจริงๆอันหนึ่งที่อยากสอนคือสอนอ่าน CT scan แต่ว่าน่าจะยากหน่อยแล้วก็บางที CT scan ของปอดมันมีโรคเราจะเรียกโรคกลุ่มนี้ว่าโรค interstitial lung disease คือเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่อยู่ในปอดแล้วมันมีปัญหาแล้วมันมีหลายโรคมากๆแต่ละโรคเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันเลยบางทีโรคเดียวกันก็หน้าตาไม่เหมือนกันแล้วเราก็แบบไม่รู้จะสอนไงแต่คือถ้าเกิดว่าเป็น fellow ที่วนอยู่กับผมแบบนานพออย่างเงี้ยจนกระทั่งเราเล่าเรื่องของการผูกถ่ายปอดไปหมดแล้วบางทีเราจะเล่าโรคแปลกๆพวกนั้นเช่นเราคุยเรื่องปลูกถ่ายปอดใช่ไหมเราลองคุยเรื่องปลูกถ่ายหัวใจตับไตลำไส้การทำสเต็มเซลล์ของจริงนะไม่ใช่สเต็มเซลล์ที่แบบฉีดเข้าหน้าเข้าข้อที่ประเทศไทยก็แบบอะไรนะคิดว่ามันช่วยที่มันอันนี้มันมีของจริงๆปลูกถ่ายไขกระดูกนะคือการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์เราก็คุยเรื่องพวกนั้นกันบ้างบางทีก็คุยเรื่องโรคปอดที่แปลกๆที่แบบไม่เคยเจอเราก็มีคุยก็หนูว่าจริงๆการอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์กับการอ่าน CT scan มันต้องเข้าใจ anatomy ก่อนดังนั้นแบบถ้าอาจารย์จะสอนให้ทุกคนเข้าใจกลายว่าทุกคนเขาก็ต้องแบบพอมีความรู้บ้างเกี่ยวกับ anatomy มันถึงจะแบบเข้าใจและเห็นภาพเพราะหนูรู้สึกว่าเอ็กซเรย์มันเห็นเลยว่าแบบโอเคอันนี้คือปอดนะอันนี้คือหัวใจนะแต่ถ้า CT มันจะเป็นแบบภาพตัดขวางแล้วถ้าคนที่ไม่รู้ anatomy มันจะงงว่ารูนี้คืออะไรจริงๆมันไม่ได้ยากมากนะเพราะว่าเวลาที่เราสอนคนไข้ว่าเขาเป็นโรคนี้แล้วเราทำ CT มาแล้วมันเจออะไรเนี่ยเปิด CT ให้เขาดูเลยเปิดแล้วก็ชี้ด้วยไอ้เนี่ยเป็นอย่างงี้อันนี้ไม่ปกติทำไมไม่ปกติแล้วเราสงสัยอะไรเราต้องไปทำอะไรกับมันเขาจะเข้าใจได้ดีกว่าการที่เราพูดไปลอยๆโดยที่เขาไม่เห็นรูปคือบางคนแล้วแบบอย่างงี้มันน่าจะต้องตัดสินใจแบบเนี้ยถ้าคนไข้ที่แบบตัดสินใจไม่ถูกหรือว่าแบบคุยยากๆบางทีเราโอเคเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราเปิดรูปให้ดูแล้วคุณว่าไงกับรูปแบบนี้จะได้ตั้งคำถามอะไรที่ถูกต้องเนาะอย่าที่ทำงานเพราะได้รับโพรโมตเปล่าครับกระโดดออกไปเลยยังไม่มีเลยเดี๋ยวเราจะเป็นคนแบบไม่มีงานแป๊บหนึ่งแต่ว่าระหว่างนั้นเดี๋ยวเราหาทางทำอย่างอื่นไปก่อนขอดู EKG กัปตันอันนี้ไม่รู้ยังไม่เคยทำ EKG เลยค่ะมันต้องไปก็ติด lead ต้องไปติดไปลองทำดูแล้วก็เดี๋ยวนี้มันเด็กรุ่นนี้จะมีเรียนอัลตราซาวด์ด้วยอัลตราซาวด์หัวใจกับปอดใน ICU ซึ่งสมัยก่อนไม่มีเรียนรุ่นนี้ต้องมีต้องหัดทำให้พอเป็นบ้างแล้วส่วนใหญ่ที่ทำกันก็ผัดกันทำแล้วแหละแต่ผู้หญิงมันจะยากหน่อยก็ไปทำกับเพื่อนผู้ชายแทนเพื่อนผู้ชายก็ทำได้ถ้าผู้หญิงก็ทำได้ตรงคออย่างเดียวเราตรวจคออัลตราซาวด์คอดูไทรอยด์เล่นๆอย่างเงี้ยหรือว่าอัลตราซาวด์ขาเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบเวลามี DVT หรือมีริ่มเลือดไปอุดตันอย่างเงี้ยมันต้องทำอัลตราซาวด์ที่ขาจริงก็ยากเหมือนกันนะทั้งผู้ชายผู้หญิงก็ยากทั้งคู่มันทำไม่ได้ต้องไปดูกับคนไข้เอาแล้วกัน
ก็ไปทำกับคนไข้ใน ICU ที่แบบเราวางยาสลบไปหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะพอทำได้บ้าง BBA CU น่าเรียนไหมเกริ่นก่อนน้องอันเรียนอยู่ BBA เหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่ธรรมศาสตร์หนูรู้สึกว่า BBA เมืองไทยอะมันไม่ได้ international ขนาดนั้นใช้คำนี้แล้วกันก็ยังเป็นเด็กไทยกันเองนี่แหละเข้าไปเรียนแล้วก็ ratio ของเด็กอินเตอร์ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าหนูรู้สึกว่าสำหรับใครที่ไม่ได้อยากจะไปเมืองนอกหรือรู้สึกว่าแบบมันใช้เงินน้อยกว่าด้วยแล้วก็ยังได้ภาษาอังกฤษอยู่อะหนูว่าเป็นก็เป็นโปรแกรมที่น่าสนใจคืออาจารย์สอนเป็นภาษาอังกฤษแต่ยูไม่ต้องไปเมืองนอกนี่ก็เหมือนกันน้องพี่ก็จบ BBA ธรรมศาสตร์ แต่ก็ไปต่อต่างประเทศหลังจากนั้นเหมือนกันคือจบ BBA เสร็จปุ๊บก็ทำงานแล้วก็ไปต่อต่างประเทศอธิบายเรื่องทานโปรตีนมากเกินไปทำให้เกิดสมองเสื่อมเกี่ยวกับอะไมลอยด์อันนี้ไม่เป็นความจริงครับอันนี้น่าจะเป็นการจับแพะจนแกะมั่วไปหมดแล้วมันไม่เกี่ยวข้องกับการกินโปรตีนแล้วเราเป็นอะไมลอยด์นะถ้าอันนี้ไปเคยได้ยินมาจากที่ไหนอันนั้นไม่ถูกต้องนะเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบบางคนมีความรู้แบบนิดๆหน่อยๆแล้วมันต่อกันไปต่อมาจนแบบมั่วไปหมดอะไรเงี้ยเยอะพอสมควรเลยทีเดียวก็ต้องระวังนะมะเร็งระยะสุดท้ายทำให้เขาสบายที่สุดมีวิธีไหมมีมอร์ฟีนคือบางทีเราต้องรู้ว่าคนที่เขาช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาต้องการอะไรก่อนเราต้องถามเขาก่อนนะว่าเขามีความเห็นยังไงเกี่ยวข้องกับการที่เขาป่วยตอนนี้แล้วเขารู้สึกอะไรที่ยังติดค้างคาในใจอยู่เพราะไอ้นั่นแหละที่ทำให้เขาทรมานเช่นบางทีแบบเรายังไม่ได้สั่งเสียลูกเรายังไม่ตามพินัยกรรมเรายังไม่ได้แบบเห็นลูกแต่งงานอะไรเงี้ยบางทีอะถ้าเราช่วยเขาได้ตรงนั้นน่ะความทรมานของเขามันจะลดลงได้ด้วยที่เราไม่ต้องใช้ยาเลยนะอย่างนี้คงเคยเห็นแบบคนแต่งงานในโรงพยาบาลเพราะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนี่ก็เคยจัดมาแล้วพี่ก็เคยเป็นคนจัดงานแต่งงานให้คนไข้ในโรงพยาบาลแล้วอันนึงเป็นงานแต่งงานLGBTQ ด้วยผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชายเคยจัดมาหมดแล้วทำเองด้วยเราก็แบบแล้วจะให้แบบเรียกบาทหลวงอะไรมาหรือเปล่าเพราะข้าพเจ้าไม่รู้เรื่องนะว่าต้องพูดอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่เราแบบเราเป็นหมอแล้วเราก็เรียกบาทหลวงเขาเป็นศาสนาคริสต์เราก็แบบเอาเข้ามาเราก็พูดให้เขาอะไรเงี้ยแล้วก็ในช่วงนั้นด้วยคือคนไข้จะรู้สึกดีขึ้นมาทุกอย่างมันดีขึ้นอย่างชัดเจนแต่หลังจากนั้นก็จะไปเราก็แบบทำให้เขาได้ดีที่สุดแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยเช่นทรมานหายใจแล้วมันเหนื่อยมันเจ็บอย่างเงี้ยมอร์ฟีนได้หมดทุกอย่างแต่ว่ามันมีวิธีหมดนั่นแหละนะครับเรื่องพวกนี้จริงๆมันอาจจะไม่ค่อยมีคนคิดถึงกันเท่าไรเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นหมอก็จะแบบเฮ้ยยาแก้ปวดยาลดอาการแต่ว่าเราลืมดูอย่างอื่นที่เขาต้องการในสังคมไปซึ่งถ้าเราลองคิดว่าเขาเป็นญาติเราสักคนเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเขาจะเอาอะไรเราจะเข้าใจเองถ้าใครแบบเคยมีญาติที่แบบอยู่ในภาวะเนี้ยแล้วจะเสียนะจะรู้เลยแหละบางทีเราเขาอยากกินอะไรอ้าวกินเลยอยากทุเรียนใช่ไหมตามสบายอยากกินสเต็กเอาตามสบายถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าบางคนกินไม่ไหวกินแล้วจะสำลักกินแล้วแบบเบาหวานขึ้นช่างเขาเถอะครับกินไปเถอะตอนนั้นนะเนาะ Cystic Fibrosis รักษายังไงเดี๋ยวนี้มันมียาที่ค่อนข้างดีแต่ว่ามันขึ้นกับ mutation ที่เราเป็นเคยรู้จักโรคนี้ไหมเคยได้ยินคุ้นชื่อๆเมืองไทยไม่มี มันมีแต่ที่นี่แหละที่มีเยอะแยะหน่อยมันเป็นโรคที่มันมีอ่าเรียกว่าเป็น chloride channel ผิดปกติตัวหนึ่งชื่อ CFTR นะ Cystic Fibrosis Transmembrane Regulator มันผิดปกติมันมีอยู่ทั้งหมด6แบบแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะมี mutation ในยีนที่ไม่เหมือนกันที่เราเจอเยอะที่สุดเนี่ยมันเป็น mutation ที่เรียกว่า delta F508 ซึ่งถ้ามี mutation ตัวนี้เนี่ยยาที่เราใช้ได้มันจะมีที่อเมริกาออกมาประมาณ 2-3 ปีก่อนชื่อ Trikafta เป็นยา3ตัวประกอบกันแล้วมันสามารถเปลี่ยนชีวิตของคนพวกนี้แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยเพราะสมัยก่อนที่จะมียาตัวนี้ออกมาหลายคนจะต้องมารอการปลูกถ่ายปอดใช่ไหมแล้วพอมียาปุ๊บเราจ่ายให้เขาไม่ต้องปลูกถ่ายปอดเลยดีเลยคือมีคนหนึ่งอยู่บนลิสต์ transplant มาแบบสักพักหนึ่งแล้วพอจ่ายยานี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมดีขึ้นเอาออกไปเลยไม่ต้องปลูกแล้วเอากลับไปดูแลเองแล้วกันคือกินไอ้แค่นี้ไปวันละ2 เม็ดจบอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ดูแลได้แต่ที่เหลือก็คือจะต้องให้เขาไอเอาพวกเสมหะที่มันคั่งออกมาให้หมดไม่งั้นมันจะติดเชื้อแล้วก็มีโรคไซนัสแล้วก็ Cystic Fibrosis เนี่ยจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่อนข้างง่ายดังนั้นจะต้องส่องกล้อง
เร็วนิดนึงเช่น40 ปีก็ต้องส่องละจะไปรอเหมือนแบบ45-50เหมือนคนทั่วไปไม่ได้แหละนะนั่นแหละลังแคนเซอร์วินิจตรวจติดตามรักษาด้วยการตรวจค่า CA หรือเปล่าไม่เสมอไปมันมีลังแคนเซอร์บางชนิดเท่านั้นที่มีค่า CA ขึ้นคือต้องเป็นพวกอะดีโนคาร์ซิโนมาบางชนิดที่มันค่า CA ขึ้นดังนั้นส่วนใหญ่เราไม่ตรวจติดตามด้วยค่า CA นะครับเราจะตรวจติดตามด้วยการทำ CT สแกนเป็นหลักน้องทำช่อง YouTube ทำไปแล้วครับแต่ยังไม่มีอะไรเลย ไม่แน่เดี๋ยวเขาอาจจะมีเราไปติดตามไว้ก่อนครับติดตามแล้วเดี๋ยวพอน้องเขาโผล่ขึ้นมาเราก็เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่อะไร Thank you teacher see you again tomorrow goodbye นี้แหละ postdoc กับ fellow ต่างกันยังไงขึ้นอยู่กับการศึกษา fellowship มันก็คือเรื่องของคล้ายๆปริญญาเอกทางด้านการแพทย์ postdoc เนี่ยคือไม่ใช่แพทย์เป็นอย่างอื่นเรียนปริญญาเอกด้านอื่นเลยเขาก็เรียกว่า postdoc อย่างเงี้ยนะthank you เหมือนพิธีกรรมก่อนเรียนใช่มันก็มีพฤติกรรมนะขอบคุณคุณชวีวรรณนะครับที่สนับสนุนมาถ้าได้เข้าในระบบมักจะโดนกลืนกันไปค่ะทำงานใช่พอทำงานแล้วมันยุ่งมากๆบางทีมันจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราสิ่งอื่นมองไม่เห็นแล้วมันเห็นแต่อันนี้อย่างเดียวนานๆทีจะต้องแบบหยุดนั่งคิดอย่างอื่นบ้างเนาะหัวขาด everyone stand up please ก่อนอันนี้ต้องเป็นหัวหน้าห้องเป็นคนพูดใช่หัวหน้าห้องต้องเป็นคนพูดเนี่ยเหมือนกันทุกโรงเรียนเลยไม่รู้เป็นไรเนอะไม่ว่าโรงเรียนอะไรมันก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนี่ตลกดีพูดอังกฤษได้พูดตามเกมอันนี้ก็น่าสนใจนะถ้าคนเล่นเกมผู้สูงอายุทานหวานไม่หวานไม่มันไม่เค็มแต่เผ็ดมากๆเป็นนิสัยผลเสียอะไรหรือเปล่าก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับยกเว้นถ้าเรามีกรดไหลย้อนมีโรคกระเพาะก็แสบได้หรือบางคนถ้าเหงื่อออกกลางคืนเยอะๆกินของเผ็ดเดี๋ยวก็เหงื่อออกกลางคืนอาจจะรำคาญตัวนะวันนี้พูดถึงยาย่าอันนี้ไม่ได้ดูแล้วคอนเทนต์เกี่ยวกับการฉีดสเต็มเซลล์จริงๆพูดง่ายเลยก็ได้ถ้าเราไปฉีดสเต็มเซลล์ไม่ได้ผลง่ายที่สุดเลยหรือต่อให้มันได้ผลก็ไม่มีการยอมรับว่ามันได้ผลจริงๆเนื่องจากว่ามันไม่มีงานวิจัยที่ออกมาแล้วทำเป็นแบบนั้นส่วนสเต็มเซลล์ที่มันได้ผลมีแต่เป็นการปลูกถ่ายไขกระดูกในการรักษาโรคบางโรคเท่านั้นแค่นั้นเลยจบเลยจะได้ไม่ต้องแบบคิดอะไรให้มันเยินเยอะเนี่ยบางคนบอกว่าเยอรมันเขาก็ทำกันอะไรเงี้ยที่นั่นที่นี่มีคนบอกว่าดีมีคนฉีดแล้วแบบหน้าเด็กลงก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับมันอาจจะแบบ subjective เกินไปนิดนึงใช่จริงๆถ้าอะไรที่ประกันเขาไม่จ่ายก็มักจะแบบบอกได้เลยว่ามันน่าจะเป็นของไม่จริงเคยไปแอบหลับห้องน้ำชพละเพราะมีปัญญาโดดข้ามรั้วเนาะคาร์ดิโอไมโอพาธีมีผลกับไตในระยะยาวหรือเปล่ามีถ้ามันคุมไม่ได้อันนี้รู้ไหมว่าทำไมอาจจะเกี่ยวกับเลือดไปเลี้ยงไม่พอคือถ้าเกิดหัวใจมันบีบเลือดออกไปไม่ได้มันก็ไตก็ได้รับเลือดปริมาณน้อยลงใช่ไหมแต่ว่าในขณะเดียวกันคือหัวใจมันก็รับเลือดเข้ามาไม่ค่อยได้เหมือนกันเนื่องจากว่าตัวมันบีบไม่ไปใช่ไหมเลือดมันก็ค้างอยู่เยอะมันก็รับเลือดใหม่ไม่ได้พอรับเลือดใหม่ไม่ได้เลือดที่มันกลับมาจากไตมันก็กลับมาไม่ได้ทีนี้ไตมันก็ทนมันก็เป็นไงคือความดันในหลอดเลือดดำของไตเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆถ้าสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วหลอดเลือดแดงที่มันอัดเข้าไปในนั้นก็อัดเข้าไปไม่ได้มันก็คือวนกันเป็นลูปอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆคือแบบเลือดก็เลี้ยงไม่ได้ทนไตบวมก็จะมีโรคไตวายมันก็จะมีเรียกคำหนึ่งเรียกว่า cardiorenal syndrome ขึ้นมาเหมือนกันคือมีโรคหัวใจจนกระทั่งทำให้ไตวายวิธีรักษาคือไม่ได้รักษาไตต้องรักษาหัวใจก่อนถึงจะดีเนาะตุ่มมะเร็งระยะเริ่มต้นเครื่อง multi cancer early detection ตรวจ ctDNA มีความแม่นยำหรือเปล่าน่าจะต้องตรวจเซลล์ฟรี DNA ของ cancer มากกว่า
อันนี้น่าจะหมายถึง liquid biopsy ซึ่งจะต้องใช้เลือดปริมาณมากแล้วก็ตรวจหาเซลล์มะเร็งที่มันผิดปกติสักนิดหนึ่งอาจจะพอบอกได้แต่ก็ไม่ 100% นะครับปัจจุบันนี้ยังไม่ใช่การตรวจมาตรฐานเคยทำงานโรงพยาบาลในประเทศไทยไหมเคยที่สมเด็จศรีราชาอย่างงาน CT กับผม ผมว่าอันนั้นมันน่าจะต้องมาที่อเมริกานะจริงๆต้องลองไปถามคนที่เคยมาวนกับเราว่าถ้ามาวนกับเราแบบนานพอจะสอนอ่าน CT สแกนด้วยเนาะเดี๋ยวคลิปรวมคนไข้มีอาการต่างๆไม่ว่าจะไอเจ็บคอน้ำมูกยังไม่เคยเจอคลิปแบบนั้นเนาะคืออาการบางอย่างที่มันมีหลายๆอันนะมันไม่ใช่โรคเดียวกันนะมันอาจจะมีหลายๆอย่างปนกันก็ได้อธิบายกลไก osimertinib ได้หรือเปล่ารักษา adenocarcinoma ผลข้างเคียงที่พบบ่อยคืออะไรตัวนี้ยังที่เราเจอแล้วเรากลัวก็คือปอดอักเสบจากยาพวกนี้แหละยาพวกนี้ใช้แล้วมันบางคนมีปอดอักเสบแต่ว่านอกเหนือจากนั้นคือเรื่องตับที่เราต้องมีการตรวจเลือดดูเรื่อยๆนอกแล้วผลผิดปกติเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่บางคนไม่ก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นแต่ว่าถ้าเป็น adenocarcinoma อย่างน้อยมันจะมีช้อยให้เลือกหลายช้อยหน่อยเพราะว่ายาพวกนี้คือยามุ่งเป้าแล้วเขาจะไปดูว่ามันมี mutation ของยีนชื่อว่ายีน EGFR EGFR Epidermal Growth Factor Receptor แล้วการมิวเทตแต่ละแบบเนี่ยไม่เหมือนกันใช้ยาคนละตัวกันยาเนี่ยก็จะไปยุ่งเกี่ยวกับไอ้พวกนี้นี่แหละแล้วก็บางคนมันจะมีตัวยีนตัวอื่นๆหลายตัวเลยทีเดียวเช่น ROS KRAS อะไรเงี้ยแล้วบางทีมันใช้ยาที่ไม่เหมือนกันได้หมดเลยหรือ ALK mutation ALK อย่างเงี้ยนั้นก็นี่แหละที่เป็นความยุ่งยากของการรักษาสมัยนี้ซึ่งสมัยก่อนไม่มีไอ้พวกนี้เลยนะเรารู้แค่มันมีความผิดปกติของพวกนี้ได้แต่ว่าไม่มียาแต่ตอนนี้มันมีแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องมานั่งท่องแต่ละอันangioedemaเกิดจากอะไรได้บ้างรู้จักคำนี้ไหมฮะไม่เคยได้ยินแต่ดีมากรู้ว่าบวมแต่ angio อ่ะมันคือการที่มีอาการหลักๆคือหน้าบวมลิ้นบวมเยอะๆแล้วก็หายใจไม่ออกซึ่งพวกนี้มันเกิดจากการแพ้อะไรสักอย่างก็ได้หรือเกิดจากการที่มี mutation ของเอนไซม์บางชนิดได้หรือบางทีมันมีตัวไปขัดขวางการทำงานของสารบางอย่างเช่น C1 esterase inhibitor เนี่ยถ้ามีแล้วหน้ามันจะบวมง่ายพวกนี้ก็มันจะมี angioedema ที่เกิดจากการแพ้ยาแพ้อาหารแพ้กุ้งอะไรเงี้ยกับ angioedema ที่เป็นแบบ hereditary angioedema พวกนี้คือเกิดจากพันธุกรรมแล้วก็ exercise induced angioedema ก็มีบางคน exercise แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยบวมขึ้นมามีวิธีการรักษาที่ไม่เหมือนกันถ้าพวกเป็น hereditary อันนี้จะยากหน่อยเพราะว่ายาแพงแบบแพงเป็นหลายแสนนะบางอย่างเป็นล้านเลยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมียาทีนี้ไม่รู้เมืองไทยก็รักษายังไงเพราะว่ามันแพงเหลือเกินแต่ถ้าเป็น exercise induced เนี่ยบางทีมันจะมีประวัติว่าก่อนหน้าไป exercise เนี่ยเคยกินยา NSAID อยู่แล้วไป exercise แล้วถึงเป็นเพราะว่า NSAID เนี่ยคือเป็นเหมือน potentiator ทำให้ยิ่งเป็นแต่ถ้าคุณไม่กินหรือกินแล้วไม่ไป exercise ไม่เป็นอะไรถ้าแบบนั้นก็ต้องอย่ากินวันนั้นเห็นคลิปนึงใน TikTok แพ้กุ้งกินกุ้งแล้วไปออกกำลังกายหนักเลยเพราะว่ามันคือการแบบปั๊มเลือดไปทั่วร่างกายจากที่เราแพ้แบบนิดๆหน่อยๆมันปูมนี่คือแพ้กุ้งยังกินไอ้แพ้กุ้งยังกินหนูว่าแบบก็สู้ระดับนึงแล้วไปออกกำลังกายต่อเขาอาจจะไม่รู้ consequence แบบมันทำให้แบบอาการแพ้มันหนักขึ้นใช่เนี่ยเจอของจริงเลยเหตุการณ์จริงใช่ไหมมีการแบบบอกไว้ด้วยงานวิจัยอัปเดตเกี่ยวกับสารให้ความหวานเทียมไม่มีอัปเดตนอกเหนือจากที่ผมเคยพูดไปแล้วครับสารให้ความหวานเทียมไม่มีตัวไหนปลอดภัยเลยนะคือกินเยอะไปไม่ปลอดภัยแน่นอนถ้ากินนิดหน่อยเนี่ยเอาโอเคได้เพราะบางคนน่ะติดหวานก็เลยจะหาทางว่าเฮ้ยเราจะกินอะไรที่มันไม่ใช่น้ำตาลแล้วให้ความหวานเทียมแล้วปลอดภัยแล้วจะกินเท่าไหร่ก็ได้คือก็ไม่ได้ตอบคำถามจริงรางวัลอยากได้รูปประคำเอารูปประคำไปทำไมอันนั้นน่าจะไปขอแบบ
หลวงจีนเปล่าไปตามแบบศาลเจ้าจีนมันมีรูปประคำผมไม่มีรูปประคำไปตอบคำถามหลวงจีนในวัดหรือใครไปจีนไปหาวัดเส้าหลินดูเถอะเขาจะมีรูปประคำขาย ไปหยิบมาเป็นรางวัลก็ได้นะตรวจยูริกได้ 4.2 ขณะตรวจมีอาการปวดเจาะน้ำในข้อไม่พบผลึกคริสตัลมีโอกาสเป็นเกาไหมยังไงไม่เจอนะไม่ใช่ฮะถ้าเจาะน้ำไม่เจอผลึกเนี่ยไม่ใช่เกาแน่นอนเพราะเกามันต้องเจอนะครับโพสต์ดอกสาขาอื่นเป็นวิจัยหลังจบป.เอกเราเพื่อตีพิมพ์ก็มีแบบนั้นเคยโมโหคนไข้รำคาญไหมแต่ต้องตรวจต่อให้คำปรึกษาต่ออาจารย์การยังไงหมอทุกคนต้องเป็นมันต้องเจอแน่นอนอยู่แล้วว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ถ้าแบบนั้นน่ะเราจะไม่พูดอะไรมากเพราะเรารู้ว่าพูดไปก็มีแต่แบบเสียงั้นเงียบซะดีกว่ารักษาตามที่เราคิดแล้วก็จบถ้าเขาถามเราก็ตอบคือถามคำตอบคำไม่มีการถามแล้วเราอธิบายยาวๆไม่มีเพราะว่าอย่างนั้นมันจะยิ่งโมโหใหญ่คือบางคนแบบตั้งแง่ตั้งงอนมาแล้วบอกว่าเฮ้ยต้องทำแบบนี้เท่านั้นถ้าฉันถึงโอเคอย่างนั้นก็แบบรักษาตัวเองก็ได้ไหมนะมีคนสนับสนุนเครื่องดื่มขอบคุณค่ะอันขอมาอะไรอีกรอบคือวันนี้คงจะเป็นไลฟ์ครั้งสุดท้ายที่น้องเขาอยู่อเมริกาแล้วที่เหลือคือแบบถ้าโชคดีน้องเขามีเวลาตอนกลับไทยก็อาจจะแบบเชิญชวนมาไม่รู้น้องมาด้วย ต้องดูเวลาอีกรอบต้องดูเวลาอีกรอบต้องดูน้องเขาว่างหรือเปล่าเนาะแล้วไทม์โซนก็น่าจะเป็นเรื่องเป็นปัญหาอยู่ด้วยนิดนึงแบบไทม์โซนที่นี่กับที่นู่นก็คือถ้าหนูจะไลฟ์ประมาณเวลาช่วงเนี้ยก็คือแบบหลังเลิกเรียนเพราะมันจะเป็นแบบประมาณ 20:00 นใช่ตอนเรียนก็ไม่ได้ไม่งั้นก็ต้องแบบวันเสาร์อาทิตย์ที่จะแบบอาจจะง่ายหน่อยอาจจะง่ายหน่อยเราก็รอดูไว้ตอนนั้นแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อไปน้องเขาอาจจะมีช่องมีวิดีโออยู่เราอาจจะมาไลฟ์ตอนนั้นก็ได้ใช้ยาพ่นอาการดีขึ้นมากเลยก็ดีแล้วครับเสียงฟีๆหายไปแล้วแสดงว่าน่าจะมีหลอดลมมีปัญหาเนาะไปดูคลิปหนูเป็นหนึ่งในคนที่เมื่อก่อนตอนเด็กจะมีเสียงแบบถ้าหอบมากๆจะเริ่มแบบรู้แล้วว่าตัวเองผิดปกติเพราะมันแบบได้ยินเสียงวีดเพราะเมื่อก่อนเป็นแอสมาถึงขั้นแบบมีเครื่องพ่นยาตัวเองที่บ้านเพราะว่าบ้านไกลมากแล้วคุณหมอเขาจะบอกคุณแม่เลยว่าถ้า respiratory rate เกินเท่านี้ค่อยเอามาโรงพยาบาลที่เหลือก็พ่นยาอยู่บ้านไปก็เลยมีอุปกรณ์ใช่เมื่อก่อนมีทั้งแบบเป็นคล้ายๆแบบกระบอกแล้วก็พ่นยาเพราะตอนเด็กๆมันต้องแบบใช้กระบอกแต่ตอนโตก็เปลี่ยนเป็นแบบพ่นตรงๆเลยแล้วก็มีแบบหน้ากากครอบพ่นยาที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็มีครั้งนึงเคยหนักสุดถึงขั้นแบบเข้าไปอยู่ในเต็นท์ออกซิเจนแล้วก็นั่งอยู่คนเดียวอันนั้นน่าจะเป็นตอนเด็กมากๆเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่เขาจะไม่ให้นั่งเต็นท์ผู้ใหญ่แบบเอาเข้าไปทางจมูกแล้วกันอะไรเงี้ยหนูไปนั่งอยู่ในเต็นท์ออกซิเจนก็เนี่ยโรคหอบหืดมันก็จะถ้าเราออกกำลังกายมากๆบางทีมันก็ดีขึ้นมาเองได้โดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะแต่ว่าบางคนมันกลับมาใหม่ตอนอายุเยอะซึ่งแบบเราคิดว่าเราหายแล้วเปล่าเดี๋ยวมันกลับมาใหม่โดยเฉพาะแบบถ้าเราไม่ออกกำลังกายสม่ำเสมอเดี๋ยวโรคถามหาแต่ว่าแอสมานี่คือรักษาถ้าเป็นน้อยๆง่ายไม่ค่อยมีอะไรแต่ถ้าเป็นเยอะๆแล้วเนี่ยแบบจะต้องแบบสม่ำเสมอมากแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวคงได้เรียนเองยากลุ่ม biologics เยอะสมัยก่อนไม่มีสมัยก่อนไม่มีสักตัวเลยเดี๋ยวนี้แบบเป็นตับเลยแล้วในหมู่คนที่รักษาเองยังเถียงกันเลยว่าจะใช้ตัวไหนก่อนดีเพราะฉะนั้นแบบมันต้องคิดหลายชั้นมากว่าเฮ้ยเราจะใช้ทำไมใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอได้เรียนยากลุ่มเนี้ยก็คงจะแบบโอ้อะไรเนี่ยเนี่ยมีแบบ Omalizumab ต้าน IgE นะครับ Benralizumab ต้าน IL-5 Dupilumab ต้าน IL-4 กับ IL-13 อย่างเงี้ย Lebrikizumab ซึ่งตอนนี้ยกเลิกใช้ไปแล้ว Anti IL-13 Tezepelumab Anti TSLP แบบอะไรวะเยอะมากขนาดนี้แล้วก็มีตัวอื่นอีกเต็มไปหมดเนาะตอบได้ทุกอย่างก็บังเอิญถามในสิ่งที่ผมรู้นี่นะถ้าถามในสิ่งที่ไม่รู้ก็ตอบไม่ได้อยู่ดี Good morning from San Diego ตอนนี้ก็เท่าไหร่3ชั่วโมงให้น่า9โมงน่าจะหมายถึงสร้อยหินที่ใส่ประจำก็เดี๋ยวดูเนาะ
ทูบไร้ควันถ้ามันมีกลิ่นมันก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดีนะน้ำอารมณ์ปกติหรือ 0% อะไรดีกว่ากันถ้ากินปริมาณเท่ากันจริงๆอะไอ้ 0% น่าจะโอเคกว่าแต่ต้องกินปริมาณน้อยนะไม่ใช่แบบเฮ้ยปริมาณเท่ากันปลอดภัยกว่างั้นเรากินไปเลย3ขวดเลยอันนี้ก็ไม่ปลอดภัยน้ำประเทศไทยกินไม่ได้เพราะมีอีโคไลไม่ครับที่ประเทศไทยหรือประเทศไหนก็แล้วแต่มันจะมีการกำหนดว่าไม่ควรมีอีโคไลเกินเท่าไรอยู่แล้วในมาตรฐานน้ำประปาถ้ามันเกินเขาก็จะไม่ผ่านแต่มันจะเอาอะไรมากเนาะเพราะบางทีมันก็แบบอาจจะไม่ผ่านก็ได้ใครจะไปรู้เนาะไม่มีคนไปตรวจเนาะคนไทยโบราณให้กินเหล้าหายเลยไม่หายหอบหืดยิ่งเป็นด้วยซ้ำไปกินเหล้านะคนพูดเยอะๆรีบสูดหายใจลึกรีบๆทำรีบเลิก รีบเลิกใช่ๆเราต้องรีบๆผ่านไปถ้าเรียนอินเตอร์แล้วเข้าเรียนแพทย์ความเข้มข้นทางวิชาการเมื่อเรียนกับเพื่อนๆโรงเรียนไทยหรือ EP จะเป็นยังไงบ้างมีข้อดีข้อเสียยังไงส่วนตัวหนูรู้สึกว่าความเข้มข้นทางวิชาการแทบไม่มีผลเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วการมาเรียนหมอมันคือสิ่งใหม่ทั้งหมดที่ไม่ว่าจะมาจากโรงเรียนไทยมาจากโปรแกรม EP มาจากอินเตอร์มันไม่มีใครรู้มาก่อนอยู่แล้วเพราะไม่งั้นถ้าเรารู้เราก็ไม่ต้องมาเรียนหมอก็ได้ดังนั้นหนูเลยรู้สึกว่ามันไม่ต่างกับเรื่องวิชาการแต่หนูกลับรู้สึกว่าเด็กอินเตอร์จะโชคดีมากกว่าตรงที่ว่าเขามีวิธีการเรียนรู้ในแบบของเขาเพราะเขาชินกับการเซิร์ชชินกับการหาข้อมูลด้วยตัวเองชินกับการทำ presentation มากกว่าเด็กโรงเรียนไทยด้วยซ้ำก็ถือว่าโชคดีความรู้แน่นอนมันไม่เหมือนกับที่เรียนมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นทุกคนเท่ากันแค่นั้นแหละเหมือนมันมาสตาร์เตอร์เริ่มใหม่กันหมดอะสัดส่วนโรงเรียนอินเตอร์กับโรงเรียนไทยประมาณไหนที่น้องเรียนอยู่ตอนนี้โอ้น้อยมากโรงเรียนไทยมีรุ่นหนูมีประมาณ 3-4 คนจาก30ที่เหลือคืออินเตอร์หมด อินเตอร์หมดเลยมะเร็งปอดมียาพุ่งเป้าชนิดที่มีผู้ป่วยแค่ 1% ที่ได้รับเพราะไม่สูบบุหรี่จริงหรือเปล่าไม่จริงมันน่าจะมากกว่า 1% ยามุ่งเป้าแล้วเดี๋ยวนี้มันมียาที่เรียกว่ายาภูมิคุ้มกันบำบัดซึ่งก็สามารถใช้ได้อีกอยู่ดีนั่นแหละต่อให้มันมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นี่เดี๋ยวคงจะได้เจอยากลุ่มนี้แบบยามุ่งเป้ามันคืออะไรยาภูมิคุ้มกันบำบัดมันคนละยากันเลยนะแต่บางทีมันใช้ร่วมกันได้ใช่เพราะเห็นมีคนเขาบอกคนเคยพูดกันว่าแบบการรักษามะเร็งมันคือศาสตร์และศิลป์เหมือนแบบมันต้องใช้แบบศิลปะในการแบบเลือกว่าแบบจะใช้ยาอะไรกับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็มันขึ้นกับเงินด้วยของจริงยาพวกนี้แพงบางคนก็เข้าไม่ถึงอย่างเงี้ยอย่างยาตัวที่แบบภูมิคุ้มกันบำบัดตัวหนึ่งชื่อ Pembrolizumab ที่นี่ก็แพงเมืองไทยก็ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันแต่ว่ามีที่เมืองไทยมี Pembro อะไรเงี้ยสงสัยน้องจะได้เป็นทายาทอสูรยูทูบอันนี้ไม่รู้น้องเขาเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเขาจะไปในทิศทางไหนต้องกลับไปดูเรื่องเวลาก่อนทุกวันนี้ทำ TikTok เยอะกว่ายูทูบเพราะรู้สึกว่า TikTok มันตัดง่ายกว่าแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นคลิปสั้นๆตัดง่ายๆก็เอาอันนั้นมาแปะไว้ในยูทูบเป็น YouTube Short ก็ได้นะมันก็ลงแค่1นาทีถ้าเกิน1นาทีมันก็ลงได้อยู่ดีก็ถือเป็นวิดีโอธรรมดาจะได้ไม่ต้องตัด2ทีแล้วเหมือนเก็บ footage มันจะต่างกันเพราะว่าถ่าย TikTok คือหนูเป็นคนชอบถ่ายวิดีโอเก็บเองอยู่แล้วเวลาไปเที่ยวหนูก็ถ่ายเก็บบรรยากาศทีนี้มันก็เลยเอาแค่เอา footage มาเรียงๆรวมกันก็เป็นคลิปใน TikTok ได้เลยเพราะถ้าเป็นยูทูบมันต้องถ่ายแบบ horizontal แล้วทีนี้มันจะแบบเหมือนหนูต้องถ่าย double ก็เลยเลือกที่มันก็ได้นะก็มีคนถ่ายแนวตั้งเหมือนกันแต่ถ้า YouTube Short เนี่ยมันเป็นแนวตั้งอยู่แล้วช็อตก็คือแบบ1นาทีอะเหมือนใน TikTok อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้แต่ถ้าอยากจะทำเป็นแนวนอนก็ได้เหมือนกันแต่แล้วแต่ว่าคนชอบอะไรน้องเก่งมากยังมีลูกสาวแบบนี้ขอบคุณค่ะนึกว่าหายแล้วผ่านไป11นาทีกลับมาอีกนั่นบอกแล้วเราบอกแล้วให้ผมรักษาเขาหายของเขาเองแล้วออกกำลังกายใช่ออกกำลังกายช่วยเยอะมากๆตอนแรกๆแต่ยากมากเพราะมันจะเหนื่อยแบบเหนื่อยหรือบางครั้งหนูยังเซนซิทีฟกับฝุ่นอยู่มีรอบนึงไปซ้อมบาสที่ยิม7หรือเป็นยิมที่เคยใช้แข่ง Asian Games ค่ะแล้วเหมือนเขาไม่ได้ทำความสะอาดขึ้นไปอยู่มันครึ่งชั่วโมงหายใจไม่ออกเดินออกมาข้างนอกเลยเพราะมันแบบรู้เลยว่าหลอดลมมันตีบอะแบบสัมผัสรู้เลยว่าแบบมันตีบลงอะเดินออกมาข้างนอกเลยเพราะว่าแบบไม่ไหว
หายใจอาจจะแบบไม่ทั พื้ น นแบบมีฝุ่นๆ ใช่ ใช่ไหม ๆ ค่ะ ก็นี่แหละพอวิ่งๆฝุ่นมันก็ลอยขึ้นมา หายใจเข้าไปก็เป็นอีก นี่ก็เป็นตอนเด็กๆก็เป็นไอ้พวกหอบหืดพวกนี้แหละ แต่โตขึ้นมาก็ออกกำลังกายทุกวันก็หายไปแล้ว เราก็ไม่ค่อยมีปัญหากับมันเท่าไร ออกกำลังกายหนักๆแต่ไม่หิวแล้วไม่กินอะไรเลย นอกจากน้ำหลังออกกำลังกายเป็นผลเสียกับร่างกายยังไง ก็ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรครับ ถ้านานๆทำทีก็ไม่มีปัญหาอะไร ยังมีห้องกิฟต์หรือเปล่า? อันนี้ไม่รู้แล้วอะ หนูไม่แน่ใจเรื่องโรงเรียนอื่น แต่คิดว่าอาจจะยังมีอยู่ แต่ว่าสาธิตจุฬาเป็นโรงเรียนที่ไม่แบ่งห้องมาตั้งแต่ประถมแล้ว ไม่มีคำว่า Gifted ไม่มีคำว่าอะไรทั้งสิ้น คือทุกห้องเท่ากันหมด แล้วก็ไม่มีโปรแกรมพิเศษ เขาจะเป็นฟีลแบบว่าเอาอย่างตอนป. 1 ครั้งแรกอะเขาจะให้เด็กมาสอบ แต่ว่าไม่ได้เอาผลสอบมานั่งเรียงกันว่าห้องไหนเก่งห้องไหนไม่เก่งอะค่ะ อ้อ เขาเอามาเฉลี่ยเพื่อให้ทุกห้องเท่ากัน จริงๆ อันนั้นก็ดีนะ เป็นการทำให้เด็กแบบดูไม่ค่อยแตกต่างจากชาวบ้านเขา มันมีทั้งผลดีผลเสีย คือสมมุติมีห้อง Gifted เนี่ย คนที่มาอยู่ในห้องนั้นบางทีก็จะรู้สึกว่าข้าพเจ้าพิเศษกว่าเด็กคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีก็รู้สึกว่าเป็นตัวประหลาดกว่าคนอื่น เข้ากับใครเขาไม่ได้ เพราะพิเศษจนเกินไป คือแบบไปหาเพื่อนเขาไม่ยอมคุยด้วย อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบก็จะแย่ได้ หรือบางคนอาจจะเคยมีคนได้ยินแบบบางคนแบบอัจฉริยะมากๆ จบแบบมหาลัยแบบเร็วมาก อะไรเงี้ย แต่ตอนไปมหาลัยคือเป็นเด็กอะ มันก็แบบเพื่อนเขาก็เที่ยวกัน แล้วเราก็แบบเด็กมันก็เข้าไม่ได้อยู่แล้วอะ แต่คือสมองมันแบบ เนี่ยแบบ12 ขวบ แต่สมองแบบโน่นแก่แล้ว อะไรเงี้ย เก่ง แต่แบบ12 ขวบไปเจอเด็กมหาลัยแบบ19 20 ซึ่งมันเที่ยวด้วยกันไม่ได้อยู่แล้ว อาจจะแบบวุฒิภาวะหลาย ๆ อย่าง มันก็อาจจะยังไปไม่ถึงด้วย ใช่ไหม? สำหรับโอกาสที่ดีของน้อง ขอบคุณค่ะ เอ่อ ซิฟิลิส ซิฟิลิสตรวจเลือดเจอไหม? เจอครับ คนเป็นโรคมะเร็งจำเป็นต้องรักษาโดยการฉายแสงทุกคนเลย ไม่ครับ ไม่จำเป็น Pneumonia ต้องหาสาเหตุต่อใช่ไหมครับ? ไม่จำเป็นครับ แล้วแต่ว่ามันเป็น คือโดยเฉพาะคนที่เป็นซ้ำๆอะ อันเนี้ยต้องหา หรือเป็นอยู่ที่เดิมทุกทีอะ อันเนี้ยต้องหา แต่แบบเป็นครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่เป็นอีกเลย อันนี้ไม่ต้องหาอะไรนะครับ เป็นนักกีฬาที่ดีจัง ก็ดี นักบาส ผมไม่ได้ว่ายน้ำมานานมากแล้ว แต่ถ้าให้เลือกกีฬาหนึ่งก็จะชอบว่ายน้ำ เพราะรู้สึกว่าเป็นกีฬาที่แบบเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว เราว่ายได้เรื่อย ๆ ว่ายในทะเลเปิดก็ว่ายได้โดยที่ไม่ต้องเอาชูชีพใส่เนี่ย ชินมากกว่า เคยใส่ชูชีพแล้วมันหน่วง ก็เลยเอาออกเลย เรียนหมอจบที่ไหน? ตอนนั้นจบจุฬาครับ จบจุฬาแล้วก็มาใช้ทุน แล้วก็มาต่างประเทศนี่แหละ มาไทยต้องมาช่วงมิถุนา AQI ไม่ถึง 50 อาจจะต้องเป็นแบบนั้นก็ได้เนาะ คนที่ดื่มน้ำดื่มแล้วมีแก๊สในกระเพาะ เปลี่ยนยี่ห้อแล้วเจอยี่ห้อที่ดื่มแล้วมีอาการมีจริงหรือเปล่า? อันนี้อาจจะไม่ใช่นะ อาจจะเป็น psychology หนึ่งว่าแบบ ไม่ชอบอันนี้ อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นอย่างงั้นมากกว่า เพราะว่าน้ำมันไม่ได้มีแก๊สอยู่ข้างใน ไม่ใช่พวกน้ำแร่ที่มันอัดแก๊สเข้าไปนั่นอีกเรื่องหนึ่ง กังวลไปทุกเรื่องเลย ถ้ากังวล เจอคนป่วย อันนี้มันมีโรคนะ เรียกว่า general anxiety disorder คือแบบกังวลทุกอย่าง อันนี้ต้องไปรักษา เพราะว่าแก้ด้วยตัวเองอะไม่ค่อยสำเร็จเท่าไร แล้วมันปล่อยไว้นานๆเนี่ยจะเป็นหนักขึ้นด้วย ดังนั้นควรปรึกษาจิตแพทย์ตั้งแต่แรก ๆ เพราะว่าพวกนี้สารเคมีในสมองมันไม่สมดุลกัน รายที่สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กวัยเรียน ดีเลย คือบางทีเราย้อนกลับไปสมัยที่เราเรียน เราก็แบบอยากจะมีตัวอย่างอะไรบ้างเนาะ บางทีสมัยก่อนเราก็แบบไม่รู้อะไร แล้วช่วงนั้นมันไม่มี Social อะ พอมันไม่มีก็ไม่รู้จะไปดูอะไรได้ ไม่มีตัวอย่างอะไรให้ดู แต่เดี๋ยวนี้แบบนี่ไง เราก็แบบ เด็กสมัยนี้ก็เห็น มันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ แบบมีคนเขาทำแบบนี้ มีรุ่นพี่มาให้คำแนะนำ สมัยก่อนก็แบบก็ดูว่ารุ่นพี่เขาบอกอะไรเรามา แต่แบบมันก็แค่1ตัวอย่าง แต่อันนี้คือแบบใครดูก็ได้ น่าจะสนุก นี่ไงมาเป็น GAD PTSD หายได้เองหรือเปล่า? มักจะไม่ค่อยหายเองครับ คนที่หายเองได้ต้องเป็นคนที่จิตใจแบบเหนือมนุษย์อะ พวกที่เป็นก็คือสมัยก่อนเขาจะมีคนที่แบบไปรบในสงครามไง แล้วเห็นเพื่อนตายต่อหน้าแบบโดนยิงมา แล้วกลับมาบ้านก็ฝันร้ายเห็นไอ้ภาพนั้นทุกวัน อย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่กล้าทำอะไร ไปหลอนแบบ
มีเสียงเปิดประตูนิดนึงคิดว่าข้าศึกบุกเข้ามาในห้องเราก็ต้องอะไรเงี้ยใช่ไหมหรือใครมาปลุกเรากลางคืนอย่างเงี้ยเราคิดว่าเฮ้ยมันเป็นข้าศึกมาฆ่าเราหรือเปล่าเขาก็จะเป็นแบบเนี้ยหลอนซึ่งไอเนี่ยมันเป็นรีเฟล็กในการป้องกันตัวโดยธรรมชาติมันจะไม่หายไปไหนดังนั้นถ้าอยากจะให้มันดีขึ้นต้องไปรักษานะพ่อทำบายพาสไตวายล้างไตมา9 ปีล้างไตเหมือนฟอกไตไหมคะอย่างเดียวกันรักษาไฮเปอร์ไทรอยด์ทานผักกะหล่ำติดกันอันนี้ไม่ช่วยอะไรครับแต่ทานก็ทานได้ครับไฮเปอร์ไทรอยด์เนี่ยถ้าจะรักษาต้องใช้ยาครับใช้ยาหรือไม่ก็กลืนแร่หรือไม่ก็ผ่าตัดอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะแต่ว่าใช้ผักกะหล่ำไม่ได้นี่เห็นมีเรียนเรื่องไทรอยด์รู้จักผักกะหล่ำมันไปทำอะไรกับไทรอยด์ไหมคือผักกะหล่ำเนี่ยถ้ากินแต่กะหล่ำเยอะๆเนี่ยมันจะไปยับยั้งฮอร์โมนการเอนไซม์ในการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ทำให้เป็นไทรอยด์ต่ำอ๋อกลายเป็นไฮโปไทรอยด์แค่เพราะกินกะหล่ำนะคะใช่แต่มันต้องแบบกะหล่ำอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องกินอย่างอื่นอะซึ่งสมัยก่อนอะมีอย่างงี้จริงๆไอ้พวกชาวเขาที่แบบเขาขาดไอโอดีนอยู่แล้วด้วยขาดไอโอดีนก็สร้างฮอร์โมนไทรอยด์ไม่ค่อยได้อยู่แล้วคือมีความเสี่ยงต่อการเป็นไทรอยด์ต่ำแล้วดันไม่มีอะไรกินนอกจากกะหล่ำมันก็เลยแบบโอ้โฮโดนทั้งขาดไอโอดีนด้วยกะหล่ำด้วยก็เลยต่ำไปเลยแต่ถ้าเกิดคนทั่วไปธรรมดาอย่างเราเนี่ยก็ไอโอดีนก็มีอยู่ในเกลือที่เราเสริมเข้าไปเรากินกะหล่ำก็ไม่เกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์จะกินกะหล่ำเพื่อที่จะให้มันฮอร์โมนปกติอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ไม่รู้ต้องกินเข้าไปกี่หัวต่อวันนะสภาพแวดล้อมในการดำเนินชีวิตชาวต่างชาติมีการใช้สมุนไพรอาหารเสริมหรือพวก compliance ต่างจากคนไทยเยอะหรือเปล่าคล้ายๆกับคนไทยเนี่ยแหละครับแต่เขาก็จะไม่ได้พูดถึงสมุนไพรมากขนาดคนไทยเท่าไหร่เพราะว่าเมืองเรามันก็เมืองสมุนไพรเนาะออกกำลังกาย6วันต่อสัปดาห์นี้ก็ดีแล้ว 3-5 ชั่วโมงมีเวลามีผลเสียอะไรยาวหรือเปล่าถ้าเราทำเป็นประจำไม่ค่อยมีอะไรกินให้มันถึงแล้วก็พักให้พอเท่านั้นนะครับยาซึมเศร้าถึงหลอนประสาทจังยาซึมเศร้าไม่ควรจะหลอนประสาทถ้าหลอนเนี่ยแสดงว่าเรามีโรคแทรกโรคแทรกนี้จะเรียกว่า schizoaffective disorder schizophrenia คือแบบโรคจิตเภทคือแบบหลอนนะเหมือนคนบ้าข้างถนนอย่างเงี้ยนั่น schizophrenia affective ก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์ซึ่งมันจะมีซึมเศร้าปนกับการหลอนได้แสดงว่าโรคซึมเศร้านี้ยังคุมไม่ได้ต้องปรับยาเพิ่มแต่มันไม่ได้เป็นเพราะว่ายาทำให้หลอนนะนี่ทำให้นึกย้อนไปถึงสมัยเรียนหนัง Final Score ออกมาพอดีเลยอ๋อเหรอตอนนั้นจำไม่ได้ไม่ได้ดูหนังเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นี่ไงมีแต่คนบอกคิดถึงไลฟ์อาจารย์จากในห้องนี้เดี๋ยวก็จะไม่ได้เห็นวิวในห้องนี้นี่พยายามจะส่งต่อกุญแจห้องนี้ให้เพื่อนที่มันไม่มีออฟฟิศอยู่นะเพราะว่าเขาจะได้ใช้ห้องเราต่อได้แทนที่จะแบบให้ใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยซีรีส์ House MD เคยดูไหมไม่เคยดูมันจะเป็นคือตัวเอกนะก็คือดร. House แล้วเขาจะวินิจฉัยโรคแบบแปลกๆได้โดยที่แบบใช้ unconventional method คือเดาขึ้นมาเองแล้วรักษาอะไรไปอย่างเงี้ยแล้วก็จะเลือกแต่โรคที่แบบโอ๊ยชาตินี้ก็ไม่เคยจะมีทางได้เจอเลยอะไรเงี้ยมันจะดูเวอร์นิดนึงแต่ก็เป็นอะไรที่สนุกดีแต่ซีรีส์เกี่ยวกับหมอทุกครั้งมันต้องมีดราม่าใช่ไม่งั้นมันจะไม่สนุกใช่ไหมต้องมีอะไรสักอย่างปนเข้าไปดราม่านิดๆหน่อยๆก็ยังดีมันจะไม่แบบเพียวเรื่องของหมออย่างเดียวถ้าเราห้ามกินกะหล่ำก็มันก็กินได้แต่มันไม่ได้ทำให้ต่ำขนาดนั้นชงไปกินบาร์บีคอนก็กินได้นะกินบาร์บีคอนได้กะหล่ำยังมีแครอทด้วยหรือเปล่ายับยั้งไทรอกซีนก็มันไม่ค่อยได้ยับยั้งขนาดนั้นคือเดี๋ยวนี้เราไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นแล้วเพราะยามันดีจนกระทั่งแบบจะกินอะไรก็กินเข้าไปเถอะถ้าเราไม่ใช่ชาวเขาที่แบบไม่มีอะไรกินเดี๋ยวนี้ชาวเขาก็มีอะไรกินแล้วนะไม่เหมือนสมัยก่อนนั้นไอ้โรคพวกสมัยก่อนอาจจะความรู้ตอนนั้นใช้กับตอนนี้ไม่ได้แล้วภาควิชามีเพื่อนร่วมงานที่เข้าทีมไปตีแบดเล่นบอลเล่นบาสกับกันตอนหลังเลิกงานหรือเปล่าหมอที่นี่ส่วนใหญ่ออกแบบออกกำลังกายกันไง
รุ่นเนี้ยไม่ค่อยมีแล้วเพราะต่างคนต่างมีครอบครัวมีอะไรกันเขาก็แบบต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยมาไปเล่นกีฬาด้วยกันอย่างดีคือต่างคนต่างไปวิ่งแล้วก็ไปเจอกันในที่วิ่งหรือบางทีเราก็ถ้าอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันก็เจอในห้องยิมบ้างแต่ก็มักจะไม่ค่อยเจอนะคือที่รู้ว่าเขาไม่ค่อยมาเพราะเราไปบ่อยสุดแล้วไม่เห็นเจอเลยสักทีเราก็อุตส่าห์บอกเขาเนี่ยเรามาตอนนี้นะจะลงมาหรือเปล่าไม่ลงมา ไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเจอก็จะเจอคนอื่นที่เป็นหมอเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้อยู่แผนกเดียวกันแล้วก็หน้าเดิมๆทุกทีเพราะว่าถ้าคนไหนมันออกกำลังกายแล้วมันก็มาประจำหลักการในการอ่านหนังสือหรือเลกเชอร์นี่น่าจะถามคนนี้มากกว่าเดี๋ยวนี้แบบเลกเชอร์เมื่อวานได้ดูเลกเชอร์ของน้องเขาดูแบบเจ๋งมากเลยดูไฮโซคือหนูรู้สึกว่าแบบปกติอาจารย์จะแจกเลกเชอร์เป็นคล้ายๆสไลด์ PowerPoint แล้วมันก็จะแบบ100กว่าหน้าซึ่งหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนแบบไม่ชอบอะไรแบบนั้นเพราะว่ามันไม่เห็นภาพว่าวันนี้เราต้องเจอกับอะไรบ้างเราจะต้องเรียนเรื่องอะไรบ้างหนูจะเอามันไปเข้าเว็บไซต์แล้วก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็นหน้าหนึ่งมี4สไลด์เหมือนที่หนูโชว์ให้อาจารย์ดูเมื่อวานหน้าหนึ่งจะมี4สไลด์แล้วหนูก็จะ go through ก่อนที่จะเข้าเลกเชอร์เพื่อจะได้รู้ว่าแบบ structure ของเลกเชอร์อะมันประกอบด้วยอะไรบ้างมันมีอะไรบ้างแล้วเนื้อหาคร่าวๆเกี่ยวกับอะไรมันจะได้แบบทำให้เราเข้าไปในคลาสแล้วเราเข้าใจว่าที่เขาพูดอยู่อะมันอยู่ในส่วนไหนเพราะถ้าสมมุติเราฟังเลกเชอร์แล้วเรา mapping มันออกมาได้ว่าแบบที่เขาพูดอยู่มันคือตรงนี้ที่เขาพูดมันคือตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเข้าใจตั้งแต่ในเลกเชอร์ไม่งั้นพอออกมาแล้วมันจะงงว่าแบบอันนี้คือ topic หรืออันนี้คือ sub topic หรืออันนี้อย่างเงี้ยมันจะงงแต่ถ้าเราแบบสแกน through ก่อนอะมันจะเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็หนูรู้สึกว่าวิธีการอ่านเลกเชอร์ที่ง่ายที่สุดคือการฟังอาจารย์ก่อนเพราะว่ามันจะพูดตรงๆว่าอาจารย์เขารู้เยอะกว่าเราแล้วเขาย่อยความรู้ตรงเนี้ยมาแล้วถ้าเราฟังเขายังไงง่ายกว่าเราไปอ่านเองอยู่แล้วใช่แล้วเวลาสอนจริงๆคือวิธีการสอนไม่ใช่สอนให้หมดทุกอย่างมันต้องสอนหลักและไอ้ที่เหลือให้เด็กไปอ่านเอาเองแต่ว่าไอ้ที่ต้องอ่านเอาเองมันต้องอยู่ในเลกเชอร์ไม่ใช่แบบเฮ้ยอ่านเอาเองไปหาจากที่อื่นแล้วกันอันเนี้ยมันไม่แฟร์โดยเฉพาะถ้าสอนคนที่แบบไม่เคยอยู่ในวงการนั้นมาก่อนนะถ้าอยู่ในวงการเดียวกันจะทำไงก็ทำไปเถอะ อย่างเงี้ยแหละเนาะแต่แบบเห็นเลกเชอร์ของรุ่นนี้แล้วแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะเราอยากได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวนี้แบบมีการส่งต่อรุ่นต่อรุ่นเฮ้ยถ้าสมัยก่อนเรามี iPad แล้วมีคนส่งมาให้เราแบบนี้โอ้สบายเลยไม่ต้องไปเสียเวลาแล้วเราเปิดแค่เนี้ยจบแต่ก็เห็นภาพเหมือนกันเพราะบางคนเขาส่ง PowerPoint มาเป็น100สไลด์แล้วแบบใครทำ100สไลด์วะเนี่ยใช่ไหมมันดูไม่จบเราก็นี่คือทำ PowerPoint ไม่เคยทำเป็น100สไลด์นะเวลาสอนคนก็คือแบบเรารู้อยู่แล้วทำไป100หน้าเนี่ยมันแสดงว่าทำ PowerPoint ไม่เป็นไม่สามารถทำให้มันย่อลงมาเหลือในเล็กๆได้คือถ้าจะย่อจริงบางทีเนื้อหาเยอะๆเราทำเป็นรูปแล้วในรูปหนึ่งอะมันเล่าได้หลายอย่างมากเลยโดยที่ไม่ต้องมีหลายสไลด์ก็จะย่นเวลาไปได้เยอะเคยกิน Topiramate แล้วเหมือนคนเป็นบ้าเลยหยุด Topiramate เนี่ยมันไม่ใช่ยาที่เอาไว้ใช้ในการรักษาซึมเศร้านะอะฮะดังนั้นต้องไปดูว่ากินไปทำไม Topiramate เป็นยากันชักตัวหนึ่งซึ่งเอาไว้รักษาเส้นแบบบางทีเส้นประสาทอักเสบก็ได้หรือเป็นเส้นประสาทที่หน้าอันหนึ่งที่เรียกว่า trigeminal neuralgia ก็สามารถใช้ตัวนี้รักษาได้ไมเกรนก็ใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์บางอย่างที่ทำให้มีปัญหาการเก็บเกลือแร่ของไตถ้าเดี๋ยวเรียนไปสักพักหนึ่งจะเริ่มรู้จักคำว่า RTA renal tubular acidosis ซึ่งมันมีทั้งหมด4 type 1 2 3 4แล้วเราก็ต้องไปดูว่าของเราเป็นแบบไหนแน่ไอ้ Topiramate เนี่ยคือ1กับ2ปนกันมันจะไม่ใช่แบบ type เดียวมันจะทั้งคู่ปนอยู่ด้วยกันแล้วก็จะงงอะไรเงี้ย type 3นี่เจอในเด็กไม่เจอในผู้ใหญ่ type 4นี่คือบางทีเป็นจากยาเป็นด้วยตัวเองอะไรก็ได้ของพวกนี้นะถ้ามันอะไรที่เราไม่เคยเจอแล้วเราพูดไปยาวๆมันจะลอยแล้วมันจะแบบเฮ้ยอะไรรู้จักอะไรเงี้ยจนกว่าจะไปเจอซะเองไอ้ตอนนั้นแหละคือเจอแบบเฮ้ยอะไรนะเราเหมือนคุ้นๆเหมือนคนเคยกรอกหูให้เราฟังว่าโรคอะไรเดี๋ยวไปถามเขาดีกว่านะถึงจะสนุกตอนนั้นกะหล่ำปลีฉีดยาเยอะมากๆอย่างงี้ก็ต้องล้างเนาะซึ่งปัจจุบันที่หนูบอกอาจารย์เมื่อวานเกี่ยวกับพวกแบบ growth hormone อะไรเงี้ยคือมันไม่ต้องแค่ผักหรอกค่ะเนื้อสัตว์ไข่ทุกอย่างมันมีสารเร่งหมดเลยซึ่งแบบถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงก็ดีกว่าค่ะตอนนี้มันไม่รู้จะเลี่ยงอะไรดีแล้วเพราะทุกอย่างมันมีอะไรที่เป็นปัญหาหมด
ปลาก็สารปรหลอดในทะเล ผักก็ไม่รู้เอาอะไรไปปลูกผัก ปุ๋ยอย่างเงี้ย Hydroponic บ้างอะไรบ้าง ถ้าปลูกซะเองก็น่าเชื่อถือหน่อยนะ อาจจะแบบมั่นใจได้ว่ามันไม่มีอะไร โรคซิปป้า แม้ผู้ป่วยใกล้ชีวิตก็จะไม่มีความรู้สึก ซิปป้าเนี่ยมันย่อมาจากอะไร? ตัวนี้ไม่เคยใช้คำนี้เหมือนกันนะ งั้นต้องบอกว่าตัวเต็มคืออะไรถึงจะพอเดาได้นะครับ น้องอันไลฟ์นี้อยู่เวรกับผมแล้วบินกลับไทยเลย ใช่ เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณค่ะ 20 ชั่วโมง เดินทาง 20 ชั่วโมง กลับไทยไปก็ต้อง ไป ปรั Jet บเวลา ไป Jet lag อีกรอบ สมัยนี้มีมือแกะเลกเชอร์ไหม? นอกจาก อั อั ด ด เส เสี ี ย ย ง ง แล้ว ใกล้สอบมีคนแกะเลกเชอร์แล้ว Xerox ให้เพื่อน เดี๋ยวนี้ไม่มี Xerox แล้วครับ ไม่ มันทุกคนก็ฟังพร้อม ๆ กัน แล้วก็ดูพร้อม ๆ กัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนูรู้สึกว่า การที่มีคนแกะเลกเชอร์ให้อะ สิ่งที่เขาจดออกมา เราอาจจะไม่ได้เข้าใจในภาษาที่เขาจดออกมาก็ได้ เพราะว่าอย่างตัวหนูเองอะ บางทีให้เพื่อนอ่านเลกเชอร์หนูอะ มันก็ไม่เข้าใจว่าหนูจดอะไรมา เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันคือภาษาในกับความเข้าใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวนี้แบบเทคโนโลยีมันไปไกลแล้ว สิ่งที่อาจารย์เขาจะทำก็คืออัดเทปที่เขาสอนอะให้เรา แล้วสงสัยตรงไหน ตามตรงไหนไม่ทันก็ไปเก็บอีกรอบหนึ่ง แค่นั้นเอง เปิดฟัง เดี๋ยวนี้เลยไม่น่าจะแบบกิจการ Xerox นี่ไม่รู้จะอยู่รอดหรือเปล่านะ สมัยก่อนนะ โอ้โฮ แบบทุกคนต้องไป Xerox ข้อสอบเก่ากัน เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วส่งกันได้เลย หมอให้ใช้ยา Topiramate แล้วก็ให้ยาอีกตัวจำชื่อไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องลองไปถามเขาดูนะครับ ได้มาไลฟ์กับผมในห้องทำงาน ก็ดีครับ เขาเก่งอยู่แล้วนี่ ถ้าใครไปดูประวัติ ต้องไปดูวิดีโอคลิปย้อนหลังของเขา จะได้รู้ว่าแบบ เฮ้ย นี่ของจริง ของจริง บางคนแบบ เฮ้ย ของปลอม ดูแล้วธรรมดา คือจริง ๆ ถ้าดูอะมันไม่ใช่เก่งในเชิงวิชาการนะ แต่มันเก่งในเชิงใช้ชีวิต แล้วก็ความเข้าใจในชีวิตจริง ๆ ไอ้อย่างเงี้ยคือเก่งของแท้ เพราะว่าถ้าเก่งในเชิงวิชาการ เดี๋ยวมันปล่อยไปนานๆ มันก็ใครๆ ก็เก่งได้เหมือนกันนั่นแหละ แต่แบบการใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ย ถ้ามันเก่งอะมันไม่มีคนสอนไง มันต้องเก่งด้วยตัวเองอะ ดังนั้นเราก็จะดูเรื่องพวกนี้เสียมากกว่าเนาะ ตัดสินใจในทางเรียนลูก EP ที่ไทยโรงเรียน Bilingual Inter คิดว่ายังไง? มองยังไงกับยุคนี้ ส่วนตัวหนูรู้สึกว่า ถ้า แพลน ยังแบบว่าไม่ได้แน่ใจว่าอยากจะให้ลูกเรียนต่างประเทศ เรียนที่ไทย หรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้หนูก็พูดกับญาติหนูเหมือนกันที่น้องก็เพิ่งคลอดเนาะ ทีนี้หนูรู้สึกว่า ความเห็นของหนูอยากให้เรียนอนุบาลเป็นภาษาไทยก่อน มันจะยังได้ซึมซับความเป็นไทย ยังคุยกับคนที่บ้านรู้เรื่อง ยัง หนูรู้สึกว่า คัลเชอร์ไทยมันน่ารักอย่างหนึ่ง คือเรื่องของมารยาท เรื่องของการเข้าสังคม อะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับตัวหนูเองหนูรู้สึกว่า ถ้ายังอยากได้ภาษาอังกฤษอะ แนะนำว่าให้เข้าโรงเรียนอินเตอร์ตั้งแต่ช่วงเด็ก ๆ อย่าไปโตมาก เพราะโตมากมันปรับไม่ทัน แล้วก็เรื่องของ จะพูดว่ายังไงดี หนูรู้สึกว่า โรงเรียนเองก็มีผล มันไม่ใช่ว่าโรงเรียนอินเตอร์ทุก ๆ ที่จะดีกว่าโรงเรียนไทย หรือโรงเรียนไทยทุกที่จะดีกว่าโรงเรียนอินเตอร์ หนูรู้สึกว่า อยากให้ดู condition ว่าเราชอบแบบไหน เดี๋ยวนี้มันจะมีโรงเรียนแบบได้ภาษาจีนด้วย ได้ภาษาอังกฤษ ได้ภาษาไทย อย่างเงี้ย ต้องดู condition ของเราว่าเราอยากได้แบบไหน รวมถึงดูสไตล์ลูกตัวเองด้วยก็ได้ว่าแบบเขาเป็นคนชอบเล่น เขาเป็นคนชอบเรียน หรือเขาเป็นคนชอบทำอะไร เพราะอย่างหนูเองอะ หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนโตมากับโรงเรียนที่ไม่ได้ตีกรอบด้านวิชาการเยอะ มันก็เลยทำให้หนูได้มีโอกาส explore อะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าไปอยู่โรงเรียนที่วิชาการจ๋ากว่านี้ หนูก็อาจจะออกมาเป็นเด็กอีกแบบหนึ่งก็ได้ เป็นไปได้ อันนี้เป็นไปได้เลย เพราะมันเดี๋ยวนี้อินเตอร์มันมีให้เลือกหลายโรงเรียนมากเลย อาจจะต้องไปศึกษาดู บางที่ก็อาจจะไม่ค่อยดี บางที่ก็อาจจะดี เดี๋ยวนี้แบบผุดมาเป็นดอกเห็ดแถวบ้าน ก็แบบ เฮ้ย ที่ไหนเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อน สมัยก่อนมันไม่มีนี่นา ตอนนี้มันมาอีกแล้ว อะไรเงี้ย ก็ต้องไปดู ถ้าแนะนำที่เป็นไปได้ให้เอาโรงเรียนที่มันค่อนข้าง well known นิดหนึ่ง หรือว่าอิงตัว curriculum จาก ให้เลือกไปเลยระบบไหนระบบหนึ่ง อย่างเช่น อเมริกา จะเป็นระบบอเมริกา ระบบอังกฤษ หรือระบบสิงคโปร์ หนูรู้สึกว่า 3 ระบบเนี้ยโอเคทั้งหมด ลองไปดูว่าแบบอยากได้ระบบไหนมากกว่ากัน ต้องถามลูกด้วย ส่วนหนึ่งนะ แต่จริง ๆ อันหนึ่งอะที่เห็นคนที่อยู่โรงเรียนอินเตอร์แล้วจะมีปัญหา คือมันจะไม่พูดไทย ใช่ ๆ ซึ่งไม่ควรนะ
มันต้องบอกว่าแบบอยู่โรงเรียนก็พูดภาษาอังกฤษแต่ว่ากลับบ้านต้องพูดไทยเพราะไม่งั้นมันจะลืมใช่ลืมแล้วแบบไม่ใช่แค่แบบพูดไม่ได้เฉยนะอ่านไม่ค่อยได้ด้วยอ่านก็อ่านช้าๆแบบเฮ้ยอันนี้อะไรซึ่งแบบคนไทยเนาะมันควรจะได้ทั้งคู่อะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าการเรียนอนุบาลเนี่ยมีความสำคัญแล้วถ้าไปเรียนในช่วงประถมที่เป็นภาษาอังกฤษอะมันควรต้องมีเรียนภาษาไทยอะไรบ้างแบบอย่างน้อยก็ต้องพูดต้องเขียนต้องอ่านได้อะเนาะอืม ขอบคุณคุณหุยนะครับสนับสนุนมาแบบมหาศาลมากๆซูเปอร์เลย SIPA คือ Congenital Insensitivity to Pain with Anhidrosis คือโรคเนี้ยไม่เคยเจอแล้วไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะแต่ถ้าให้เดาก็แน่นอนว่าเส้นประสาทรับความรู้สึกมันคงเสียไปแล้วก็ Anhidrosis คือมันไม่มีเหงื่อออกซึ่งพวกเนี้ยเสีย Sympathetic Nervous System ถ้าอย่างงั้นก็คงจะแบบมีความไม่เจ็บจริงๆเนี่ยแหละเนาะแต่การที่จะบอกว่าเจ็บไม่เจ็บเนี่ยมันคงต้องมีการทดสอบเพราะว่าเดี๋ยวบริเวณที่เจ็บที่สุดจริงๆมันอยู่ข้างหลังนะตรงกลางไขสันหลังก็จะมีสเกลที่แบบเอาตัวมาหยิกอย่างเงี้ยแล้วดูว่ามันเจ็บขนาดไหน อืมคือคนที่แบบมีการตอบสนองต่อความเจ็บมันก็จะเป็นแบบหนึ่งบางคนเนี่ยคือหน้านิ่งมากโดนไปแล้วก็หน้าเฉยๆแต่จริงๆมันเจ็บคือเก็บคเขาวามรู้แค่ไม่ สึกเก่ง react ออกมาใช่เพราะฉะนั้นต้องแยกระหว่างไม่รีแอคกับมันไม่เจ็บจริงๆซึ่งจริงๆพวกนี้เวลาที่เราไปทำให้เขาเจ็บแล้วก็วัดอัตราการเต้นของหัวใจความดันได้ถ้ามันเจ็บมากๆบางทีความดันขึ้นหัวใจเต้นเร็วขึ้นแต่หน้าตาอาจจะเฉยเหมือนเดิมอย่างเงี้ยคือเจ็บไม่ได้แปลว่าไม่มีความรู้สึกแต่ถ้าเราแบบให้ความเจ็บเข้าไประดับสูงๆแล้วหัวใจเต้นเหมือนเดิมไม่เห็นแตกต่างจากอะไรเลยอย่างเงี้ยโอเคของจริงเส้นประสาทมันอาจจะไม่เจ็บก็ได้นะเรียนจบพยาบาลที่อเมริกาตรงนี้กลับไปใส่ N95 อีกแล้ว อืมก็แล้วแต่ว่าไปตรงไหนนะครับเลี้ยงส่งมือเล็กๆให้ก็ขอบคุณครับเดี๋ยวเราพาไปกินชานมไข่มุกเดี๋ยววันสุดท้ายก่อนวันสุดท้ายตอนก่อนน้องไปพาเอาเฟลโลมาเลี้ยงด้วยดีกว่าเลี้ยง3คนมีเฟลโลคนหนึ่งแล้วก็มีน้องแล้วก็เราวันนั้นวันพุธเราก็นี่เลย3คนกินชานมเพิ่มคาร์โบไฮเดรตในร่างกายอันนี้อะไรกินประจำวันไม่รู้กินอะไรเหรอคะจริงๆกินขนมหนูกินอาหารทุกประเภทแล้วก็กินขนมทุกอย่างที่มีอยู่ เหมือนกัน คือหนูเป็นคนชอบทานข้าวแล้วก็เผื่อกระเพาะไว้นิดหนึ่งเอาไว้กินขนม อันนี้ก็ไม่มีการควบคุมอาหารใดทั้งสิ้นนะอยากกินแล้วก็กินเลยขนมก็ชอบมากด้วยช็อกโกแลตเนี่ยของชอบเลยกินทุกอย่างแต่ว่าเราก็ไปออกกำลังกายเอาแล้วก็ไม่ได้กินให้แบบมันมีแต่ขนมทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยวันอื่นๆก็อาจจะลดลงบ้างมันจะได้สมดุลกันหน่อยไม่งั้นก็แย่ได้ เออดูแลน้องดีมากไม่รู้จะดูแลอะไรดีวะ วิชามันไม่มีอะไรต้องห่วงอะเราไม่ใช่แบบอะไรนะสมัยก่อนปรมาจารย์หนังจีนในที่เขาชอบแบบห่วงห่วงวิชาห่วงวิชาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่ต้องห่วงต่อให้เราห่วงไงมันก็หาในอินเทอร์เน็ตได้นะไม่มีประโยชน์ในการที่จะห่วงอะไรต่อไปนะครับอืมเชื่อว่าสารเล่นฮอร์โมนจะทำให้เป็นหนุ่มสาวเร็วกว่าวัยอ่าเข้าใจผิดกินไก่เยอะคือบางทีมันอาจจะบอกยากงานวิจัยบางอย่างอะมันก็สนับสนุนว่าเป็นแบบนั้นจริงๆงานวิจัยบางอันก็บอกว่าไม่เพราะว่าบางทีไอ้พวกฮอร์โมนพวกเนี้ยมันโดนกรดในกระเพาะย่อยหมดแล้วมันก็ไม่เป็นฮอร์โมนอีกต่อไปแล้วมันกลายไปเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่เป็นกรดอะมิโนอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้ทำให้เกิดผลอะไรแต่ถ้าเกิดคนที่เชื่อมันมากๆก็ไม่ได้เนาะมันก็แบบเขาก็ไม่กินเลยอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาอันนี้ก็แล้วแต่คืออย่างของหนูคือมันตอนนั้นที่งดกินไปเลยอะคืออาจจะไม่ได้เชื่อหมอแบบ 100% ว่าแบบโอ๊ยมันเอฟเฟกต์มากแน่ๆแต่คือเลี่ยงไว้ก่อนก็ไม่เสียหายก็ไม่เสียหายถ้าเลี่ยงได้เนาะเพราะว่าบางทีเขาจะอ่าอย่างเรื่องนมอย่างเงี้ยที่มันมีการถกเถียงกันมากมายว่าเฮ้ยกินแล้วเป็นภูมิแพ้กินแล้วเป็นมะเร็งกินแล้วสิวขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนกินแล้วอัลไซเมอร์กินหัวอะไรเงี้ยมีคนพูดถึงขนาดนั้นเลยนะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้จริงเสียทีเดียวทีนี้คำถามต่อมาก็คือแล้วมันจำเป็นต้องกินนมหรือเปล่าเรากินทำไมเพราะว่ามันมีอาหารอย่างอื่นทดแทนนมได้อะอยากได้แคลเซียมก็กินงากินปลาอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหม
ก็ยังไม่ต้องกินนมก็ได้ก็ถูกของเขาถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราอยากเลี่ยงนมแล้วเรามีอย่างอื่นให้กินก็ทำก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณแบบชาวเอธิโอเปียอย่างเงี้ยคือข้าวไม่มีอะไรกินแล้วมันมีแพะอยู่ตัวหนึ่งแล้วมีวัวแล้วมีให้นมเราอย่างเงี้ยแล้วกลัวว่าเรากินเข้าไปแล้วเด็กจะเป็นภูมิแพ้หรือจะเป็นสมองอัลไซเมอร์ในอนาคตหรือเปล่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าคือแล้วจะให้เลี่ยงได้ไงมันในเมื่อมี มีแค่ วัว นั้น อยู่ตรงนั้นมีแค่นั้นมันก็ต้องกินเข้าไปใช่ไหมก็คิดว่าแบบเราอย่าไปคิดอะไรเยอะดีกว่า ทำตามที่แบบมันจำเป็นเนาะ อืมโอ้นี่ก็นานแล้วเดี๋ยวเราคงจะต้องไปกันแล้วมีอะไรจะถามน้องเขาอีกหรือเปล่าเพราะว่า เดี๋ยวเราจะไม่อยู่แล้วต่อมหมวกไตร้าไม่มีจริงครับโลกนี้ไม่มีจริง มัน แต่ มีแต่ต่อมหมวกไตแบบฟีบไปเลย แบบทำงานไม่ได้อันนั้นน่ะมี แต่ร้าเนี่ยไม่มีจริงนะครับต่อมไรท่อบางท่านไม่เชื่อ ไม่ใช่บางท่านครับต่อมไรท่อทุกท่านน่ะไม่เชื่อโลกนี้เพราะมันไม่มีจริง เออมาทำอะไรที่ USA ครับมา clinical observation ค่ะ ใช้คำนี้น่าจะง่ายสุด มาดูว่าผมทำอะไร มาดูว่าเราแบบดูคนไข้ยังไงการทำงาน เป็นยังไง ในแต่ละวันใช้ชีวิตยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะ มีอะไรจะฝากเพื่อนๆ ไม่รู้จะฝากอะไรดี แต่ว่าขอบคุณทุกๆคนมากๆที่แบบดูไลฟ์มาหลายวันมากๆเลย ประมาณสัก 3-4 วันได้แล้วตั้งแต่หนูมาถึงที่นี่ นี่ดูแล้วคิดว่าก็ได้ประโยชน์นะเพราะว่ามันก็มีความคิดที่หลากหลาย แล้วก็มุมมองที่ไม่เหมือนกันเนาะเราก็ได้เรียนรู้มุมมองของเด็กรุ่นนี้ว่าเขาคิดยังไงบ้าง แล้วก็รุ่นเรามันก็เป็นอีกแบบหนึ่งคิดว่าต่อไปในอนาคตถ้าเกิดแบบว่างแล้วก็อาจจะมาไลฟ์บ้าง น้องเขาอาจจะแบบตอนนั้นอาจจะทำไลฟ์ของตัวเองใช่ไหมแบบขอบ่นในไอจีหรือว่าในอะไรอย่างเงี้ยหรือทางยูทูบของตัวเองก็ได้หรือว่าแบบถ้าสมมุติว่าว่างจริงๆตรงกันตอนนั้นก็คงจะขอเชิญมาอีกรอบหนึ่ง ได้ค่ะ รอแบบวันเสาร์อาทิตย์ที่น้องเขาไม่สอบนะถ้าสอบ มาไม่ได้แน่นอนอาจจะหนักโอเคก็วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าถ้าเจอน้องเขาอีกก็คงจะเป็นตอนที่น้องเขาอยู่ประเทศไทยแล้วเราแบบชวนมาไลฟ์อีกทีตอนนั้นเนาะ ใช่ค่ะ โอเค ก็โชคดีแล้วกันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่มาฟังในวันนี้นะฮะ นี่ ไปแล้วอยากจะปล่อยอะไรด้วยเราปล่อย วันสุดท้ายกับการปล่อยแสง ได้แสงได้เยอะๆไปเราเอาพลุถ้าปล่อย2คนมันจะออกมาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ออก ออกว่ะ ไม่น่าเชื่อ ปล่อยได้ มันปล่อยได้เจ๋งดีนี่ถ้าเกิดมันมี10คนเงี้ยปล่อยพร้อมกัน เป็นแบบเต็มจอ เต็มจอน่าสนใจดี โอเคครับ งั้นก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ